พี่พิกหายก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีวงควงกระดอฮะนั่นนึงนะสวัสดีคนทางบ้านนะฮะขออภัยนะครับ3 นาทีที่เลทไปนี่ปัญหาเทคนิค YouTube นะฮะมันไม่ยอมให้ผมกดไลฟ์สักทีมันค้างครับ ก็เลยเล็กน้อยสวัสดีครับพี่วงอีก1 ครั้งครับคนทางบ้านสวัสดีครับพ่อพี่น้องวันนี้วันแม่ครับ สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยครับสวัสดีพี่บิ๊กด้วยครับแล้วก็สวัสดีคุณแม่ทุกคนด้วยครับผมสวัสดีวันแม่นะ วันแม่ก่อนอื่นก็อ่ะขอบคุณคุณ B Fast Panda นะครับตะกี้โอ้โหยังไม่เริ่มสตรีมเลยนะฮะกิฟต์เมมมา10กิฟต์เมมนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับกราบขอบพระคุณฮะ1 กับ 2 กับ 3ก็ช่วงนี้เหมือน YouTube มันมีปัญหาแบบว่าบั๊กนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะอาจจะมีตะกี้เนี่ยแก้ระบบผมกับพี่บิ๊กก็นั่งอยู่ใน Discord ก็เหมือนกดสตรีม OBS ไว้สักพักแล้ว แต่ว่ามันไม่ขึ้นให้ไปกดใน YouTube มันต้องรอแป๊บนึงอ่ะมันค้างแล้วก็ๆนิดนึงก่อนหน้านี้มันก็มีปัญหาเหมือนกันของผมอ่ะในช่องส่วนตัวผมนะคือเหมือนผมไปตอบคอมเมนต์หนึ่งใช่ไหมแล้วเขาก็มาคอมเมนต์ตอบ แล้วผมก็ตอบอีกรอบ แล้วปรากฏว่าไอ้คอมเมนต์ตอบของผมอ่ะใน YouTube อ่ะมันขึ้นโชว์ว่ามันคอมเมนต์เบิ้ลเหมือนมันขึ้น2 อันนึกออกปะผมก็เลยไปกดลบคอมเมนต์ของผมอันหนึ่งปรากฏว่าแม่งลบไอ้บทสนทนาไปเกือบทั้งยวงเลยคือตอนนี้บอกว่าเหมือน YouTube มันบั๊กยังไงไม่รู้อะแต่ว่ามันอาจจะแบบเป็นบั๊กนิดๆหน่อยๆอ่ะแสดงว่ามันกำลังต่อยคนอื่นอยู่แล้วแบบว่ามันยังไงเขาหาว่าเราหนีเหรอหรือยังไงพี่บงสถานการณ์เป็นไงไม่แต่ว่ามันก็คือเหมือนมันก็แค่หายไปเลยอะคอมเมนต์มันแค่หายไปเลยแล้วก็งงๆก็แบบไอ้เชี่ยนี่มันอะไรวะเนี่ยก็งงเหมือนกันก็ก็เล็กๆน้อยๆนะแก้ระบบเราทำอะไรไม่ได้ฮะแบบไม่ใช่สิ่งเราควบคุมได้ช่างแม่งอืมวันแม่ครับพี่บวงกราบสวัสดีเอ่อคุณแม่และดวงวิญญาณแห่งความเป็นแม่ทุกดวงวิญญาณนะครับแล้วก็พูดวันนี้เนี่ยผมอยากจะฝากรำลึกถึงแม่ทุกท่านที่มีชีวิตอยู่และที่ไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะก็ทุกคนมีแม่หมดแต่ว่าแม่ดีแม่ไม่ดีก็อันนี้ก็แล้วแต่คนอันนี้เลือกไม่ได้เชื่อแบบว่าสุ่มกาชาไหมพี่บ่งเรื่องแบบนี้ไม่เกี่ยวกับทำบุญนะเกี่ยวไหม ไม่น่าเกี่ยวนะก็สุ่มกาชาหมดอะคือแม่ดีแม่ไม่ดีพ่อดีพ่อไม่ดีลูกดีลูกไม่ดีก็สุ่มหมดนะเอาแต่ว่าลูกดีไม่ดีเนี่ยมันเทรนได้ไหมล่ะมันเป็นสุ่มกาชาไหมพ่อดีแม่ดีเนี่ยมึงสุ่มกาชาพี่บงแต่ลูกดีไม่ดีเนี่ยมันมีความอยู่ในการควบคุมมึงแบบว่าส่วนหนึ่งไหมหรือว่ายังไงผมว่ามันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่เยอะเรียกว่าสุดท้ายมันก็สุ่มอยู่ดีคือคุณเป็นพ่อเป็นแม่คุณจะเลี้ยงลูกยังไงอะสุดท้ายลูกคุณก็ต้องไปเจอเพื่อนไปเจอสังคมที่แบบเพื่อนแม่งชวนดูดยาอย่างเงี้ยอ้าวคุณจะห้ามมันยังไงวะอ้าวถ้าเกิดว่าพ่อแม่สอนให้ลูกมีแบบว่าความป้องกันระมัดระวังต่อภัยอันตรายจากภายนอกเนี่ยเด็กมันก็ปฏิเสธไปไงเหมือนพี่บุ๋งพี่บุ๋งก็ไม่ได้เล่นเฮโรอีนใช่ไหมพี่บุ๋งรู้สึกว่าพ่อกูบอกมาเฮโรอีนมันไม่ดีนะพ่อพ่อแม่พี่บิ๊กเคยบอกว่าเราว่าอย่าดูบุหรี่อย่าดูกัญชา เคยบอก ทำไมพี่พิกดูนะลองดูพี่บวงมันลอยดีนั่นน่ะเด็ของหวาเห็นไหมนเนี่ยคือมันคือความโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นไงอืมโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นอืมมันไม่ฟังพ่อแม่หรอกอืมพ่อแม่พูดอะไรมันก็ไม่ฟังใช่ไหมอ้าวแล้วพ่อแม่กูก็บอกว่าห้ามเล่นเกมนะตั้งใจเรียนหนังสือนะกูก็ไม่ฟัง ก็คือกาชาทุกคนซึ่งทุกสิ่งเป็นกาชาเหรอพี่บวงใช่ผมว่าในโลกล้วนกาชาบอกว่าเชื่อมนก็ต้องมีบางอย่างที่เราควบคุมได้บ้างแหละแหมแล้วเป็นไงล่ะวันแม่วันแม่นี่มีได้ติดต่อพูดคุยกับคุณแม่อันเป็นที่รักบ้างไหมพี่บวงคือผมไม่ได้แบบว่าโทรไปหาแม่หรือคุยกับแม่เนื่องในโอกาสวันแม่แต่ว่าบทสนทนาของผมกับคุณแม่ในไลน์ช่วงเนี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายเรื่องเกี่ยวกับการกินอาหารพอดี that is เหมือน good คุณแม่เขาก็ดูไลฟ์เราเนี่ยแหละดูไลฟ์ผมดูไลฟ์บิ๊กบ่วงใช่ไหมคุณแม่แล้วผมวันนี้คุณแม่หลังๆหลังๆผมพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายอาหารการกินอย่างเงี้ยเขาก็มีส่งคลิป YouTube มาคือเขาส่งมาเยอะแหละแต่ว่าผมก็ไปดูคลิปหนึ่งมันเป็นคลิปเหมือนคลิป AI slop อะพี่บิ๊ก เหมือนแบบเอา AI มาทำเป็นรูปภาพกราฟิก AI แล้วก็พูดแล้วในเนื้อหามันบอกว่าคนที่อายุเยอะแล้วเนี่ยร่างกายเริ่มแบบว่ามีกล้ามเนื้อน้อยลงเนี่ยไม่ควรจะกินไข่เท่าไหร่แล้วควรจะเปลี่ยนมากินผักที่ให้โปรตีนเอ้าผักที่ให้โปรตีนจะสามารถ
ทำให้ร่างกายเนี่ยเอาโปรตีนไปใช้สร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่าไข่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงหรอก แต่ว่า มันบอกว่าคือร่างกายของคนอายุ75ขึ้นไปเนี่ยกินไข่วันละ2-3 ฟองเนี่ยโปรตีนไม่พอจะสร้างกล้ามเนื้อหรอกตรงนี้ผมก็เลยบอกแม่ผมว่าคือต่อให้เป็นคนอายุเท่าไหร่อ่ะกินไข่วันละ2-3 ฟองแล้วไม่กินอย่างอื่นที่มันเป็นโปรตีนเลยอ่ะมันก็ไม่พอสร้างกล้ามเนื้อคือไข่ฟองนึงอ่ะมันให้โปรตีนประมาณ6-7 กรัมเอง3 ฟองมันก็เพิ่งแบบตีว่า20ไม่ถึง20ด้วยซ้ำในขณะที่คนวัยเราเนี่ยมันควรจะกินอย่างน้อยแบบขั้นต่ำอ่ะผมว่า7-80เอาว่าไม่ออกกำลังกายนะ7-80ต้องมีเงื่อนไขคือวัยสูงอายุไงเมื่อกี้ที่คุณแม่บอกวัยสูงอายุเขาต้องการเท่าไหร่วัยสูงอายุเนี่ยผมว่าต่อให้ไม่ใช่7-80ก็ยังต้องสัก50ขั้นต่ำคร่าวๆนะนี่แบบแต่พอมันไข่มันแค่3 ฟองมันไม่พอไงผมก็บอกเขาว่ามันกินไม่พอนะแล้วเขาก็บอกคือเขาส่งมาเนี่ยเขาเป็นห่วงเขาไม่ได้อยากให้กินแค่ไก่หรอกเขาเห็นผมพูดถึงว่าผมนั่งกินไก่เยอะไงผมบอกผมไม่ได้กินไก่อย่างเดียวผมกินทุกอย่างแหละเนื้อหมูเนื้อปลาเนื้อไก่ผักผลไม้ผมกินหมดแต่ว่าคือไอ้พูดถึงเรื่องไก่เนี่ยเพราะว่ามันไปผนวกกับเรื่องของการออกกำลังกายที่เราต้องการโปรตีนเยอะให้กินให้ถึงไงผมก็เลยบอกว่าผมอาจจะกินไก่เยอะเฉยๆประมาณนี้ก็คือคุยกับคุณแม่ในเรื่องที่แบบว่ามันก็คุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วไม่ได้มาพูดคุยในเนื่องในโอกาสวันแม่เอาจริงผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้วันแม่12 สิงหาพี่วงวันเกิดอดีตราชินีของประเทศไทยเพิ่งเสียไปปีที่แล้วใช่ไหมหรือปีนี้ผมจำไม่ได้นะผมก็ลืมมันน่าจะปีที่แล้วผมก็จำไม่ได้ปีนี้ปะวะปีนี้มั้งเร็วๆเนี้ยไม่นานนี่แหละวันรำลึกผมไม่รู้ว่าเป็นวันแม่เพราะว่าผมออกไปกินข้าวแล้วเห็นแบบว่าร้านน้ำปั่นเขามีเรียกว่าโปรโมชั่นของเดือนที่มีวันแม่อยู่ในเดือนก็คือเดือนสิงหาก็เลยรู้วันนี้วันแม่ผมเนี่ยได้มีโอกาสกลับมาเมืองไทยก็อย่างที่เคยเล่าและแชร์ให้หลายๆท่านฟังนะก็หนึ่งในสาเหตุที่ผมหยุดบุหรี่ได้แบบกระทันหันแบบไม่ได้เตรียมตัวมาตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะได้มาเลิกอะไรแบบนี้เพราะว่าตัวเองมีความค่อนข้างผูกพันกับสายสโมกสายควันนะแต่ว่าสุดท้ายก็หยุดมาได้ยาวๆสาเหตุเป็นเพราะว่าแม่ผมเนี่ยสุขภาพเริ่มไม่ดีนะวันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีพาแม่ไปโรงพยาบาลมาเพิ่งมาจากโรงพยาบาลไปซื้อแพ็กเกจตรวจสุขภาพแบบว่าแบบฟูลคอร์สพี่บวงแบบว่าสแกนเอาเลยจะเจออะไรก็บ้างก็เจอเอาเลยแบบว่าผมไม่รู้คนอื่นเขาเท่าไหร่แต่ของผมเนี่ยโดนไปผู้สูงอายุเนี่ยคอร์สสำหรับอายุ60 บวกก็คือประมาณ 6,900 พี่วงอันนี้ผมแบบโรงพยาบาลใกล้บ้านผมถามนิดนึงคือคุณแม่พี่บิ๊กนี่ตรวจร่างกายแบบละเอียดแบบนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่หรือว่าไม่เคยเลยอันนี้คือครั้งแรกเลยเคยตรวจแต่ว่าความละเอียดมีหลากหลายรูปแบบถ้าเกิดเอาตรวจละเอียดแบบ full course แบบนี้น่าจะเป็น10 ปีแล้วเพราะปกติจะตรวจแบบครึ่งตรวจแบบว่าแค่เลือดเฉยๆแต่ว่าไม่ได้มีการสแกนเข้าไปดูว่ามันมีเนื้องอกในช่องท้องอะไรอย่างนี้บ้างไหมอันนี้คือเราซื้อแพ็คที่แพงที่สุดเลยเพื่อจะได้ว่าอยากจะรู้ว่าสุขภาพคุณแม่เป็นยังไงบ้างแล้วก็บวกกับเรื่องที่เรารู้ก่อนหน้านี้คือคุณแม่ผมมีความสุ่มเสี่ยงกับการที่ต้องทำบอลลูนหัวใจแล้วเราก็เหมือนกับว่ามาหาหมอข้างในตรวจสุขภาพแล้วก็เหมือนขอ second opinion กับด็อกเตอร์ใหม่ด้วยว่าเฮ้ยนี่เราพยายามดูแลสุขภาพเพิ่มมาอีกประมาณ2 เดือนแล้วนะจากเคยตรวจครั้งแรกเรายังต้องทำบอลลูนไหมถ้าทำก็ทำได้ไม่มีปัญหามันก็ไม่ได้แบบว่าน่ากลัวอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าต้องทำเราก็ทำก็แค่นั้นเองก็ผมก็เพิ่งแล้วผมก็จะตรวจด้วยพี่บวงของคนวัย35นะผมก็จัดแบบว่า full course ของคนวัย35ปอดเปิดก็ตรวจหมดเอาแปลว่าเอาให้รู้เลยแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่เคยมีประวัติเคยมีไวรัสตับอักเสบบีแต่ว่าผมปฏิบัติตามแพทย์แนะนำทานยาอย่างต่อเนื่องจนเมื่ออดีต10 ปีที่แล้วมันเคยหายมันเคยหมดไปจากตัวผมแล้วก็มันมีขึ้นภูมิอ่อนๆมาแล้วแต่พอตอนเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วที่ทั้งสังคมไทยก็ได้รับข่าวเดียวกันข่าวของพี่สมาชิกของแก๊งผ่ามคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นมะเร็งตับมันก็มาจากไอไวรัสตับนี่แหละตัวนี้แหละซึ่งผมเคยมีเชื้อคือไอไวรัสตับอักเสบบีผมไม่ชัวร์ว่าของผมนี่มีภูมิตลอดชีวิตหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆมันส่งจากแม่สู่ลูกใช่แล้วแม่ผมเป็นไวรัสตับอักเสบบีใช่พอเขาคลอดผมปุ๊บหมอก็เลยบอกว่าฉีดแล้วถ้าผมจำไม่ผิดหมอบอกว่าถ้าเป็นทารกแล้วก็ฉีดเลยภูมิคุ้มกันมันอยู่ตลอดชีวิตนี่ที่ผมจำได้นะแต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันเป็นอย่างนั้นไหม
ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่นานแค่ไหนแล้วครั้งล่าสุดอะแม้เมื่อ10 ปีที่แล้วที่ผมเคยตรวจตรงนี้เนี่ยแพทย์จะบอกว่าผมขึ้นแอนติบอดีแล้วก็คือมีขึ้นภูมิแล้ว แต่ผมก็อยากจะเช็คให้ชัวร์ มันก็มีความกังวลเนาะ มันก็อยู่ในแพ็กเกจอันไหนแล้วลองดูอีกทีซิว่าตับเรายังโอเคไหมผมมีความกังวลกับตับกับปอดนะส่วนตัวเพราะว่าหัวใจเราไม่ได้แบบว่าแย่อะไรมากอะไรเงี้ยก็ดูเรื่องปอดเรื่องตับเป็นหลักนะ อันนี้คือแล้วผลตรวจเป็นไงบ้างหรือว่ามันต้องรอไม่ไปวันนี้พาไปจองมันต้องไปจองคิวให้บอกเดี๋ยวนี้มันไม่มีจอง สมัยนี้จะไปไหนแล้ว walk in นะบางทีกินข้าวนะมึงไม่ได้จองมึงไม่ได้กินข้าวเลยมึงต้องจองก่อนเฮ้ยแต่ผมเห็นพี่บิ๊กลงคลิป คุณแม่วิ่งแบบเหยาะๆใน Facebook น่ารักดีนะ น่ารักดีแม่ผมน่ารักกันตายคุณแม่แล้วก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่เคยประสบอุบัติเหตุไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกก็คือแกจะไปจัดไฟไปเปลี่ยนหลอดไฟอะไรเนี่ยแต่เลือกเอาเก้าอี้พับไปไอ้เหี้ยแบบว่าไม่รู้ว่าบ้านมีเก้าอี้เยอะมากไปเลือกเอาเก้าอี้ที่มันเหยียบแล้วมันพับฝั่งนึงมันแบบมันอยู่ใกล้แล้วมันเบาหรือเปล่าแล้วแม่กูหยิบไปแม่กูน้ำหนักเยอะแล้วไปยืนแล้วก็อีพับแล้วล่วงลงมากระแทกกับกระถางต้นไม้ไปทีนึงแล้วเคยมีปัญหากระทบกระเทือนสันหลังกระดูกสันหลังเกือบเดินไม่ได้นอนปวดทรมานเหมือนพี่บวงไอ้ที่พี่บวงเคยเล่าเกือบไม่ต้องผ่าตัดแต่สุดท้ายเนี่ยก็พอไปกายภาพสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นก็กลับมาได้เดินได้วิ่งเนี่ยคุณแม่ก็ดีใจมากมันแบบโอ้โหเชี่ยเป็นบุญใช่คือความรู้สึกคนที่อายุเยอะๆเนี่ยอย่างหนึ่งที่มันมีโอกาสทำให้เสี่ยงมีปัญหาเรื่องของแบบอายุไขสั้นลงก็คือเรื่องของการล้มนี่แหละยิ่งอายุเยอะแล้วยิ่งล้มทีนึงเนี่ยโดยเฉพาะแบบพวกกระดูกตรงอุ้งเชิงกรานหรือกระดูกสันหลังเนี่ยมันเริ่มเปราะมันเริ่มไม่แข็งแรงเนี่ยหักไปทีโอ้โหเป็นเรื่องเลยเพราะว่าถ้าล้มเมื่อไหร่แล้วมันไม่ได้ทำให้เสียชีวิตเลยก็จริงแต่มันจะทำให้แบบว่าติดเตียงแล้วพอติดเตียงร่างกายมันจะแบบวูบเลยแล้วมันต้องได้ขยับตลอดเวลาหลังจากนั้นก็คือไอเชี่ยเก้าอี้พับคือเอาบ้านกูไปทิ้งทุกตัวที่แม่งพับได้กูไปทิ้งหมดไอเชี่ยไม่ต้องมาอยู่ในบ้านกูเอาเก้าอี้ที่มันสเตเบิลมาแล้วก็ย้ำเตือนพ่อคุณแม่ให้ระมัดระวังโดยเฉพาะช่วงนี้หน้าฝนนะใครเนี่ยนะอันนี้ผมว่าเป็นทริคชีวิตเล็กๆน้อยๆบางคนนั้นมันประหยัดแล้วมันมีรองเท้าแตะที่มันชอบให้ผมก็ใส่อยู่งั้นน่ะแต่ว่าดอกยางแม่งหมดไปแล้วไอ้เหี้ยข้างในแม่งเลี่ยเป็นกระจกเลยมึงเสียตังค์เพิ่มอีก167 บาทโดยประมาณไปเปลี่ยนรองเท้าแตะให้คุณพ่อคุณแม่ให้ดอกยางมันชัดเจนคุ้มกว่าการลื่นแล้วเกิดอุบัติเหตุเยอะมากอันนี้ก็เรียกว่าเป็นทริคแนะนำนะไปเปลี่ยนก็คนจีนสมัยก่อนเขาประหยัดไงอะไรที่มันยังใช้ได้อยู่มันก็ใช้ได้ใช่แต่ก็ต้องบอกให้เขาเข้าใจว่าเราต้องเปลี่ยน mindset แล้วว่ารองเท้าที่ไม่มีดอกยางมันต้องเรียกว่าใช้ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยมันขาดฟังก์ชันมันแล้วโอ้โหรองเท้าผมใส่พี่บิ๊กมันไม่ใช่แค่ไม่มีดอกยางใส่จนแบบว่าเนื้อเท้าแม่งไปถูกับพื้นแล้วอะรองเท้าแม่งเป็นรูอะไม่คือพี่บวงไม่เป็นไรเพราะว่ากล้ามเนื้อขามันจะแข็งแรงถึงเป็นรองช้ำนี่ไงรองช้ำนี่ไงนี่คือไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆไปประหยัดนะรองเท้าความปลอดภัยของคุณแม่นะฮะผมนี่คือแม่ผมก็จะชอบติดนิสัยเพราะว่าหลายคนอาจจะเป็นก็ติดไอ้พวกแบบว่าซื้อของลดราคาแหละเน้นถูกเน้นแบบโอ้โหคู่ละ20แล้วยังแถมอีก1คู่แถมมาอีก1ข้างไอ้เหี้ยมันถูกแบบมึงนึกภาพไม่ออกราคาว่าต้นคนทำแม่งได้กำไรตรงไหนไม่ยังแถมอีกแล้วแต่ว่าไอ้รองเท้าพวกนี้มันไม่มีคุณภาพไงผมคือเมื่อเจรจากับคุณแม่ไม่ได้ก็ใช้วิธีการแบบกูโยนทิ้งแม่งก็คือแบบว่าอ้าวมาอย่าแบบว่าอย่าฆ่าสายตาแล้วกันนะฆ่าสายตาอะไรที่นี่หายบอกเลยเล่นเกมแบบนี้ไงเพื่อความปลอดภัยของคุณแม่แล้วคุณแม่ก็เลยพอเขารู้ว่าเราทิ้งเขาไปบ่อยแล้วเขาก็ไม่ซื้อใหม่เขาเสียดายแต่ว่านี่เราพูดถึงเรื่องของสุขภาพของผู้สูงอายุไปแล้วแต่ว่าสุขภาพของคนวัยเราหรือคนวัยรุ่นนี่ก็สำคัญนะโดยเฉพาะช่วงนี้พี่บิ๊กเฮ้ยข่าว HIV กำลังระบาดเฮ้ยเรามีตัวช่วยครับถุงยางแบรนด์โอยจากอินฟลูเอนเซอร์ครับจากน็อตบ้านกูเองนี่เอามาสปอนเซอร์ในช่องเราด้วยนะอ้าวทำไมมาใครสนใจนะครับอยากจะซื้อถุงยางแล้วพอดีไซส์52นะฮะอันนี้เป็นถุงยางไซส์52นะสามารถสั่งได้นะครับในลิงก์ในพินคอมเมนต์เลยนะหรือว่าในรายละเอียดนะครับแล้วไซส์อื่นมีไหมฮะไซส์อื่นไม่มีทำไมครับมีสำหรับไซส์52เดี๋ยวผมขอขายนิดนึงนอกจากถุงยางเนี่ยมันมีไอตัวนี้ด้วยนี่มันเป็นเหมือนกับ
ที่ใส่ถุงยางแล้วก็เป็นเหมือนเขาใช้คำว่าอะไรวะ พวงกุญแจ ผมก็ไม่รู้อะเป็นพวงกุญแจเหรอแบบดูชิคๆอ่ะ อืม เนี่ยใส่ถุงยางข้างในได้ อืม 3 อัน อืม นะครับ ก็ลิงก์มีแยกกันนะสำหรับตัวถุงยางกับพวงกุญแจใครอยากได้ถุงยางก็สั่งได้นะครับใครอยากได้พวงกุญแจก็กดเข้าไปในลิงก์ของพวงกุญแจนะ ทีนี้คือคำถามว่าทำไมถึงทำออกมาแค่ไซส์เดียว อืม แล้วก็จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ไซส์เดียวนะมันมีรูปแบบเดียวด้วย ก็คือถุงยางปกติแบบเบสิกมันจะเป็นแบบเรียบใช่ไหมแต่ว่าถุงยางแบรนด์โอยของปัจจุบันเนี่ยตรงหัวเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนขีดแล้วก็ตรงกลางลำเนี่ยมันจะมีเป็นปุ่ม ก็คือเขาออกแบบมาเพื่อสำหรับทั้งผู้ชายเนี่ยไว้ป้องกันตัวเองด้วย แล้วก็เรียกว่าสร้างความเสียวเพิ่มสำหรับคู่นอนด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นคุณผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชายด้วยกันก็ใช้ได้หมดนะ ทีนี้คำถามก็คือทำไมถึงทำออกมาเป็นรูปแบบนี้เลยแล้วก็ไซส์เดียว เพราะว่าผมไปคุยกับน็อตก็คือน็อตเขาให้ความรู้มานะเขาบอกว่าจริงๆแล้วโรงงานผลิตถุงยางของไทยเนี่ย เป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานระดับโลกนะก็เลยมีไอเดียว่าเฮ้ยอยากลองผลิตถุงยาง แต่ว่าปัญหาคือข้อกฎหมายเนี่ยมันก็มีอยู่เพราะว่าถุงยางอนามัยเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นผมไม่ชัวร์ว่ามันถือว่าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ไหมแต่ผมว่ามันก็ต้องเป็นสิ่งที่มันต้องมีมาตรฐานนะเนาะถ้ามันไม่มีมาตรฐานเนี่ยคนใช้แล้วเดือดร้อนผู้บริโภคเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมีกฎหมายว่าถ้าจะลงทุนเนี่ยก็ต้องผลิตเยอะซึ่งตัวนี้จริงๆผมไม่รู้มันเชื่อมโยงกันหรือเปล่าแหละว่าไอ้เรื่องมาตรฐานกับไอ้เรื่องการลงทุนต้องผลิตล็อตใหญ่เนี่ยมันก็เลยทำให้แบบว่าแค่เราผลิตไม่ใช่แค่เราแค่น็อตเขาผลิตแบบว่าไซส์เดียวแล้วก็ผิวสัมผัสแบบเดียวเนี่ยก็เรียกว่าถ้าผมจำไม่ผิดจำนวนขั้นต่ำต้องผลิตมา 300,000 ชิ้นผมก็ไม่รู้ว่าชิ้นแล้วเท่าไหร่แต่คือตีว่าถ้าชิ้นละ3 บาทมันก็ 900,000 บาทแล้วอะน็อตเขาก็คิดว่ามีไอเดียอยากจะลองทำแต่ว่าต้นทุนเขาก็ไม่ได้เยอะคือคิดว่าถ้าทำเนี่ยก็คงจะเป็นไซส์มาตรฐานที่ผู้ชายไทยสามารถใส่ได้เยอะที่สุดแล้วก็ไหนๆจะทำแล้วก็ไม่ได้อยากทำแบบเรียบทำแบบว่าสำหรับเพิ่มความเรียกว่าหฤหันให้กับทั้ง2 คนด้วยนะครับใครสนใจก็กดลิงก์ได้มันเพิ่มความหฤหันได้ไหมพี่บวงไอคอแบบคืดๆเนี่ยคือถ้าจะให้พูดตามตรงเนี่ยผมไม่ทราบเพราะว่าผมไม่เคยใช้แล้วก็จริงๆต่อให้ผมเคยใช้ก็คือผมไม่ได้เป็นแบบว่าคนที่โดนปุ่มไงนึกออกไหมคนใส่ถุงยางมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะผมว่าอันนี้อาจจะต้องแบบว่าเป็นการทดลองอ่ะถ้าจะให้พูดตรงๆถ้าใครใช้แล้วไม่ชอบมันก็คือก็กลับไปใช้แบบเรียบหรือถ้าใครใช้แล้วชอบก็สั่งอีกมันก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจอยากให้ทุกความเสียวทุกการของคุณน่ะมันมีบิ๊กบ่วงเข้าไปอยู่ในนั้นนะฮะด้านล่างที่ description ของเราและที่พินคอมเมนต์นะฮะมีลิงก์เข้าไปซื้อโอ้ยเปรียบเสมือนกับซื้อที่ลิงก์นี้เนี่ยเหมือนกับว่าในขณะที่คุณกำลังปฏิบัติภารกิจเหมือนมีพี่บิ๊กพี่บ่วงซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้านะฮะแอบดูอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมแบ่งกันดิแบ่งปันกัน เรื่องราคานี่ก็ต้องขอบอกว่าปกติเนี่ยที่ขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเนี่ยเขาจะขายเป็นกล่องนึงมันจะมี3 ชิ้นหรือ2 ชิ้นผมไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าเนี้ยเขาขายแยกเลยนะครับสั่ง1 อันก็ได้1 ชิ้นเลยแต่ว่าราคาเฉลี่ยต่อ1 ชิ้นน่ะมันเท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้3 อันก็สั่ง3 อันเลยเฉลี่ยพอๆกันนะครับใครสนใจก็ลองสั่งได้นะฮะคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสนุกอย่างเดียวมันก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะย้ำอีกครั้งช่วงนี้เรื่องของโรคเอดส์ระบาดนะครับแล้วก็ต่อให้ไม่ใช่โรคเอดส์มันก็ป้องกันเรื่องอื่นได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นโรคติดต่อทางเพศอื่นๆหรือว่าป้องกันการมีบุตรที่ท่านอาจจะไม่ได้วางแผนอาจจะไม่ได้ต้องการนะครับพี่บ่วงใช้ได้ไหมไซส์52เนี่ยหรือว่าคือยังไงต้องแบบมีซื้อเอาหนังติ๊กรัดเพิ่มไหมคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าถุงยางเนี่ยมันควรใส่ไซส์ของตัวเราเองนะถ้าใส่เล็กไปหรือใหญ่ไปเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าถุงยางมันหลุดระหว่างมีกิจกรรมหรือมันแตกมันฉีกขาดได้มันเล็กไปนิดเดียวสำหรับผมอ่ะเฮ้ยพี่บวงโมเย็ดมาแหละเอ้าเรื่องนี้มัน
เล็ก ทำไม ไป อะผม เล็กไปนี่คือยังไง ผม คือใส่มาแล้วมันได้ครึ่งเดียวอ่ะหรือมันติดอยู่ตรงหัวหรือมันยังไงมันเป็นปัญหามันอยู่ตรงไหนไอ้เชี่ย พูดความจริงก็หาว่าโม้ผมพูดเอาตามที่ทุกคนอยากฟังก็ได้ก็คือมันเล็กมันใหญ่ไปสำหรับผมใส่ไม่ได้ เฮ้ยพี่บวงก็เอาความจริงไปคุยกันพี่บวงไม่เคยเห็นคลิปเหรอถุงยางเนี่ยมันเอา ผม เท้า พูดความจริงแล้วมันไม่เชื่อไม่ทำไงอ่ะ เอาเท้าใส่เข้าไปในทั้งอันเลยนะถุงยางอ่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ขนาดที่มันถูกออกแบบมาให้ใส่ไง มันใส่ได้ แต่ว่าถ้ามันเกิดการเสียดสีแป๊บเดียวมันก็ขาดแล้วหรือเปล่า อืมก็หวังว่าจะมีไซส์พี่บวงนะฮะไซส์พี่บวงเนี่ยต้องออกมาเป็นเท่าไหร่เป็นประมาณแบบ58อย่างนี้ได้ไหม จริงๆแล้วถ้ามันคิดไซส์มันควรจะเป็น53ไง แต่ว่าในตลาดมันก็มี52กับ54มันไม่มี53อ๋อมิลเดียวก็ไม่ให้ ถ้า นะ จะ พี่ ให้ บวง พอ นะ ดีเป๊ะๆมันก็ไม่มีไง ไม่ต้องเป๊ะก็ได้มิลเดียวพี่บวงมันก็แบบตึงๆหน่อย ก็ใส่ แบบ 52ปกติก็ใส่52ไปแต่ว่ามันก็จะแบบ เออ มันจะมีเหมือนเห็นว่าแบบว่ามันเกือบจะหลุดอะไรเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึง คือยังไงคือเกือบจะหลุด ก็คือพอมันมีกิจกรรมเข้าจังหวะไปเรื่อยๆมันก็เหมือนมันล่นอ่ะนึกออกปะ อ้าวแต่ว่ามันการที่เนื้อจูมึงมันแน่นอ่ะมันก็คับมันก็ดีไงมันก็เป็นประโยชน์ก็คือมันก็จะหลุด แต่ว่ามันมีน้ำหล่อลื่นอยู่แล้วไงตัวถุงยางอ่ะ มันก็หลุดเนี่ยมันเหมือนขนาดมันใหญ่เกินแล้วมันปริ้นอ่ะพี่บิ๊กนึกออกไหม ปลิ้นยังไงวะ คือผมก็อธิบายไม่ถูกอ่ะ แต่พอมันฟิตไปแล้วแบบด้วยความที่มันเป็นยางอ่ะ มันไม่ใช่อะไรที่มันแข็งแล้วมันลื่นๆมันไม่ใช่อะไรที่มันสากๆอ่ะ มันก็จะทำให้มันหลุดง่ายไง พี่บวงเคยถอนตัวออกมาแล้วแบบถุงคาอยู่ในถ้ำไหม ไม่เคยนะอันนั้นไม่เคย ไม่เคยนะแสดงว่าก็เรียกว่าไม่ระเหยลอยชาย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแก๊งระเหยคือแบบว่าคาไว้แล้วก็ยังนอนนัวอยู่แล้วก็แบบเจียวนิ่มแล้วออกมาแบบถุงอยู่ก็ต้องเอามือล้วงดึง มันผมไม่ใช่สไตล์นั้นเท่าไหร่ ไม่สไตล์นั้นนะก็โอเคฮะเรียบร้อยอย่าลืมนะฮะลิงก์ด้านล่าง โอ้ย กลับมาที่เรื่อง ไอสัตว์คุยเรื่องวันแม่ แล้วประมาณเรื่องนี้แล้วกลับไปคุยเรื่องวันแม่ได้มั้ยเนี่ย เอามันก็เป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของสุขอนามัยผมว่ามันก็คุยได้นะว่ายืดอกพกถุงหรือเปล่าคนเรา ถ้าสมมติว่าเรามัวแต่เขินอายเรื่องพวกนี้แม่งก็เอดส์ระบาดหมด เด็กๆแม่งก็ปี้กันก็ท้องกันหมดอ่ะเพราะว่ามันคุยเรื่องวันแม่แหละ มันยิ่งต้องพูดเรื่องนี้ ไม่งั้นมันก็จะมีแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือแบบคุณแม่วัยรุ่นเพิ่มมาเยอะขึ้นใช่ไหมแล้วก็จะกลับไปตรงจุดที่เราพูดกันอะว่าจริงๆคุณแม่ทุกคนมันก็ไม่ได้ดีทุกคนมันก็เหมือนสุ่มกาชามึงก็กลายมึงอยากเป็นเด็กที่แบบว่ามาเกิดแล้วแบบเด็กแม่งอายุ14ไปแล้วแม่มึงอะมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะคำถามเกี่ยวกับวันแม่ที่น่าสนใจที่จะเอามาถามพี่บวงแล้วก็เผื่อแผ่ทุกท่านด้วยเป็นคำถามจากน้องทางบ้านคำถามเกี่ยวกับวันแม่พี่บวงไม่รู้ว่าพี่บวงมีประสบการณ์นี้ไหมแต่หลายคนมีก็คือประสบการณ์วันที่คุณหลุดออกมาจากมายาคติของคำว่าแม่ต้องสมบูรณ์แบบซุปเปอร์มัมแม่ต้องแบบว่าทำถูกทุกอย่างเขาต้องแบบว่าไม่ทำอะไรผิดจริยธรรมเลยแล้วในบางคนที่เติบโตมาเนี่ยเขาเติบโตมาท่ามกลางการเรียนรู้เซตข้อมูลอะไรแบบนี้แล้วมันมีวันหนึ่งที่มึงเข้าใจว่าแม่มึงอะก็ทำผิดเหมือนคนทั่วไปได้ยังก็ไม่ได้เป็นซุปเปอร์มัมคือไม่ได้จะบอกว่าแม่เป็นคนชั่วอะไร แต่ก็เป็นคนปกติที่ก็มีความผิดพลาดในมนุษย์คนหนึ่งอะไรอย่างนี้ซึ่งที่มันเกิดขึ้นได้บางครอบครัวมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับตัวเด็กมันรับไม่ไหวอาทิเช่นนี้ผมยกตัวอย่างแบบว่าน่าจะแตะโดนผู้ฟังสัก 10% นะอาจจะมีโดนนะใกล้เคียงเลยคือเติบโตมาพ่อแม่ก็สอนจริยธรรมโดยทั่วไปแล้ววันดีคืนดีรู้ว่าแม่เราคือคนที่อาจจะนอกใจในครอบครัวเรารับรู้แล้วเรากำลังเป็นวัยรุ่นอยู่เด็กหลายคนจำนวนมากที่ประสบเหตุการณ์แบบนี้ใจสลายนะพี่บางคนนี่ตัดขาดกับแม่เลยนะมันรับไม่ได้มันตั้งตัวไม่ทันมันงงไปหมดว่าเอ้าเรื่องร้ายแรงอะไรแบบนี้ทำไมมันเป็นเกิดกับแม่กูเนี่ยไอ้เชี่ยกูยังจะรับแม่กูแล้วกูยังจะรักแม่กูได้เหมือนเดิมไหมมันเป็นเนี่ยช่วงแบบว่าเขาเรียกว่าจิตวิญญาณแตกสลายสำหรับบางคน
ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นปัญหาอะไรก็โอเคเข้าใจรับได้ไม่มีปัญหาพี่บวงเคยมีความรู้สึกใกล้ๆประมาณนี้ไหมไอตอนที่มันเปลี่ยนผ่านหรือว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับพี่บวงหรือมันเกิดขึ้นแต่ว่าเราแฮนเดิลแบบไม่ได้ตกใจพี่บวงเป็นยังไงแชร์หน่อยน้องๆเขางงคือผมคิดว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยหนึ่งเลยคือมันขึ้นอยู่กับอายุของตัวเด็กด้วย เด็กอายุ เรียกว่าเยอะหรือน้อยแค่ไหนอะถ้าสมมุติเป็นแบบเด็กวัยรุ่นแบบว่าตอนปลายแล้วบางคนมันมีความคิดความอ่านที่มันโตแล้วมันก็พอเข้าใจได้ไงโดยเฉพาะว่าถ้าก็เห็นภาพว่าพ่อกับแม่ทะเลาะกันมาระหองระแหงตลอด แม่อยากจะหนีแต่ว่าพ่อไม่ยอมอะไรแบบเนี้ยสุดท้ายก็คือแม่อาจจะหนีไปแล้วมันเหมือนหย่าในทางพฤตินัยแล้ว แต่ว่าในทางกฎหมายมันยังไม่หย่ากันมันก็อาจจะเป็นอารมณ์นั้นมันนึกออกใช่ไหมมันมีหลายปัจจัยแล้วก็จริงเดี๋ยวพี่บวงโรบอทพี่บวง AI พี่บวง AI โรบอทดีกว่าโอเคต่อมาอย่าง มาแล้วแล้วก็จริงๆมันอาจจะไม่ใช่การที่แม่เราไปแบบว่านอกใจพ่อเรา แต่มันอาจจะเป็นปัญหาอื่นเหมือนกันใช่ไหมที่แบบทำเรื่องแย่แบบแม่ไปโกงเงินคนอื่นมาอะไรแบบเนี้ยซึ่งถ้าถามผมว่าผมเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมผมว่ามันก็ต้องมีกันทุกคนแหละ กับการที่แบบว่า โดยเฉพาะว่ารุ่นเราผมว่าผมไม่รู้เด็กรุ่นนี้โตมาแล้วสังคมหล่อหลอมเรื่องแม่หรือพ่อมากน้อยแค่ไหนนะคือวันนี้เราอาจจะพูดถึงแม่เพราะว่ามันเป็นวันแม่แต่มันไม่ได้โฟกัสที่แม่อย่างเดียวหรอกจริงๆมันก็คือผู้ปกครองเมื่อก่อนเนี่ยคือผมว่าเด็กๆรุ่นเราน่าจะโดนหล่อหลอมเรื่องพ่อแม่เป็นแบบว่าคนที่แบบมีพระคุณกับเราอย่างมากมาตั้งแต่เด็กๆแบบโหคือแค่เพลงวันแม่ก็คือแบบแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมหรือแบบเพลงค่าน้ำนมหรือว่าการที่แบบเมื่อก่อนมีเรื่องของศาสนาพุทธเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องพ่อแม่เนี่ยถือเป็นพระอรหันต์ของลูกอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเป็นคำสอนทางศาสนาโหหนักเมื่อก่อนหนักแน่นอนว่าไอเดียของเด็กอ่ะมันก็จะมองพ่อแม่เป็นแบบเป็นคนที่เพอร์เฟกต์ไม่มีข้อผิดพลาดเป็นคนดีอะไรเงี้ยแต่พอเราโตมาเราก็เห็นทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็สร้างความผิดพลาดซึ่งในจุดที่ตอนเด็กๆเรามีภาพว่าพ่อแม่ต้องเพอร์เฟกต์เนี่ยในมุมหนึ่งมันก็คิดนะว่าเฮ้ยทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้วะมันเหมือนมุมมองของเรามันถูกพังทลายลงแต่ว่าข้อผิดพลาดที่พ่อแม่ผมสร้างผมพูดตรงๆว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันใหญ่หลวงอะไรหรอกมันก็คือคนที่แบบว่าทำผิดพลาดตัดสินใจผิดพลาดบางอย่างในชีวิตนิดๆหน่อยๆมันเลยเหมือนว่าผมไม่ได้รู้สึกแย่มากแล้วยิ่งพอเราโตขึ้นเรื่อยๆเราก็ยิ่งเข้าใจความเป็นไปในชีวิตของแต่ละคนว่าคนเรามันสร้างความผิดพลาดได้อย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนความรู้สึกเนี้ยมันก็มีบ้างแต่มันไม่ได้เยอะอะไรแล้วเราก็ไม่ได้โทษพ่อแม่เราก็เข้าใจว่าทุกคนล้วนพลาดได้มันขึ้นอยู่กับว่าตอนที่พลาดแล้วเนี่ยคือยินดีที่จะยอมรับหรือเปล่าว่าเฮ้ยนี่เราสร้างความผิดพลาดนะแล้วเราก็พยายามที่จะปรับปรุงอันนั้นคือสิ่งสำคัญมากกว่าผมมองงั้นแล้วในกรณีของน้องๆที่เขาถามว่าผมจะให้อภัยพ่อแม่ยังไงครับเพราะว่าผมอะทำใจรับไม่ได้เลยมันมีบางคนที่มันทำใจรับไม่ได้ไงเราจะเรื่องนี้มันต้องมีทริคแนะนำไหมพี่บวงหรือว่า แล้วแต่คนมึงก็ไปดีลเองผมพอจะเข้าใจได้ว่าทำไมถึงมีความคิดแบบนั้นยิ่งคุณเด็กเท่าไหร่คุณจะยิ่งมีความคิดแบบนี้ไม่แปลกเลยเพราะว่าถ้าคนเรามันเด็กอ่ะหมายความว่ามันยังไม่ได้มีเวลาผ่านโลกมากพอหมายความว่ามันยังไม่ได้มีเวลาสร้างความผิดพลาดเมื่อเราเป็นเด็กแล้วเราไม่เคยสร้างความผิดพลาดเลยอ่ะมุมมองของโลกก็คือใครที่พลาดแค่นิดเดียวคือมึงเป็นคนชั่วแล้วมันจะเป็นมุมมองแบบนั้นเว้ยตอนเด็กๆผมก็เป็นตอนเด็กๆผมก็จะมีมุมมองว่าไอ้เชี่ยใครที่แบบว่าไม่เก็บพรหมจรรย์ไว้ตอนแต่งงานมึงเป็นคนชั่วมึงชั่วเลยมึงตกนรกเลยเพราะว่าเราไม่เคยผ่านไงเพราะว่าเรายังไม่เคยทำผิดนึกออกใช่ปะใครพูดโกหกใครขโมยของมึงชั่วทันทีไม่สนเหตุผลอะไรทั้งสิ้นว่าแบบเฮ้ยคุณอาจจะแบบว่าแม่งยากจนแล้วก็มีลูกมีเต้าต้องแบบหาของมาให้ลูกกินอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราโตมาเราก็ได้เข้าใจว่าแบบไอ้เชี่ยตัวเราเองเรายังไม่สามารถอัพโคมาตรฐานของเราได้นึกออกใช่ปะเราได้เข้าใจว่าไอ้เชี่ยโลกมันไม่ได้เวิร์กแบบนั้นเว้ยโลกมันไม่ได้เป็นขาวดำเว้ยแล้วพอเป็นแบบนั้นน่ะมันก็จะเป็นเหมือนจุดเรียกว่าเขาเรียกว่าจุดหักเหของชีวิตแล้วแหละว่าชีวิตมันจะ
ตบหน้ามึงเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยมึงมองคนอื่นเป็นคนชั่วมาตลอดแต่พอมึงทำเองมึงไม่สามารถยอมรับได้ว่าตัวมึงเองเป็นคนชั่วอย่างนี้จริงๆมึงเป็นคนหน้าไหว้หลังรองเนี่ยวะบางครั้งคือถ้าสมมุติว่าคุณใช้โลจิกซะหน่อยชีวิตมันจะชี้หน้าคุณเลยว่ามึงคนไหว้หน้าไหว้หลังหลอกปะล่ะแล้วมันจะเริ่มทำให้เข็มทิศในใจคุณมันค่อยๆเปลี่ยนมันก็จะเริ่มรู้สึกว่าโอ้จริงๆไอ้ที่เราคิดเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ไม่ถูกนะคือคนเรามันมีเหตุผล108,900ที่มันจะต้องตัดสินใจทำอย่างนั้นอย่างนี้คือแน่นอนว่าสิ่งที่มันเป็นเรื่องแย่เลยมันก็มีคุณไปฆ่าคนตายคุณไปข่มขืนคนอันนั้นมันชัดเจนว่ามันไม่มีเหตุผลให้มึงต้องทำแบบนั้นแต่ว่าไอ้เรื่องบางอย่างบางครั้งมันเป็นเหตุผล108,900ที่ไม่มีใครพูดแทนคนอื่นได้หรอกนอกจากว่าเขาจะใช้ชีวิตของคนคนนั้นจริงๆอะไรแบบเนี้ยชีพี่บุ๋งแชร์มาดีมากเลยหลายคนน่าจะได้แบบเห็นภาพขึ้นพี่บุ๋งใช่ซึ่งก็ผมเอาจริงนะตอนเด็กผมเกลียดคำนี้มากเลยคำไหนเวลาพ่อแม่ผมพูดกับผมก็คือเอาไว้โตขึ้นเดี๋ยวมึงก็รู้เองแต่วันนี้ผมก็ต้องพูดแบบนั้นจริงๆนะสำหรับเด็กที่คุณอาจจะบอกว่าคุณรับไม่ได้ผมเข้าใจคุณนะแล้วผมก็ต้องบอกว่าเอาไว้คุณโตขึ้นเดี๋ยวคุณก็จะรู้เองว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเชี่ยพูดแทนพ่อแม่อีกหลายท่านนะที่อาจจะไม่มีโอกาสได้อธิบายกับลูกเพราะว่าผมต้องยอมรับเลยว่าจากที่สังเกตการดูมาเนี่ยหนึ่งในปัญหาของพ่อแม่รุ่นเราไม่ใช่หมายถึงเราที่เป็นพ่อแม่แต่หมายถึงพ่อแม่ของเราพี่บุ๋งพ่อแม่ของเราคือเขาอาจจะหลายๆบ้านมีทักษะในการสื่อสารที่ต่ำมากมีคือรักครอบครัวไหมรักอยากจะแบบว่าทำเพื่อครอบครัวแต่ว่าทักษะในการที่จะคอมมิวนิเคตสื่อสารกันให้เข้าใจปรับความเข้าใจกันตรงนี้หลายๆที่หลายๆบ้านเนี่ยไม่มีแล้วก็มันทำให้บางทีก็ไม่ได้เคลียร์ใจกันผมว่าพี่บุ๋งพูดแทนก็ดีนะบางคนอาจจะยังโกรธคุณพ่อคุณแม่อยู่ก็ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้เองก็ได้ฮะก็ฟังเนี่ยคำแนะนำจากพวกเราไปอะไรเงี้ยเรียนรู้จากคนอื่นทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่ผมบอกแหละผมไม่ได้จะมาพูดเพื่อจะมาบอกว่าความผิดพลาดของคุณพ่อคุณแม่มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดอย่างที่ผมบอกมันก็มีการกระทำบางอย่างที่มันก็ถือว่าไม่สมควรจริงๆมันก็ถือว่าเป็นการกระทำของคนชั่วจริงๆคือเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะเรื่องพวกนั้นด้วยแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเรื่องของการเรียนรู้ที่จะให้อภัยคนรอบตัวคุณมันจะพัฒนาไปพร้อมๆกับการเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองเพราะว่าไอตอนที่คุณยังไม่มีโอกาสได้ทำผิดพลาดแล้วคุณโกรธคนอื่นคุณมองคนอื่นเป็นคนชั่วคุณอาจจะยังไม่มีความสามารถในการให้อภัยเขาเพราะคุณไม่ได้เรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองก่อนแต่พอคุณได้ใช้ชีวิตปุ๊บแล้วมันมีบางอย่างที่คุณทำแล้วมันฟักอัพมันพลาดแล้วคุณไม่สามารถอยู่กับตัวเองได้เมื่อนั้นแหละอันนั้นแหละมันเป็นจุดที่มันวัดแล้วว่าคุณจะเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองได้หรือเปล่าผมพูดตรงๆว่ามันเป็นสกิลที่คุณต้องเรียนรู้นะมันไม่ใช่อะไรที่มันติดตัวมาแต่เกิดแล้วถ้าสมมุติว่าคุณไม่เรียนรู้มันผมบอกเลยว่าผมก็เห็นชีวิตหลายๆคนที่ผมว่าพังเพราะไม่สามารถก้าวข้ามตรงนี้ไปได้มันเป็นเหมือนแบบสกิลเช็คในชีวิตเป็นจุดหนึ่งที่แบบไม่ใช่ว่าใครก็ข้ามไปได้ก็รีบไปเลยครับใช้ชีวิตแล้วก็เรียนรู้พี่บ่วงคิดว่าในฐานะที่เป็นลูกชายมา36 ปีเนี่ยแม่มีหน้าที่และความรับผิดชอบในการที่จะเสียสละตัวเองทุกอย่างเพื่อลูกไหมหรือมันไม่ต้องขนาดนั้นไอดีลตรงนี้มันไม่ผมว่าไม่นะไม่จำเป็นเหรอว่าการที่จะเป็นแม่ตัวอย่างเป็นสุดยอดแห่งแม่มันต้องเสียสละตัวเองเพื่อลูกอันนี้พี่บ่วงไม่คิดอย่างนั้นนะไม่ผมคิดว่ามันต้องเสียสละเพื่อลูกแต่ไม่ใช่ว่าเสียสละทั้งหมดคือบางคนมันมองแค่เอ็กซ์ตรีมไงระหว่างไม่เสียสละเลยเป็นแม่ที่เห็นแก่ตัวกับเป็นแม่ที่ดีเด่นคือเสียสละทุกอย่างในชีวิตแต่ความเป็นจริงมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเว้ยความเป็นจริงมันควรจะมีบาลานซ์ว่าเราเสียสละเพื่อลูกได้มากแค่ไหนแล้วเราเห็นแก่ตัวได้มากแค่ไหนเพื่อที่จะให้ชีวิตเราเนี่ยมันยังอยู่ต่อไปด้วยคือคุณอย่าลืมว่าชีวิตครอบครัวเนี่ยมันไม่ได้มีแค่พ่อกับลูกแล้วก็แม่กับลูกมันยังมีผัวกับเมียด้วยผมเห็นหลายๆคู่ที่พอมีลูกแล้วความสัมพันธ์ของผัวกับเมียมันหายไปมันกลายเป็นพ่อต้องโฟกัสและรักลูกแม่ต้องโฟกัสและรักลูกแล้วพอบางทีคุณหยุดเป็นสามีภรรยากันเนี่ยมันก็ทำให้ความระหองระแหงใน
การแต่งงานเนี่ยในการสมรสเนี่ยมันเกิดขึ้น ที แล้ว ม สุด เวิร์ก ท้าย มา อะ หาย มันกลายเป็นว่า ถ้าคุณไม่โฟกัสเอ่อทรัพยากรส่วนหนึ่งไปกับความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา สุดท้ายมันก็ไปกระทบที่ลูกอยู่ดี เพราะฉะนั้นบางทีมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้องเพื่อลูก ในมุมของผมอะนะ ผมพูดตามตรงว่าผมอาจจะไม่ได้เคยแต่งงานมาก่อน ไม่เคยมีภรรยาหรือลูกมาก่อน แต่ว่าผมพอพูดได้ในมุมของคนที่ผมก็เห็นเพื่อนๆเขาแต่งงานมาแบบไปพูดคุยเวลาเจอกันก็ถามสารทุกข์สุขดิบถามว่าชีวิตเป็นยังไงหรือแบบเห็นพ่อแม่เพื่อน เห็นพ่อแม่ที่แบบเป็นญาติแล้วเขาเป็นพ่อแม่แล้วมันมีความผิดพลาดตรงไหนบ้าง มีอะไรที่เขาทำแล้วมันทำให้ลูกๆเติบโตมาเป็นคนดีได้บ้าง คือมันเห็นทั้งข้อดีและข้อเสีย ผมคิดว่ามันควรมีตรงกลางที่มันบาลานซ์ก็ดีพี่บ่วงแชร์ดีมากขออนุญาตสวัสดี ถ้าเกิดว่าคุณแม่พี่บ่วงฟังอยู่นะสวัสดีคุณแม่นะฮะก็ช่วงนี้ลูกบ่วงก็อู้ฟู่ดีนะฮะถ้าอยากจะตรวจสุขภาพอะไรเงี้ยก็กิ้งก้างมาถามทักทายลูกบ่วงได้นะครับคุณแม่ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับคุณแม่ โอ้ สวัสดีแม่ครับ แม่ผมก็น่าจะแข็งแรงนะทำงานทั้งวัน แข็งแรงนะ ดีนะ อืม คุณแม่พี่บ่วงก็มีพลังอยู่แล้ว ไม่งั้น เอาพี่บ่วงไม่อยู่หรอกเชี่ยคนจะเอาพี่บ่วงอยู่ได้ก็ต้องเรียกว่ามีมือแบบต้องจอมมารระดับหนึ่งอะใช่ปะล่ะ ก็เมื่อก่อนก็ตีผมทุกวันอ่ะไม่แข็งแรงได้ไง บอก ตี รัก จนเหนื่อยอ่ะ คิดดูว่าตีจนเหนื่อยถือว่าออกกำลังกายอ่ะ แล้วเอาพี่ลืมทักทายพี่บ่วงทักทายคุณแม่นะออกลงไลฟ์ไปนะโทรไปกิ้งกลาง จริงๆโทรในไลน์ได้นะ โทรในไลน์ได้เหรอ แน่นอนยัง เอาลองโทรทักทาย ใช่เพราะว่าถ้าสมมติรอให้ลงไลฟ์แม่ผมน่าจะนอนแล้วเพราะว่าแม่ผมเขานอนไว คุยเลยคุยลงไลน์ ลองโทรไปก่อน เผื่อใครนะ ตอนนี้เปิดบิ๊กบ่วงดูอยู่นะ สามารถมิวเราได้นะ แล้วก็เอาช่วงเวลาตรงนี้เผื่อใครไม่ได้มีโอกาสทั้งวันยุ่งมาเนี่ย มิวตอนนี้นะ ไม่รู้เขารับหรือเปล่า โทรคุยกับแม่ของคนแล้วให้พี่บ่วงโทรคุยกับแม่ของพี่บ่วงไป เฮ้ยฮัลโหล อยู่ไม่ใช่เหรอคะ อะไรนะ ดูสตรีมอยู่ นี่ดูสตรีมอยู่เลยเหรอ ใช่ โทรมาบอกว่าสุขสันต์วันแม่ แล้ว แต่ว่าอันนี้เพราะว่าโดนคนในสตรีมกับพี่บิ๊กเขาลบเราไม่งั้นก็ลืมไปแล้ว แล้วเสียงอยู่ในสตรีมด้วยเปล่า นี่เสียงเข้าสตรีม คุณแม่มีอะไรจะคุยกับคนดูไหม อ๋อ แล้วก็คิดถึงบิ๊กนะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งคู่ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็มีรอยยิ้มมีความสุขกันไป แล้วคุณแม่เป็นยังไงบ้างสุขภาพ ก็แข็งแรงดี ก็แล้วก็ทำงานเป็นการออกกำลังกายทำงานทุกวัน ปลูกต้นไม้อะไรพวกเนี้ยจะทำทุกวัน ไม่ต้องมีใครสั่งทำเองได้365 เป็นเจ้านายตัวเองนะ ใช่ใช่ แล้วเรื่องตะกี้ที่บ่วงพูดคุณแม่คิดว่าไงไอ้เรื่องที่ว่าการเป็นแม่เนี่ย ควรจะเสียสละทุกอย่างให้ลูกไหมหรือว่าเราควรจะต้องมีเวลาส่วนตัวของตัวเองบ้าง พอคุณแม่แบบเลี้ยงลูกมาแล้ว3 คนจนตอนนี้เราอายุเยอะแล้ว แม่เคยนะ คือเหมือนทำทุกอย่างเพื่อลูก แต่พอเราออกมาใช้ชีวิตตัวเองอ่ะเรามีความรู้สึกว่ามันต้องให้ตัวเองได้แล้วให้ลูกโตแล้วอะไรอย่างเงี้ย ลูกมันก็อยู่ของมันได้ใช่ไหมแบบไม่ไปยุ่งก็เห็นมันอยู่ของมันดีๆแบบเนี้ย ใช่คือถ้ารู้ว่าเราอยู่แล้วเรายุ่งกับมันอ่ะแม่มันอยู่ไม่ได้ไง คือมันก็ต้องรู้จักปล่อยวางอะ ผมทุกก็ต้องจัดแจงอย่างเงี้ยอยู่กันได้เขาต้องแข็งแรงเขาต้องยืนหยัดได้ แล้วมันมีความรู้สึกน้อยใจไหมว่าแบบเขาไม่ต้องพึ่งเราเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้แข็งแกร่งพึ่งเขาได้เราพึ่งเขาได้มีเงินสักบาทนึงไม่ก็คุณแม่มาอยู่บ้านแล้วคุณแม่ก็มาเป็นคนใช้ไงคอยแบบว่าทำอาหารซักผ้าอะไรเงี้ย อยู่โคตรเฮียไม่ได้ยินเสียงคุณแม่นะเสียงคุณแม่ไปหมดแล้วไม่อยากจะกินผักที่ปลูกเองอยากจะอยู่อากาศดีๆแบบนั้นเหรอป่านเนี้ยน่าจะเป็นอัมพาตไปแล้วจะบอกให้ฮะ
ทำไมอ่ะ ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรดีแล้ว แล้ว เป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในบ้านนะ ไม่แล้วไม่ตรวจสุขภาพเหรอไปตรวจสุขภาพล่าสุดเมื่อไหร่ ไม่เคยตรวจเลย อ๋อ ก็ตรวจจากตัวเองสิเราก็ต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าลำไส้อะไรมันมีความผิดปกติตรงไหน เราต้องสามารถเช็คร่างกายเราได้ อันนี้มันแบบหนังจีนออกแนวแบบว่าแบบใช้วรยุทธ์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ จุกเสียดตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยมันหรือว่าเราเดินได้ไหมเราทำงานได้ไหมเรานอนได้ไหมกินได้ไหมขี้ได้ไหมเป็นปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเช็คได้ แล้วตอน ไม่รู้ว่าร่างกายมันหลายส่วนแล้วมันหลายส่วนแล้วแค่เนี้ยแต่ว่ามันยังใช้ได้มันยังอยู่ได้ ก็เรียกว่าแบบไม่อะไรนะ ก่อนปู่โทรมาบอกว่า เสียงขาด ตรวจเช็คแม่บอกไม่ต้องกลัวหรอกแม่ได้พอเป็นช่วงที่อยู่แล้ว โอเค คิดถึงทุกคน คิดถึง ได้ ถึงดิบด้วย ถึงครับ งั้นเดี๋ยววงทำพอดแคสต์ต่อแล้ว คุณแม่ดูต่อใช่ไหมคลิปอะไรคลิปบิ๊กบ่วง น้องผู้หญิงคนนึงโดนรังแกแล้วก็มีทนายมาช่วยอ่ะแต่ก็มีพวกหนุ่มมาพูดทนายหมาป่ากับ ทนายหมาป่าจำได้เสร็จตอนนี้คือก็แชร์ในเฟซเลย แล้วคุณแม่ดูบิ๊กบ่วงทุกไลฟ์ไหมวันพุธอย่างเงี้ย มีลืมบ้างจบคลิปก็ประมาณวัน2 วัน แต่อันนี้มันก็เดี๋ยวก็โฆษณาเดี๋ยวก็มันก็ติดขัดบางทีดูเป็นหนังหลับไปแล้วก็อันนี้บ่วงถามแค่ประโยคเดียวเลยก็คือ ได้ดูตอนที่พูดถึงคนแคะไหมดูหัวได้ดูอ่ะแล้วรู้สึกยังไงวะเพราะแม่มึงว่าไงไม่ได้ยินอะไรเลย เอาแล้วพอดูแล้วรู้สึกยังไงรู้สึกก็แบบ อะไรวะเนี่ยทำไมมันต้องเอาเรื่องแบบนี้มาพูดหรือดูแล้วก็ตลกดีมันเก่าอ่ะมันกบในกระดาษบิ๊กบ่วงเนี่ยมันเปิดกระโหลกแล้วมันเปิดแบบมุมมองหรือว่าหลายอย่างหรือว่าโลกเปิดมุมมองแล้วกระโหลกแม่มาเปิดกระโหลกผู้หญิงเนี่ยมันก็จะพูดหรือว่าไม่ได้ยินเลยลูกทำให้เราเขาเห็นดูเนี่ยรู้สึกว่ามันผู้ชายมันเหมือนคนละขั้วอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคเข้าใจมันลดขึ้นโอเคแต่ชาติดูเพราะมันมีสาระแล้วก็มีความรู้ทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเศรษฐกิจทั่วโลกการเมืองแล้วก็สงครามเลยพวกนั้นน่าชอบขอบคุณครับ ดีคิดถึงคุณแม่โอเคโชคดีได้เดี๋ยวคุณแม่ดูต่อนะสวัสดีครับคุณแม่ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับพี่บวงต้องเสียงมันขาดหายใช่ไหมไม่ได้ยินเสียงแรกมันชัดเป๊ะแต่พอสักพักหนึ่งอยู่ดีเสียงมันขาดไปแต่ว่าไอ้ตรงคำถามดังไปไอ้คำถามเรื่องคนแคะเนี่ยพอถามไปแล้วคุณแม่เขาคำตอบเขาว่าไงนะอันนี้คนเขารออยู่เนี่ยอันเนี้ยเมื่อกี้ไม่ชัดใช่ไหมไม่ได้ยินอะไรเลยไม่ใช่ไม่ชัดไม่มีเสียงเชี่ยอะไรเลยมีแต่เสียงมึงอย่างเดียวที่เหลือเป็นเสียงบอดไปเลยสำหรับคนอื่นไม่แต่กูเห็นว่าใน Discord มันกระพริบกูก็นึกว่าเสียงมันเข้าคือแม่กูเขาก็บอกว่ามันก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกดีเพราะว่าคือเขาก็โตมาในยุคที่แบบว่าผู้หญิงผู้ชายมันไม่ค่อยมีอินเทอร์แอคกันเท่าไหร่เขาก็มีแต่เพื่อนผู้หญิงเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามุมมองของผู้ชายหรือโลกของผู้ชายมันอยู่กันยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันเป็นการแบบเปิดโลกเหมือนกันนะแบบเนี้ยไม่ใช่พูดถึงไอ้ตอนคนแค่คำถามกูไม่ได้ไอ้เปิดโลกนี่อะไรเขาพูดถึงคนแค่นั่นแหละไอ้ตอนคนแค่
แล้ว เขา เขา ตอบ รู้ แบบนั้น แล้วเขารู้ไหมพี่บวงปี้คนแค้เนี่ย รู้ เขารู้ รู้นะ รู้เขารู้ ไม่ว่าอะไรใช่ไหมเป็นเรื่องตลกเมื่อกี้พี่บวงถามว่ามันเป็นเรื่องตลกหรือว่าเขาถามว่าแล้วทำไมเอาเรื่องแบบนี้มาเล่าเขาตอบว่าอะไรนะอันเนี้ย เนี่ยเขาบอกว่ามันก็ดีนะ คือสำหรับเขาอะเขาก็ได้มุมมองใหม่ๆไงแล้วพอเขาได้มุมมองใหม่ๆเขาก็รู้สึกว่ามันก็มีคนดูบางคนที่มันก็ได้มุมมองใหม่ๆแบบเขาไงเขาตอบประมาณนี้ อ๋อคือแม่มันก็คือเป็นคนแบบเปิดใจกว้างอ่ะเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมถึงเอาเรื่องแบบนี้มาเล่าเป็นเรื่อง จริ ส่ ง วน ๆแม่ ตัว กูเขาค่อนข้างเปิด ก็ถือว่าลูกบวงนี่เป็นคนที่จิตใจผมชื่นชมนะเขาเป็นคนที่ไม่ได้ตัดสินคนหรือทำให้คนแบบรู้สึกต้อยต่ำจากรูปลักษณ์ไงใช่ไหมก็ใจแลกใจอ่ะใจมันสัมผัสใจอ่ะดวงตามันมองกันปากสัมผัสกันจูเข้าไปในถ้ำมาแบบไหนมันก็เสียหมดเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะมากีดกันนะก็ชื่นชมนะฮะคุณแม่ลูกบวงนี่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมเราต้องการคนอย่างบวกอีกเยอะมาก เพื่อให้ เรามี เรา ค รั วามเท่าเทียมโดยแท้จริงนะ ไม่มีการตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอก ใช่ดีฮะดี ทุกคนควรจะเอาเรื่องนี้เข้าไปคิดวิเคราะห์กันให้มากขึ้นนะฮะเอาไปปรับใช้เพื่อเรียกว่ากระจายความสุขให้ทั่วถึงทุกคนนะจบเรื่องแม่แล้วพี่บงจะเติมเรื่องแม่อะไรไหมเนี่ย ก็เสียดายที่แม่ผมไม่ยอมมาอยู่ที่บ้านเป็นคนชายนะ โอเคไม่แน่นะเผื่อพี่บวงย้ายที่ใหม่เปลี่ยนที่ใหม่ผมว่าก็อาจจะเป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งของชีวิตนะสมมติพี่บวงมีแบบขยับขยายไปอยู่คอนโดข้างนอกอะไรเงี้ยหรือว่าซื้อบ้านอะไรเงี้ยก็อาจจะได้แบบรียูเนียนแบบอเวนเจอร์อีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยแต่อันนี้อาจจะต้อง เฮ้ยเผื่อใครไม่เข้าใจมันเป็นมุกนะครับ อันนี้มันเป็นมุก เป็นมุกเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจ เผื่อคนแบบจริงจังแบบเฮ้ยเอาไปแบบโอ้โหแชร์บอกไอ้เชี่ยนี่มึงเอาแม่มาเป็นทาสเป็นคนใช้เหรอ ไอสตรีมเมอร์มองนมนี่แม่งก็ใช้แม่นะเด็กเฮียโดนนะพี่บอล ไม่คือผมอยู่ปัจจุบันผมอยู่คนเดียว ผมก็หาข้าวกินทำกับข้าวเองบ้างว่าซักผ้าก็ซักผ้าเองมันห้องมันก็ต้องดูแลความสะอาดเองอ่ะมันก็อยู่ได้ ก็อีกครั้งหนึ่งสุดท้ายฝากรำลึกถึงคุณแม่ทุกท่านที่มีชีวิตอยู่และที่จากไปแล้วนะครับครับ เรื่องต่อไปครับคือเรื่องที่ผมติดค้างไว้จากคราวที่แล้วนะครับคือพี่บวงถามผมว่าอยากให้ผมแชร์เหตุการณ์ตอนที่ผมเนี่ยไปเปิดธุรกิจที่ต่างประเทศการเดินทางไปทำร้านกระเพราที่เริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยผมเจออะไรมาบ้างใช่ไหมพี่บวงคำถามพี่บวงทิ้งเอาไว้จากไลฟ์ที่แล้วประมาณนี้หรือว่าพี่บวงอยากให้ผมเริ่มขุดตั้งแต่ตอนไหนมันยังไงคือเรียกว่าผมว่าต้นตอของคำถามมันคือพี่บิ๊กเนี่ยแต่งงานกับสาวชาวไต้หวันใช่ไหมล่ะใช่ครับมันต้นตอของคำถามมันคือทำไมพี่บิ๊กถึงเลือกที่จะไปอยู่กับภรรยาที่ไต้หวันทำไมไม่ใช่ภรรยาที่มาอยู่กับพี่บิ๊กที่ไทยอะไรเป็นกระบวนการในการตัดสินใจแล้วผมเคยฟังคำตอบพี่บิ๊กคร่าวๆแล้วมันเหมือนว่าคือที่ไปอยู่ไต้หวันเพราะอยากจะไปแบบทำธุรกิจกับภรรยาด้วยเหมือนตอนนั้นภรรยาก็เริ่มทำธุรกิจเหมือนไปช่วยภรรยาใช่ไหมใช่ใช่เลยอยากให้พี่บิ๊กแบบเล่าคร่าวๆช่วงแรกก็ได้ว่าตัดสินใจไปทำเพราะอะไรแล้วพอเริ่มทำโปรเซสมันเป็นยังไงตรงนั้นที่หลายๆคนก็น่าจะอยากได้ยินรายละเอียดอันนี้เป็นจังหวะในการเล่าเรื่องนี้ที่ดีมากมันจะขออนุญาตอิงกับข่าวที่เกิดขึ้นในอาทิตย์นี้เป็นข่าวสะเทือนใจก็คือเหตุการณ์พบศพพี่เต้ดราก้อนไฟฟ์พี่บุ๋งรู้จักเคยได้ยินไหมเคยได้ยินดราก้อนไฟฟ์ไหมเอาคำนี้แค่ดราก้อนไฟฟ์ก็ได้อาจจะเคยได้ยินแต่ผมลืมแล้วอ่ะมันคือเขาก็เป็นบอยแบนด์ในรุ่นพี่ D2B อ่ะรุ่นนั้นเลยอ่ะคืออาจจะเป็นรุ่นน้องนิดหน่อยอ่ะเรียกว่าเป็นรุ่นพี่เราอ่ะผมเคยทำงานร่วมงานส่วนตัวกับพี่หยวนคือเป็นหนึ่งในสมาชิกในดราก้อนไฟฟ์แต่พี่เต้เนี่ยผมไม่รู้จักแต่ว่าที่มันเป็นข่าวเตือนขวัญก็คือไม่กี่วันเนี้ยอยู่ดีก็พบศพเพราะว่าภรรยาแจ้งว่าคุณเต้หายไปพบศพเขาลอยอยู่ที่แม่น้ำพระราม7มั้งพี่บวงก็เหมือนค่อนข้างชัดเจนเพราะว่ามีกระเป๋าที่ถ่วงหินไว้ด้วยผูกติดกับตัวเองนะแล้วเพื่อนๆก็ออกมาให้ข่าวว่าไม่อยากจะลงรายละเอียดเยอะแต่รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจเรื่องของการไม่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจความเครียดที่สะสมจากสภาพเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ลงดีเทลเยอะที่ผมเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเกริ่นก็อยากจะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่เต้ด้วยนะเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากในช่วงเวลาที่เหตุการณ์มันมีแต่ข่าวลบแบบนี้แต่ว่าที่ผมจะแชร์คือ
ความเศร้าและความเครียดจากการที่คนคนหนึ่งจะต้องเผชิญหน้ากับการที่ธุรกิจมึงพังทลายและมึงล้มเหลวมึงเจ๊งอ่ะใช้คำนี้ไอ้เหี้ยคำที่เราตอกหน้ามึงไปเลย ผมเล่าเรื่องนี้เพราะว่าก่อนที่จะเล่าเรื่องไปทำกะเพราที่ไต้หวันนี่คือต้นเหตุมันมาจากที่ช่วงหลังจากที่ผมหยุดโปรเจกต์เข้าป่าไปเนี่ยเพราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องของพูดตรงๆนะคือเป็นปัญหาเกี่ยวกับไอ้เรื่องการเมืองนี่แหละเรื่องที่ดินสปก.ที่ดินโฉนดที่ดินไล่ทำกินแล้วก็โดนลุกไล่ที่อะไรประมาณนี้ทำให้โปรเจกต์มันไปต่อไม่ได้ซึ่งผมก็ไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้หลังจากนั้นมาเนี่ยพอเราหมดเขาเรียกว่าอะไรความฝันที่จะทำสิ่งที่เราต้องการทำมาแล้วเนี่ยผมก็ถูกผลักให้จะต้องกลับเข้ามาในเมืองแล้วก็มาหาอะไรทำช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ผมพยายามทำธุรกิจหลายๆตัวพี่วงแล้วมันก็ไปไม่ได้เลยสักตัวมันติดขัดปัญหาทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นจากตัวเราและปัญหาที่มันเป็นปัญหาส่วนกลางเป็นปัญหาของระบบที่มันไม่สามารถให้เราเข้าไปมีศักยภาพในการแข่งขันได้แต่ว่าผมไม่ได้จะมาเบลมใครเรื่องนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมผ่านการล้มเหลวหลายๆก้อนติดกันจนแบบมันติดกันจนมันน่าชานะพี่หวงความมั่นใจที่มึงเคยมีมาทั้งหมดชีวิตอะความล่าเริงอะมึงพังครั้งแรกมึงอาจจะแบบว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยคนเรามันก็ผิดพลาดได้พี่ชายโอเคไม่ถูกกันไปต่อกัดฟันมึงไปโปรเจกต์2มึงโดนอีกตึ้งนึงมึงบอกอ๋อเชี่ยมึงก็ยังโอเคมึงก็ไปโปรเจกต์3ปึ้งมึงก็โดนอีกมึงไปโปรเจกต์4มึงก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็ใกล้จะหมดตัวแล้วนะไอ้เชี่ยก็คือแบบว่าสต็อกถังที่มึงเตรียมมาแล้วมึงก็โดนอีกปึ้งความรู้สึกที่ผมจะมาแชร์คือในโปรเจกต์นึงที่ผมลงทุนลงแรงทำเป็นปีๆแล้วผมก็เพิ่งจะเหมือนเดินสายปล่อยสินค้าไปฝากตามร้านดีลกับบริษัทเข้าไปคุยเอาของเราไปวางพี่บวงทำอย่างเงี้ยอยู่ครึ่งปีจังหวะนั้นนะใครที่ย้อนเวลาแล้วประสบเหตุการณ์แบบผมจำได้ตอนที่โควิดแม่งมาตึ้งแรกแล้วผู้นำเราแม่งไม่รู้จะทำไงแล้วแม่งสั่งชัตดาวน์ทั้งประเทศแบบไม่เห็นว่ามึงจะเปิดประเทศเมื่อไหร่เขาเรียกว่า no hope พี่บวงช่วงเวลาที่ธุรกิจหลายๆคนที่ไม่มีสายป่านเขาต้องตัดสินใจถอนไปเพราะว่ามันไม่มีอนาคตมันไม่รู้มันจะไปต่อยังไงพี่บวงทุกอย่างที่ผมทำมาประมาณปีครึ่งกว่าเนี่ยเรียกว่าถูกแคนเซิลและถูกดีดออเดอร์กลับมารวมเริ่มต้นใหม่เหมือนเริ่มจากศูนย์วันนั้นกูจำได้เลยกูขับรถกระบะกันนะพี่บวงขับออกไปกินก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าร้านเจียงลูกชิ้นปลาอยู่ตรงข้ามกูตอนนี้เจ๊งแล้วเจ๊งไปพร้อมกับกูนี่แหละแต่ว่าตอนนั้นเขายังไม่เจ๊งกูกำลังจะไปแล้วร้านนี้ก็จะไปแล้วกูขับรถกูออกไปกินก๋วยเตี๋ยวนะนั่งอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวคนเดียวเป็นครั้งแรกในชีวิตที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแล้วน้ำตาไหลไปเรื่อยๆไหลไปจนไอ้เชี่ยพนักงานอ่ะเห็นกูร้องไห้เงี้ยนึกว่าแบบว่าเฮียแม่ตายวะอะไรเงี้ยเอาน้ำแก้ควยมาเสิร์ฟให้กูฟรีแก้วนึงพี่บวงบอกว่าไม่เป็นไรนะน้องถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะน้องก็สู้ๆนะอะไรเงี้ยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตาไหลไปเลยพี่บวงกินได้ชามเดียวนั่งมองกระจกนั่งมองรถบรรทุกกูจำได้แบบว่าแม่งล่องลอยอ่ะแม่งเคว้งคว้างอ่ะแม่งหมดตัวพี่บวงทุกสิ่งทุกอย่างเงินทุนที่มึงมีมาแล้วเราก็ไม่มีความเชื่อมั่นกับสภาวะเศรษฐกิจที่เราเผชิญอยู่แล้วช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ภรรยาผมก็กำลังจะลาออกจากงานตัวเองแล้วก็มาทำธุรกิจใหม่ในความที่มันไม่มีอนาคตที่จะทำตรงนี้ต่อไปอ่ะพี่บวงแล้วคุณต้องนึกภาพว่ามันอยู่ในช่วงเวลาในการตัดสินใจที่ว่ามึงจะเอาไงต่อกับธุรกิจของมึงอันเนี้ยที่โดนดีดกลับมาเริ่มจากศูนย์แล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มึงจะได้ทำกับไปช่วยแฟนเริ่มโปรเจกต์ใหม่ที่ดูมีอนาคตกว่ามากกว่าเยอะแต่ว่าไอ้เหี้ยตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดที่ไต้หวันมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องโควิดแบบไทยเหรอตอนนั้นที่ไต้หวันไม่มีปัญหาเรื่องโควิดเพราะว่าไต้หวันควบคุมไว้ได้ดีมากพี่บวงผมยังจำบรรยากาศตอนที่เมืองไทยแม่งโกลาหลแล้วพี่บวงจำข่าวออกมานอนตายกันหน้าโรงพยาบาลจำได้ผมยังมีรูปเก็บอยู่เลยผมไปแยงจมูกใช่ไหมคนแรกรุ่นแรกพี่บวงที่ต้องเดินทางออกไปแล้วก็ขึ้นเครื่องบินไปเนี่ยทั้งลำเนี่ยมีผู้โดยสารอยู่2 คนมีกูกับพี่ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ตัดสินใจเดินทางข้ามประเทศในช่วงเวลาฉุกเฉิน
แล้วก็ตอนนั้นกลัวกันมาก แล้วก็ไปโดนกักตัวอยู่ที่นู่นอะและที่กูไปโดนกักตัวที่ไต้หวันเนี่ยคือไต้หวันส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่มีนโยบายสูบบุหรี่มีระเบียงแบบคนไทยนะที่คนไทยเนี่ยโรงแรมเวลามึงกักตัวมึงมีระเบียงมึงมายืนเอาท์ดอร์พี่วงดูรีชิวๆที่ไต้หวันเป็นโรงแรมปิดหมดมึงถูกขังไว้อยู่ในห้องเล็กๆ15 วันกูถูกเข้าไปขังอยู่นั้นอะแล้วเขาก็จะแปะป้ายว่าไม่มีบริการสูบบุหรี่แล้วก็คือถ้าเกิดว่าสูบบุหรี่มีค่าปรับกูบอกให้ว่า100 ทั้ง 100อ่ะของคนที่ดูดบุหรี่ตอนนั้นอ่ะแม่งดูดหมดไอ้เหี้ยปรับก็ปรับ15 วันขังอยู่ในห้องเล็กหลายๆคนทนไม่ได้นะผมเครียดว่ามันเหงามากมันเวิ้งว้างมันเซ็งมันแบบมันทำบล็อกได้เลยอ่ะมันแบบชีวิตแม่งเศร้าอ่ะตอนนั้นกูเป็นซึมเศร้านั่งร้องไห้นั่งเครียดนั่งดูรูปพ่อแม่รำลึกถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดกับการเริ่มต้นใหม่เดินทางมาพร้อมกับร้านที่เพิ่งทำเสร็จได้ไม่นานผมเอาสกิลในการเอาตัวรอดในการทำครัวของตัวเองเล็กๆน้อยๆผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักตอนนั้นต้องขออนุญาตฝากขอบคุณอีก1 ครั้งเพจ YouTube ที่ชื่อว่าช่องกุ๊กขี้เมาพี่ผมเคยเห็นไหมเคยได้ยินอยู่ผมเอาสูตรซอสเข้าไปพัฒนาเพิ่มเพราะว่าคนไต้หวันไม่กินรสจัดไม่กินหวานเผ็ดเท่าเราแต่ผมเอาเบสซอสเข้าไปแล้วไปใช้อาจจะเป็นเหล้าจีนเล็กน้อยหรือว่าไปเพิ่มสูตรแล้วก็ไปทำเป็นสูตรร้านกะเพราของตัวเองเพิ่มให้กับร้านกาแฟแล้วก็เบเกอรี่ที่ภรรยาผมทำกับน้องสาวซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็อยากได้อาหารมาดึงคนเข้ามาแล้วผมต้องบอกเลยอันนี้จนถึงทุกวันนี้ยังยืนยันนะใครที่อยากจะขยับขยายมีความสามารถในการทำธุรกิจอาหารไทยเนี่ยคุณอยากหาตลาดไปเปิดบอกให้ไต้หวันเป็นแหล่งขุมทองที่มีคนพร้อมจะจ่ายเงินมหาศาลให้กับอาหารไทยอร่อยๆแบบเนี้ยทั่วไปที่เรากินอีกเยอะอีกมากผมเห็นโอกาสตรงนี้เพราะว่าร้านไทยที่มันมีในเมืองกูทั้งหมดแม่มีอยู่ประมาณ3 ร้านพี่วงร้านนึงทำโดยคุณป้าคนไทยก็น่าจะเป็นแบบว่าขายแรงงานก็อาจจะไม่ได้แบบว่าจับตลาดกลุ่มลูกค้าสูงเท่าไหร่แต่ว่าไอ้ร้านที่มาจับไอ้กลุ่มตลาดลูกค้าแบบเราแม่งเป็นคนไต้หวันที่ทำอาหารไทยหมาไม่แดกไอ้เชี่ยกะเพราก็ไม่มีใส่โหระพาแทนใส่มะเขือเทศสีแดงน้ำนี่แบบว่าปิ่มแบบว่าทั้งข้าวกับหมูสับกูมาลอยอยู่บนน้ำอ่ะพี่บวงไอ้เชี่ยแล้วก็มีโหระพาแล้วก็มีถั่วไม่มีพริกเพราะว่าก็คือเรียกว่ามันไม่ใช่กะเพราอ่ะมันไม่ใช่ผัดกะเพราเขาไม่กินเผ็ดใช่ไหมเขาเลยคิดว่าการที่มีมะเขือเทศเนี่ยมันมีสีแดงเนี่ยมันน่าจะแบบว่าทดแทนสีแดงในศิลปะของอาหารที่เรียกว่ากะเพราแต่ว่ามันทำให้ทุกอย่างมันยิ่งแย่ไปนะพี่ชาย กูไปกินกะเพราไอ้เหี้ยคนไต้หวันทำจานละประมาณ250พี่บวงบางร้าน360นะไอ้เหี้ยรสชาติแบบนี้กูเลยคิดว่าถ้ามึงทำแบบนี้ได้เดี๋ยวมึงเจอร้านกะเพราที่อร่อยที่สุดในเมืองไอ้สัตว์กูขายจานละ400-500น่าจะยังขายได้ก็ยังขายได้พี่บวงแต่ว่าเราไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้ไงมันก็เรียกว่าโอเวอร์เกินแต่ว่าผมมาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็เรียกว่ามันอาจจะหาวัตถุดิบหลายๆอย่างค่อนข้างยากแฟนผมเรียกว่าต้อนรับเต็มที่ก็เรียกว่าฮินาตะแห่งไต้หวันนะฮะตอนที่ผมมาถึงปุ๊บเนี่ยนอกจากมีร้านที่เตรียมไว้เสร็จแล้วเนี่ยแฟนผมยังพาไปดูสวนกะเพราด้วยเรามีสวนกะเพราของตัวเองครับแฟนผมขอที่อากงอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยทำสวนกะเพราที่เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมเลยพี่บวกไอ้เหี้ยคือกูต้องใช้แค่ต้นเดียวอะแต่ว่ากูไปเห็นสวนกะเพราที่แบบว่าประมาณ400 ต้นนะพี่บวงยาวสุดลูกหูลูกตาอะไรเหี้ยแล้วกลายเป็นว่าชีวิตกูนอกจากเราต้องทำกะเพราแล้วใช่ไหมกูยังต้องเจียดเวลา1 วันในทุกๆอาทิตย์ในการที่จะมาทำสวนนั่งถอนวัชพืชเก็บตัดแต่งเฮียอะไรเงี้ยโอ้โหเหนื่อยมากปีแรกคือที่นู่นมันไม่มีใครปลูกกะเพราขายมันมีแต่ว่าเมืองกูไม่มีถ้าสั่งต้องสั่งข้ามจังหวัดมาแล้วข้ามจังหวัดมาคุณภาพไม่ได้กะเพราช้ำกะเพราไม่หอมพันธุ์ที่จะใช้ไม่ถูกใจเราก็ไปเอาพันธุ์มาปลูกเองอะไรเงี้ยพี่บวงเราต้องการแบบว่าถ้ามึงจะเสิร์ฟแบบนี้กูต้องการจะขายกะเพราที่แม่งอร่อยที่สุดในเมืองอ่ะกูก็แบบเสิร์ฟเต็มที่อ่ะพี่บวงก็ฝึกฝนพัฒนาสูตรของตัวเองแล้วก็ขายกะเพราแค่2 แบบเรียกว่าเน้นวอลลุ่มไม่เน้นความหลากหลายและความสุนทรีร้านมันก็สวยอยู่แล้วผมมี2 เมนูพี่บวงเมนูแรกคือกะเพราราดข้าวโปะข้าวแล้วก็จะเป็นกะเพราแบบกะเพราไฮโซมีเห็ดมีผักอะไรงี้จานเดียวต้องครบ
กินที่นู่นจานเดียวครบมากินแบบว่ามีแต่แป้งกับโปรตีนเหมือนไทยไม่ได้นะเพิ่มไข่ได้จะไข่ดาวไข่เจียวไม่มีปัญหาแล้วก็อีกอันนึงคือเป็นข้าวผัดกะเพราก็คือเอากะเพราเนี่ยเข้าไปผัดรวมกับข้าวแบบร้อนๆ2 เมนูนะพี่บวกผมมองเลยว่าจานละ250เนี่ยมึงผัดไม่ทันมึงไม่ได้ไปเยี่ยว พี่บีก็ขายเท่ากับเขา250ผมขายถูกกับเขาผมขาย200แต่ว่าถ้าเกิดว่าออเดอร์สั่งเทคเอากลับบ้านเนี่ยก็จะบวกเพิ่มอีกประมาณ25-30ไอ้เชี่ยแต่เอาจริงมันถือว่าแบบมันเป็นโอกาสที่มันควรจะคว้าเอาไว้บอกว่าถ้ามึงรู้ว่ามันมีคนทำกะเพราที่แบบแม่งไม่ได้เรียกว่ากะเพราด้วยซ้ำจานละ250อะมึงทำกะเพราได้มึงควรจะขายแบบ300หรือ350อย่างน้อยไหมมันก็ใช่พี่บวงแต่ว่ามันก็จะตัดลูกค้าออกไปเยอะแล้วผมเป็นร้านกาแฟที่ผมเนี่ย position location ตัวเองเนี่ยอยู่ระหว่าง3โรงเรียนมีมหาลัย2โรงเรียน1ก็มีเด็กมากินเยอะลูกค้าประจำมึงขาย300เด็กไม่มีตังค์ไปกินอย่างอื่นแล้วก็เราเรียกว่าแค่นี้เราก็ตึงๆแล้วไอ้เชี่ยพี่บวงข้าวกะเพราแล้วมึง250มึงรู้ว่ามาจิ้นเท่าไหร่ไอ้เชี่ยกูขอถามได้ไหมว่าช่วงนั้นเนี่ยเดือนนึงหรือแบบอาทิตย์นึงเนี่ยจากกะเพราเนี่ยมึงได้ประมาณเท่าไหร่และกำไรเท่าไหร่มาถึงยังไงนะคร่าวๆเป็นตัวเลขขายจำได้ไหมยอดคือถ้าแบบเอาแค่ยอดขายกะเพราอย่างเดียวเลยอะยอดขายกะเพราอย่างเดียวน่าจะประมาณเฉลี่ยประมาณวันละ50 จานก็วันละ10,000 บาทใช่ปะผมไม่เอามื้อเย็นผมเอาแค่มื้อเช้าสายกลางวันและบ่ายเล็กน้อยแค่นั้นแล้วผมก็พับครัวเก็บละอ่าประมาณนั้นก็คือประมาณ50 จานจานละ200ก็ตีว่าได้เงินวันละประมาณ10,000แล้วกำไรกี่เปอร์เซ็นต์กำไรน่าจะประมาณถ้าเกิดว่าคิดจิปาถะของร้านเพิ่มเติมด้วยที่เราช่วยไปก็น่าจะต้นทุนอยู่ประมาณ40%พี่บงกำไร60%ก็กำไรวันละ6,000ประมาณแล้วก็ทำอย่างนี้เรื่อยมาทำอย่างนี้เรื่อยมาโดยที่มีมือถืออันเล็กอันหนึ่งแล้วก็เปิด69 podcast นะนั่งดูพี่บวงกับลุงจีนั่งคุยอะไรไปสัพเพเหระจนรายการมันห่างหายไปพี่บวงแล้วผมก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เรียกว่าจิตวิญญาณมันแตกสลายแล้วมันเหงามันไม่มีเพื่อนมันห่างหายพ่อแม่เพื่อนยิ่งเพื่อนนะพ่อแม่นี่อาจจะเพิ่งห่างตอนเราบินใหม่ๆแต่เพื่อนเนี่ยผมห่างไปเป็น10 ปีผมอยู่กับตัวคนเดียวอยู่กับแฟนอยู่กับครอบครัวมานานมากแล้วพอก็ผัดกะเพราแล้วก็วันๆก็ไม่ทำเหี้ยอะไรก็คือผัดกะเพราเสร็จปุ๊บทำความสะอาดเตรียมกะเพราสำหรับวันต่อไปออกไปซื้อวันหนึ่งใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงลูป24 ชั่วโมงของวันหนึ่งอะพี่บิ๊กเป็นไงมันก็คือขายมึงเปิดร้านแบบ9 โมงเช้าปิดร้าน6 โมงเย็นอย่างเงี้ย5 โมงเย็น5 โมงครึ่งนะผมว่า5 โมงครึ่งประมาณ5 โมง5 โมงครึ่งมึงก็ต้องตื่นมาก่อน1 ชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงครึ่งในการเตรียมของแล้วพอมึงเสร็จงานเนี่ยมึงก็ต้องทำความสะอาดร้านเตรียมของวันต่อไปอีกประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็ตีว่าตื่น8 โมงเช้าแล้วก็ได้ปิดร้านประมาณ6 โมงเย็น10 ชั่วโมงใช่แล้วก็อาทิตย์หนึ่งต้องออกไปรีสต็อกซื้อของเข้าร้าน1 ครั้งก็จะกินเวลาไปวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่ามีเวลาตอนกลางคืนกับตัวเองเล็กๆน้อยๆนั่งเล่นเกมชักว่าวชิวๆอะไรเงี้ยเพลินๆแต่มันเหงาให้บวงมันซึมแล้วมันก็เลยถามตัวเองว่า position ตรงนี้เนี่ยถ้าเขาไม่ทำเราน่าจะทำได้นะเราน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งเข้ามาเติม position ตรงนี้ได้นะเราอยากกลับไปนั่งคุย podcast ตรงนี้ก็วันดีคือดีวันนั้นผมจำได้ว่าประมาณบ่าย 3ผมเพิ่งจะเสร็จออเดอร์แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบไปบางวันอาจจะมาแบบ80 100นึงก็มีนะพี่หวังแต่ไอ้50นี่ผมเฉลี่ยแบบว่าเป็นมินิมัมไอ้ออเดอร์มาเยอะมันมีทั้งรอยแผลด้วยความเซ็งความเหนื่อยความไม่ได้ทำอะไรที่มึงอยากจะทำอะไรเงี้ยผมก็เลยเอามือถือขึ้นมาพิมพ์ไลน์ไปหาพี่บวงพิมพ์ไปบอกว่าเฮ้ยพี่บวงก็ไม่ได้ผมไม่ได้พูดเรื่องกะเพรานะตอนนั้นผมก็ว่าไอ้พี่บวงมีไอเดียทำพอดแคสต์ป่ะก็คือมันอยากจะทำไอ้สิ่งนี้มานานแล้วแล้วก็คิดว่าเราเห็นแล้วว่าถ้าเราไม่ make a move ถ้าผมไม่รวบรวมความกล้าผมมาทักพี่บวงผมคงต้องยืนผัดกะเพราไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นงานที่แย่แต่ว่าผมทำได้ดีผมก็ยังยืนยันว่ากะเพราผมว่าแม่งอร่อยมากในเมืองผม
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันเติมเต็มเราไงมันแตกต่างกับการที่เราได้มายืนอยู่ตรงนี้ สิ่งที่เราใฝ่ฝันมานานพี่บัวก็ เนี่ยทำมาอยู่ได้สักประมาณปีกว่าๆ2 ปีประมาณนี้ แล้วก็ขยับขยายมาทำพอดแคสต์แล้วพอเราเริ่มรู้สึกว่าทั้งตัวเครื่องดื่มและเบเกอรี่มันยืนอยู่ได้ของมันเอง มันทำร้านเต็มได้แล้ว มันยืนมาอยู่ระยะ 6-7 ปีแล้วก็ยังมีลูกค้าประจำแม้จะยังมีทุกๆเดือนจะมีลูกค้ามาจากไทเปมาจากเก๋าส่งบ้างเข้ามาแล้วก็ถามว่าไม่ทราบว่ากะเพรากลับมาแล้วยังคะอะไรเงี้ยมีพูดแบบมีช่วงพิเศษไหมคะเรียกพ่อครัวกลับมาได้ไหมคะพ่อครัวตายแล้วเหรอคะอะไรเงี้ยมีคนมาถาม ก็ยังมาถามทุกเดือนนะว่าเมื่อไหร่จะกลับมาขายจะแบบว่านานๆทีวันพิเศษประจำเดือนได้ไหมเขาคิดถึงกะเพราเราแต่ว่าก็ใครที่เคยทำอาหารในร้านจะรู้ว่ามันไม่คุ้มกับความเหนื่อยที่จะต้องแลกกับการเตรียม เพราะว่าความเหนื่อยมันอยู่ที่การเตรียม ถ้าผมเตรียมมาเนี่ยผมทำเยอะๆผมขายเยอะๆมันยังดีกว่าที่ผมจะมาขายแค่วันเดียวนะพ่อว่ามันไม่คุ้มการเตรียมก็เลยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากนะฮะนี่แหละคือเส้นทางของซึ่งอันนี้อยากจะพูดแทนคนที่ประกอบอาชีพขายอาหารทุกท่านน่าจะมีพ่อแม่หลายคนที่ฟังอยู่หรือหลายคนที่กำลังทำอาชีพนี้อยู่ขอชื่นชมคนที่ทำอาชีพประกอบอาหารให้ผู้อื่นเนี่ยพี่บ่วงอาชีพนี้มันเป็นเหมือนอาร์ติสต์ก็ส่วนหนึ่งนะแต่มันคือสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ความสุนทรีย์มันคือเรื่องของระบบมึงทำไปถึงจุดหนึ่งตอนแรกแพชชั่นอาจจะมีการทำอาหารกลิ่นความอร่อยแต่พอมึงทำไปเป็นธุรกิจมันไม่ใช่เรื่องของตรงนี้แล้วมันเป็นเรื่องของการจัดการระบบการทำระบบทำงานยังไงให้มันเร็วที่สุดให้มันลดต้นทุนได้มากที่สุดและสุดท้ายมันก็จะเป็นการบริหารคนมันเป็นแพทเทิร์นนี้หมดไม่ว่าจะยังไงก็ตามซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เป็นพาร์ทที่เราชอบหรือไม่ใช่ทุกคนจะถนัดอะไรเงี้ยนะพี่ผมจะถามอะไรเกี่ยวกับเนี่ยเรื่องทำไหมผมก็ออกมาแล้วก็ให้ร้านมันรันต่อไปมันอยู่ได้ไม่ต้องมีอาหารครัวร้อนก็ได้คือร้านตอนนี้ก็ยังรันไปได้ใช่ไหมก็คือภรรยาพี่บิ๊กเท่าที่ผมเข้าใจคือภรรยาพี่บิ๊กกับน้องสาวของภรรยาก็ทำเรื่อยๆใช่ไหมใช่ก็ทำอยู่เปิดร้านแน่นตอนนี้ก็ในพาร์ทของเบเกอรี่แล้วก็มีแบบคัสตอมไมซ์คุกกี้เค้กตามงานตามเหตุสถานการณ์ไม่สถานการณ์ตามแบบงานลื่นเริงเทศกาลต่างๆอะไรมานี้ก็งานยุ่งทั้งหน้าบาร์หลังบาร์ครับคือผมจำไม่ได้แล้วว่าพี่บิ๊กทักผมมาใน LINE หรือใน Facebook ใน LINE เพราะว่าใน LINE มันเหมือนผมเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนมือถือมันก็เลยไม่ได้มีเก็บข้อความไว้มั้งแต่ว่าตะเกียบผมไม่นั่งผมไม่นั่งเลื่อนข้อความใน Facebook ก็คือที่คุยกันมันจะเป็นตอน2 ปีที่แล้ววันที่21 เดือน 8ก็คือจริงๆตอนนั้นมันเริ่มทำไปพักหนึ่งแล้วไหมอันนั้นคืออะไรนะ21 เดือน 8เนี่ยนี่พูดถึงอะไรนะใน LINE ไม่มีฮะไม่มีนะพี่บุญจะเอามาแบบว่าลื้อฟื้นแต่ผมจักรจี้นะคือเหมือนน่าจะเป็นการคุยกันใน LINE มาสักพักหนึ่งแล้วก็ไอตอนที่มาเริ่มคุยใน Facebook มันอาจจะเป็นช่วงที่แบบผมบอกพี่บิ๊กว่าผมไม่ค่อยตอบใน LINE อาจจะตอบช้าก็เลยมาคุยกันใน Facebook อันนั้นเป็นโปรเซสของการเริ่มทำโลโก้ช่องผมจำได้ที่เริ่มคุยใน Facebook เมื่อ2 ปีที่แล้วโลโก้แรกที่ผมทำเนี่ยผมเอาตัว B 2 ตัวมาประกอบกันเป็นรูปกระดอแล้วก็ส่งให้พี่บวงดูก็ถามว่าพี่บวงเป็นไงเจอโลโก้กูไปดิกูศิลปะเกรด 4เว้ยไอ้เหี้ยเห็นไอ้เหี้ยโลโก้เศร้ามากเลยผมก็นั่งเศร้าในโลโก้กระดอนี่อยู่นานก็เลยพยายามรวบรวมเม็ดมูลค่าศิลปะที่มันยังตกค้างอยู่ในจิตวิญญาณผมทั้งหมดที่มีแล้วก็พยายาม explore ไอเดียใหม่ๆจนได้มาเป็นไอเดียภาพบิ๊กบวงอย่างที่ทุกท่านเห็นในตอนนี้นะพี่บวงเป็นไงโลโก้นี้ถูกใจไหมติดตาผู้คนโลโก้นี้กูว่าก็ถือว่าดูดีกว่าบิ๊กบวงที่เป็นรูปห
อ่ะ แล้วก็ อ่า ตะกี้พี่บิ๊กมีพูดถึงพอด69พอดแคสต์ไปนิดนึง ผ ผมไม่รู้ว่าไนท์มีบอกไว้ในช่องตัวเองหรือยังก็คือผมไนท์เขาชวนผมว่าแบบเฮ้ยพี่เนี่ยเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี้ยหาสักวันหนึ่งทำ69พอดแคสต์สักตอนไหมก็ ตอนพิเศษนะ เดี๋ยวใช่ ก็คือจริงๆคุยกับไนท์ไว้ว่าจริงๆแล้วมันไม่เชิงเป็นการเลิกหรอกมันก็คือเหมือนถ้าสมมุติว่ามันมีช่วงไหนที่ผมอยากจะทำพอดแคสต์กับไนท์ก็ชวนกันมาทำหรือไนท์อยากจะแบบมีไอเดียก็คุยว่าชวนมาทำเมื่อเป็นแบบเอพิโซดต่อเพราะผมจำไม่ได้แล้วว่าล่าสุดมันเป็นเท่าไหร่สมมติล่าสุดมันเป็น69มันก็เป็นเอพิโซด70เอพิโซด71อะไรเงี้ยดี ประมาณนั้น ดีสนุกสนานนะให้แบบว่าให้หายคิดถึงแฟนเยอะชื่อรายการช่องคนซับก็ต้องเยอะแยะน่าเสียดายมันพี่บวงฐานแฟนขนาดนั้นอ่ะมันไม่เชิงเสียดายนะ เพราะว่าผมไม่ได้มองเป็นเชิงธุรกิจไงแต่ว่ามันก็เชิงว่าอารมณ์แบบ คือผมเริ่มทำกับไนท์แค่เพราะว่าแล้วผมคิดว่าไนท์น่าจะคิดแบบเดียวกับผมแค่ทำเพราะมันสนุกอ่ะเพราะปกติเรามีงานหลักกันทั้งคู่อยู่แล้วเราเป็นสตรีมเมอร์ไม่ได้คิดว่ามาทำพอดคาสต์แล้วมันจะเป็นเงินก้อนใหญ่ แต่สุดท้ายมันก็แบบได้เงินมาก้อนใหญ่นะแต่คิดว่าอยากจะทำเพื่อความสนุก แล้วพอทำไปพอมันโตเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าในมุมนึงคนดูเขามีความ attach หรือมีความผูกพันกับช่องแค่ไหนไงเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่เป็นเชิงเสียดายแต่มันเป็นเชิงแบบว่าอยากจะใช้คำว่าขอโทษก็ไม่เชิงเพราะมันก็ไม่ได้ว่าเราทำอะไรผิด แต่ผมไม่รู้จะหาคำไหนมาใช้ก็คือเป็นอารมณ์แบบอยากจะขอโทษคนที่เขาอาจจะติดตามแล้วก็แบบชอบมากๆแล้วพอเราหยุดไปเขาก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเชี่ยอยากดูต่อแต่ว่าด้วยความที่เราเริ่มทำเพราะความสนุกมันก็คือเหมือนแบบมันเอาอารมณ์ไปที่ตั้งไงถ้าช่วงไหนแบบอยากหยุดก็หยุดเนี่ยอยากมาก็มามันเป็นประมาณนั้นอันนี้ชี้แจงข่าวสารก็ประมาณนี้นะฮะจริงๆแล้วประเด็นที่เล่ามาเรื่องไต้หวันเนี่ยมันมีคำถามที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะเอาสั้นๆแล้วกันนะเพราะว่าเป็นคำถามจากทางบ้านแล้วผมคิดว่ามันดีที่จะแชร์มีคนถามว่าพี่ครับวันนี้ผมอายุ30แล้วผมเพิ่งแบบว่าสำเนียกหรือตระหนักได้ว่าผมล้มเหลวกับชีวิตผมเพิ่งทำความผิดพลาดครั้งใหญ่ไปผมจะแบบว่ายอมรับและข้ามผ่านวันที่ตัวเองเฟลหนักๆได้ยังไงอันนี้พี่บวงมีแนะนำไหมผมก็จะแนะนำในมุมของการผ่านของมันแหละผมไม่ได้เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งอะไรยังไงหรอกผมเรียกว่าแบบเหมือนให้เวลาแม่งซ่อมฮิวก็นั่งน้ำตาไหลอยู่หลายวันอะแต่ว่าพี่บวงมีคำถามที่จะแชร์อะไรไหมเล็กน้อยก่อนที่จะไปข่าวคือโอ้โหตรงนี้แม่งพูดได้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะพูดเลยผมว่ามันแล้วแต่คนพูดตามตรงว่าถ้าเอาแบบเบสิกเลยก็คือเข้าทางธรรมศาสนาเนี่ยคำว่าศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ยคือทุกศาสนามันจะมีคำสอนเบสิกสำหรับสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้วเว้ยไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามมันมีอยู่แล้วอันนั้นมันก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าตอนที่ผมประสบปัญหาเนี่ยผมไม่ได้เลือกที่จะใช้ธรรมะมาช่วยคือผมไม่ได้จะบอกว่ามันเป็นเรื่องแย่นะอันนี้มันคือเส้นทางของแต่ละคนที่แต่ละคนก็ต้องเลือกเองแต่ผมเลือกใช้เรียกว่าเหตุผลนำชีวิตคือพอมันไปถึงจุดที่ผมรู้สึกว่าผมก็เฟลกับชีวิตผมก็พยายามใช้เหตุผลค่อยๆคิดไปทีละตอนทีละนิดว่าตรงนี้ต้องแก้ปัญหายังไงตรงนี้ต้องแก้ปัญหาไงแล้ววิธีการรับมือเกี่ยวกับเรื่องของความเสียใจเนี่ยจริงๆตอนที่คุณเสียใจมากๆเนี่ยแล้วมีคนมาบอกว่าแบบให้เวลามันเป็นเครื่องเยียวยาจิตใจเนี่ยคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่มีเหตุผลนะแต่จริงๆถ้าคุณลองคิดจริงๆเนี่ยคือสมองมนุษย์มันจะมีกลไกของมันอยู่ที่มันจะค่อยๆรักษาตัวเองอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดกันตามหลักเหตุผลไอ้คำว่าถ้าเราพยายามอดทนแล้วก็ให้เวลามันผ่านไปสักพักแล้วอะไรมันจะค่อยๆดีขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะมันไม่ใช่แค่คำพูดปลอบใจเฉยๆเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งผมว่าการให้เวลามันค่อยๆแก้ปัญหาบางครั้งมันช่วยได้ใช้คำว่าบางครั้งมันขึ้นอยู่กับปัญหาที่เราเจอด้วยว่ามันเป็นเรื่องอะไรมันหนักหนาแค่ไหนแล้วมันต้องการแอคชั่นของเราจริงๆไหมเพื่อจะแก้ไขเรื่องบางเรื่องมันไม่ได้ต้องการแอคชั่นของเราจริงๆมันแค่ให้เราอดทนแล้วมันก็จะผ่านไปมันก็มีแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นสิ่งที่มันต้องการตัดสินใจของเราจริงๆผมว่าเราก็ต้องคุยกับตัวเองนิดนึงว่าชีวิตนี้มันไม่มีใครมาช่วยเราแล้วมันก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ถ้าในเมื่อเราพยายามประเมินแล้วว่าสถานการณ์ตอนนี้มันแย่แค่ไหน เราต้องทำอะไร ด้านสติสัมปชัญญะเราเข้าใจแล้วอะมันก็มีแค่ว่าเราก็ต้องฮึบแล้วก็ทำมันอะคือบางทีมนุษย์มันคือด้านอารมณ์ความรู้สึกกับด้านตรรกะและเหตุผลเนาะบางทีมันไม่ได้ไปพร้อมกันไง หน้าที่ของคุณคือคุณต้องพยายามแบบจับมันมาเชื่อมกันให้ได้บางคนคือสมองด้านตรรกะเหตุผลเขาสามารถเข้าใจได้นะว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่เขาอยู่มันแย่แค่ไหน แล้วเขาต้องพยายามทำอะไรบ้างเพื่อให้มันดีขึ้น แต่ด้านอารมณ์เขามันไม่พร้อมมันก็คือสิ่งที่มันต้องมาลิงก์กันให้ได้คือ ใช้คำว่าเรียกว่าการโตเป็นผู้ใหญ่ละมั้งการเอาสองอย่างนี้มาเชื่อมกันให้ได้ในมุมผมนะคือของผมเนี่ยเหตุการณ์ที่เล่าไปก่อนที่จะได้ย้ายไปไต้หวันเนี่ยการที่เราได้เฟลหลายๆอย่างแล้วเราเคยผ่านสถานการณ์ถูกบีบให้เราบีบตัวเองใช้คำนี้ดีกว่าเราบีบตัวเอง เพราะเรารู้ว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนทรัพยากรที่จำกัดและล่อยหลอลงไปเรื่อยๆมันก็เมื่อระยะเวลามันผ่านไปนานมันค่อยๆเปลี่ยนวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตของเราไปเลยสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือว่าเรียนจบการเงินมาณตัวเราเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีมาเรียนรูปแบบการบริหารเงินการทำบัญชีเยอะแยะมากมายอันนั้นก็เป็นองค์ความรู้ที่ใช้ได้และต้องใช้ในการที่จะบริหารกระเป๋าส่วนตัวแต่ว่าอีกบทเรียนหนึ่งที่ผมคิดว่ามันมาก่อนไอความรู้การจดบัญชีทำรายรับรายจ่ายฝากก่อนใช้ออมก่อนสเปนอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะมาถึงสเต็ปพวกนี้สำหรับผมความจนมันบีบให้เราเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการอารมณ์เกี่ยวกับการใช้เงินแล้วผมคิดว่าเป็นสิ่งที่โคตรสำคัญเลยเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วพอมึงเคยแบบว่าเข้าใกล้ความแบบว่าไม่เหลือจะแดกจริงหลายๆอย่างในชีวิตต้องพึ่งพาคนอื่นต้องแบบว่าไปยืมคนนี้ไปกู้คนนู้นแล้วมันก็จะแบบอยู่ในสภาวะชีวิตที่มันก็ค่อนข้างแซดแล้วก็รู้สึกแย่กับตัวเองแต่มึงก็ต้องทนอยู่ไปแล้วเงินที่มีทั้งหมดก็จากที่เคยมีอันนู้นอันนี้ก็มีไม่ได้แล้วมันก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการกับอารมณ์ตัวเองว่าเราจะไม่มีสิ่งนี้แล้วนะรับมันให้ได้ไม่เป็นไรหรอกมันไม่จำเป็นมีความสุขแค่นี้ก็ได้อันนี้ตัดทิ้งไปก็ได้ชีวิตผมผ่านโปรเซสได้มาก็คือหลายๆอย่างมันค่อยๆหลุดไปแล้วเราก็ค่อยๆบริหารจัดการกับอารมณ์ตัวเองว่าทุกอย่างมันยังโอเคอยู่ไม่เป็นไรเราไม่มีก็ได้แล้วพอเราผ่านช่วงนั้นมาได้เนี่ยความสามารถในการที่จะ negotiate กับอารมณ์ตัวเองเวลาอยากได้ของนู่นนี่นั่นหรือจะเป็นคนที่ใช้เงินจุกจิกเยอะของผมมันถูกซ่อมไปจากช่วงเวลานั้นซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าความสามารถในการจัดการอารมณ์ในการที่จะเลือกซื้อของหรือเลือกที่จะไม่ซื้อไม่สเปนอะไรบางอย่างเนี่ยสำคัญมากกว่าความรู้ในการจะทำบัญชีอะไรพวกนี้ด้วยซ้ำใช่ซึ่งบางทีแบบว่ามึงมีความรู้ได้บัญชีก็จริงแต่มึงควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้มึงก็แบบเห็นอันนู้นมึงก็เอาเห็นอันนี้มึงก็เอาแล้วมาจดทีหลังก็คือมันชิบหายไปแล้วก็มานั่งดูความชิบหายที่เกิดขึ้นในบัญชีมึงแค่นั้นเองอันนั้นเป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้แล้วก็อยากจะให้กำลังใจกับหลายๆคนที่เหมือนอย่างนี้ไม่ใช่แค่พี่เต้ดอกไฟอย่างที่หลายๆคนเห็นนะในข่าวเศรษฐกิจมันไม่ดีมาสักพักแล้วมันไม่ได้กระทบทุกคนหรอกแต่ว่ามีหลายคนที่กำลังเผชิญปัญหาที่ยากอยู่ขอให้ทุกคนที่กำลังตึงๆเครียดๆอยู่แล้วรู้สึกไร้ทางออกนะอดทนแล้วก็ค่อยๆบริหารจัดการไปนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะจบไปนะฮะสำหรับเรื่องขายกะเพราไปข่าวแรกเลยข่าวนี้พี่บุ๋มมีเปิดในช่องส่วนตัวเมื่อวานแล้วผมเห็นเล็กน้อยแต่ว่าอันนี้เอามาสอบถามเพิ่มเติมนะเปิดตัวสิ่งที่กำลังจะมาสะเทือนวงการเซลล์ทั่วโลกพี่บุ๋มข่าวอะไรอะไรนะเป็นบริษัทที่จีนหรือไต้หวันนะผมจำไม่ได้แล้วฮ่องกงพี่บุ๋มฮ่องกงพี่บุ๋มมีไปดูดีเทลไปเยอะไหมหรือว่ายังไงคือมันก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดมากฮ่องกงเปิดตัวหุ่นยนต์เซ็ก AI เปิดฟังก์ชันเด็ดขยับได้165ท่าไอ้ชิดปกติผมก็มีอยู่ประมาณ 4-5 ท่าก็เรียกว่ามันก็เต็มอิ่มแล้ว4-5 ท่าต้องใช้165ท่านี่มันน่าจะเป็นเหมือนแบบท่าหลักๆสัก5ท่าหรือ10ท่าแล้วมันก็เป็นแค่ variation ไหมแบบเป็นท่าด็อกกี้แบบด็อกกี้01ด็อกกี้02ด็อกกี้03นี่มันจะอาจจะขยับแขนขยับขานิดๆหน่อยๆแบบนี้เหรอ
อ๋อ มันมีถึง165ท่าเลยเหรอ แต่ว่าไอ้พวกกามาสุตรามันมีเป็นพันเลยนะพี่บ่วง ก็เป็นพันมันก็น่าจะเป็นแค่ variation ป่ะ อ๋อแบบว่าด็อกกี้ยกขาขวาค้างหรือว่า ด็อกกี้ยกขาซ้ายค้างมันก็ถือเป็น2ท่าแล้ว เอา ห มื รือ อ มา แบบ จับ ด็อก หู กี้ ไว้ อะ อะไรอ โอย่าง ก งี้ หลังแอนหลังอะไรอย่างงี้มัน นับเหรอวะไอ้เชี่ยมันไม่ควรจะนับนะไอ้ ไม่ พวกนั้นน่ะ ผมไม่รู้ไง แต่ว่าคือมันสงสัยไงว่ามันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอท่า ประเด็นคือว่า อะไรเนี่ย บริษัทนี้นะฮะ ชื่อว่ามันชื่อว่าอะไรวะบริษัทเนี่ย อะไร lab Somnia Lab Somnia Lab สตาร์ทอัพ อา เจ้าดังฮ่องกงนะฮะ ได้เปิดตัวหุ่นยนต์เซ็กที่เรียกว่าเป็นตัวแรกของโลกอะพี่บวงหรือว่ามันจะนับเป็นตัวแรกไหมมันนับเป็นตัวแรกได้เพราะว่ามันคือ AI เซ็กทอยตัวแรกของโลก แต่ว่ามันไม่ใช่เซ็กทอยตัวแรกของโลกถูกต้องไหม ใช่ ฮ่องกง01นะฮะ บอกว่าทีมกำลังใช้เวลาพัฒนาจากวันนี้ไปอีกประมาณ6เดือนหรือต้นปี 2027 นะฮะ เราจะได้เห็นหุ่นยนต์เสียว AI รุ่นแรกที่สามารถจำชื่อพี่บ่วงได้จำชื่อพ่อพี่บ่วงได้จำหน้าหยีโกได้ทักหยีโกได้เดินไปหยิบของในตู้เย็นมาให้หยีโกได้อะเซ็กทอยที่พี่บ่วงเอาไว้ปี้อยู่บนชั้น3พี่บ่วงมันสามารถเดินลงมาถามว่าหยีโกรับทานอะไรเพิ่มไหมคะให้หนูเอา ไม่เดี๋ยวก่อนพี่บิ๊กมึงพูดเหมือนว่ากูซื้อมาอยู่ที่บ้านแล้ว ไม่พูดถึงว่าฟังก์ชันมันทำได้ขนาดนั้นเลยนะพี่บวงไอ้เชี่ย full size body smooth motion เนี่ย warm with memory เขามีความทรงจำเนี่ย แล้วเนี่ยถูกใจพี่บวงไหมดีไซน์แบบเนี้ย คือผมไม่มีทางซื้อรุ่นแรกมาใช้แน่นอนอ่ะ ใครอยากจะเป็นหนูทดลองก็ตามสบาย หุ่นยนต์สูง 1.75 ก็คือสูงเท่าผมเลยพี่บวงไอ้เชี่ยน้ำหนักราว20 กิโลกรัมนะคือพี่บวงเอามาหมุนเชี่ยอะไรเงี้ยพี่บวงจะทำท่าเฮลิคอปเตอร์อะไรโอ้โหสบายเลยเขามีทำแบบตัวไซส์เป็นดวอฟเป็นคนแคะมีไหมพี่บวงที่บริษัท ไม่น่ามีมั้ง ไม่มี ผก็ product ไม่รู้เว้ย เขายังไม่แตกลายโปรดักต์มานะ อ ก็มีแต่ซาร่ารุ่นแรกที่คนที่เรียกว่ารอสินค้าตัวนี้เนี่ย ได้จับจองในต้นปีหน้านะฮะ เนื้อหาไม่น่าจะมีอะไรมากเขาก็บอกว่าเนี่ย หุ่นยนต์ดังกล่าวสูงขนาดนี้น้ำหนัก20ใช้วัสดุ TPU ผลิตด้วยเทคโนโลยี 3D Printing เรียนแบบสัมผัสของกล้ามเนื้อส่วนชั้นนอกใช้โพลียูรีเทนสูตรน้ำเป็นวัสดุเรียนแบบผิวหนัง พร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิ เพื่อเพิ่มความสมจริงในการดูดจิ๋มพี่บวงคำถามคือ พี่บวงคิดว่าการมาของ AI โรบอทจะมากระเทือนอุตสาหกรรมการขายตัวหรือไม่ ผมคิดว่าถึงจุดหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ของอุตสาหกรรมการให้บริการทางเพศอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่น่าจะเป็นเร็วๆนี้หรอก มันน่าจะต้องพัฒนาไปอีกไกล ซาร่ามาแบบนี้ถ้าสมมุติว่าของตรงปกเนี่ย แต่ว่าของจีนบางทีมันก็ไม่ตรงปกไงใช่ไหมล่ะ ใช่ แต่ผมว่ามันปฏิเสธไม่ได้เลยว่า อันนี้มันเป็นก้าวแรก ก้าวแรกที่น่าสนใจ ก็คือเอาไว้เนี่ย ผมว่ามันจะเป็นภาพแบบพี่บิ๊กจำไอ้รถขับเองของอีลอนมัสได้ไหม จำได้แท็กซี่โรโบแท็กซี่ อีลอนมัสเขาโฆษณาไว้เป็นโรโบแท็กซี่ไง คือมึงซื้อรถมา แล้วมึงให้รถมันไปขับเป็นแท็กซี่ แล้วมึงก็เก็บตังค์ผมว่าเอาไว้อันนี้ก็คือ มึงไปซื้อหุ่นยนต์มา แล้วมึงไม่ได้มาปี้เอง แต่ว่ามึงปล่อยให้หุ่นยนต์มันไปปี้กับคนอื่น แล้วมึงก็เก็บตังค่าปี้ไง ก็คือหุ่นยนต์มันแพงใช่ไหมล่ะ ฟาร์มเหรอ หุ่นยนต์มันแพงคนอื่นมันแบบว่าไม่สามารถซื้อตัวหุ่นยนต์มาได้อะมึงก็ซื้อมาแล้วมึงก็ปล่อยเช่า แล้วมึงก็อาจจะมีแบบหุ่นยนต์อยู่ในบ้านยืนเรียงกันแบบว่า30-40 ตัวเงี้ย แล้วมันก็เดินออกไปทำงานของมันอะแล้วมึงก็รอเก็บตังค์ ไอเดียธุรกิจพี่บวงมาแล้วเหี้ยคนแม่งแย่งกันทำชิบหายอ่ะ คือมึงก็แบบมึงก็เป็นแมงดาแหละ แต่ว่ามึงไม่ได้ทำกับมนุษย์ไง คนมันก็ไม่น่าจะสนใจแล้วไหมมันก็เป็นแมงดาที่ปล่อยหุ่นยนต์ให้ไปขายตัว มันก็ไม่น่าจะผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมปะ สมมุติว่าผมไปเช่าตึกแถวอยู่ที่ถนนจันทร์ใกล้ๆพี่บวงเลย ผมเอาทำห้องมาเลย แล้วผมก็สั่งหุ่นยนต์เนี่ยต้นปีหน้าผมสั่งหุ่นยนต์นี่ใส่เข้าไป10 ตัว แล้วปล่อยให้คนปี้อย่างเงี้ยเก็บตังค์คำถามคือตำรวจเดินมาถึงเนี่ยผมอะทั้งตึกเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตมีผมนั่งอยู่คนเดียว นั่งเกาไข่อยู่ จับผมได้ไหม
ผมผิดไหมผมทำอะไรผิด ผมว่าในมุมหนึ่งอ่ะ มันก็ไม่น่าจะผิดกฎหมายนะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าหรือว่ามันผิดกฎหมายในมุมว่ามึงขายเซ็กทอยวะเพราะว่าเซ็กทอยมันผิดกฎหมายไง อ๋อ มันต้องดูว่าในมุมของกฎหมายมองว่าสิ่งนี้เป็นเซ็กทอยหรือเปล่าใช่ไหม แล้วมึงจะระบุว่าเป็นเซ็กทอยยังไง อันนี้เป็นหุ่นยนต์เดิน AI นะคุยได้นะ ไม่ได้เป็นแค่แท่งเป็นรูปจูเลยเป็นรูปจิ๋มนะ ใช่ผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นเรียกว่าช่องว่างทางกฎหมายแล้วก็เพราะว่าพี่บิ๊กรู้ไหมว่าจริงๆกฎหมายประเทศไทยอ่ะค้าประเวณีไม่ผิดนะ ใช่ ที่ เห เมื่ ร อ อ วานผมไปนั่งดูกฎหมายมา ใช่เหรอ ที่ผิดคือถ้ามึงเป็นธุระจัดหา คือถ้ามึงเป็นคนกลางที่มึงแบบคอยปราบอากาศหรือว่าอีกอันนึงก็คือ มันมีกฎหมายเขียนไว้เลยว่า ถ้ามึงอ่ะไปพยายามบอกผู้หญิงว่าแบบเฮ้ยขายเปล่ากลางที่สาธารณะทำให้ผู้หญิงเกิดความอับอาย มึงไปเรียกว่าตื้อเขาอ่ะ อันนั้นอ่ะเขาฟ้องมึงได้ แต่ว่าถ้ามึงพิมพ์ไลน์ไปส่วนตัว มึงพิมพ์ไลน์ไปส่วนตัวหรือว่าแบบนั่งกินข้าวกันอยู่2 คนแบบเอ้ยขายเปล่า มึงไม่ผิดนะเว้ยเขาขายเขาไม่ผิดนะ ไม่มีข้อกฎหมายครอบคลุมเรื่องนี้นะจริง ๆ แล้วอ่ะกูไปนั่งดูกฎหมายมา เหรอมีทนายยืนยันไหมเนี่ย ตรงเนี้ยผมก็เลยอยากรู้ว่าแบบไอ้เชี่ยมีทนายที่แบบว่าเขาสามารถมายืนยันได้ไหมว่ามันมีข้อกฎหมายที่มันผิดนะ เพราะว่าข้อกฎหมายที่กูไปดูมา คือมันก็บอกแล้วว่ามันมีพรบเกี่ยวกับการต่อต้านการหลักๆ คือเขาไม่อยากให้มันมีซ่อง แล้วก็เขาไม่อยากให้มันมีพวกตัวกลางเพราะพวกตัวกลางมันจะไปลักพาตัวเด็กมา มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องค้ามนุษย์ไง นึกออกไหมแต่ว่าถ้าแบบดีลกันตรงๆอ่ะ เท่าที่กูเห็นไม่มีมาตราไหน พูดถึง นั่นแสดงว่าไอเดียในการฟาร์มคนปี้เนี่ยเขาสามารถทำได้ คือผมเลยคิดว่า ถ้าคุณไม่ได้ประกาศว่าอันนี้คือเซ็กทอย คุณไม่ได้ประกาศว่าเฮ้ยมึงมาปี้เลย แต่ว่าคุณแค่ประกาศเป็นในว่าแบบ เอาเช่าหุ่นไปเที่ยวไปกินไปดื่มแล้วแต่จะทำอะไรก็ได้3 ชั่วโมงแล้วเอามาคืน นึกออกไหมมันก็ไม่มีอะไรที่มันบ่งบอกว่า อันนี้มึงขายเซ็กทอย มันไม่มีอะไรบ่งบอกว่า คนมาซื้อมันตั้งใจที่จะมาปี้ปะ มันก็เป็นช่องโหว่ของกฎหมายที่แบบมันเทาๆไงมันไม่ได้มีกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนไงในปัจจุบัน ถ้ามึงจะปี้อะไรมันก็ปี้ได้อยู่แล้ว แตงโมก็ปี้ได้พี่บวงไอ้เชี่ยมันไม่ต้องเป็นหุ่นยน มัน ต์ห ก็ รอก ใช่ไง ใช่ไงถ้าเกิด มัน ว่า ก็เลยถึงต้องบอกไงว่ามันดูแบบ อาจจะเป็นเรื่องเทาๆไหมก็ แล้วพี่บวง เป็นธุรกิจที่ดูไม่ได้ถูกกฎหมายแต่ก็ไม่ได้ผิด ถ้าพี่บวงเป็นนายกเนี่ยท่านนายกบวงชัยธวัฒน์พิสิทธิพรเนี่ยนายกคนที่33ของประเทศไทยเนี่ยพี่บวงจะปกป้องแรงงานผู้หญิงที่ขายบริการโดยการแบน AI เซ็กโรบอทเนี่ยพี่บวงจะปกป้องอุตสาหกรรมของการบริการของคนไทยไหมหรือพี่บวงคิดว่ามันก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องปล่อยให้เขาเข้ามาแล้วก็ผู้ที่อยู่รอดก็ผู้ที่การแข่งขันสูงอย่างเงี้ยหรือยังไง คือผมคิดว่ายังไงมันก็จะมีความแตกต่างระหว่างมึงปี้หุ่นยนต์กับมึงปี้คนจริงๆเว้ยอย่างน้อยๆก็ในยุคช่วงกลางๆแล้วกันไม่เรียกว่ายุคแรกนี่มันน่าจะแบบหุ่นยนต์มันน่าจะเงอะงะมากแต่ยุคกลางที่มันเริ่มมีการพัฒนาแล้วอะผมว่าคนน่ะมันต้องพัฒนาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันเหมือนมันเป็นตลาดไฮเอ็นด์นึกออกปะคนไม่มีตังค์มึงก็ไปปี้หุ่นยนต์ราคาถูกๆคนมีตังค์มึงก็ปี้คนราคาแพงๆ แต่ว่า ให้ผม perfection ผมเดาว่า development มันน่าจะเป็นแบบนั้นนะในตลาดการค้าประเวณี แต่สิ่งที่มันจะเป็นคือว่า AI มันจะ beat perfection ได้ก่อนนี่พี่บวงมึงดูสภาพอย่างซาร่าสมมติว่าทำได้อย่างเงี้ยมนุษย์มึงเอฟฟอร์ที่มึงจะใส่เข้าไปอ่ะ มันมีสิ่งหนึ่งของมนุษย์ที่ยังไงหุ่นยนต์มันก็ไม่มีทางเรียนแบบได้เว้ย คืออะไร ก็คือแค่ความรู้สึกที่ว่าตอนนี้กูกำลังปี้มนุษย์อยู่ คือต่อให้หุ่นยนต์มันจะสวยแค่ไหน มันจะมีอิโมชันเหมือนคนได้แค่ไหน แต่ถ้ามึงรู้ว่าอันนี้มึงปี้หุ่นยนต์อยู่อะอารมณ์มันจะไม่เหมือนกับมึงปี้มนุษย์อะผมว่ามันมีความต่างตรงนี้อยู่ในมนุษย์ มันเหมือนอารมณ์แบบว่ามึงเห็นงานศิลปะที่มือคนวาด กับมึงเห็นงานศิลปะของ AI อ่ะ แต่ว่ามันก็ทดแทนได้ในระดับหนึ่งอ่ะพี่บวงเหมือนที่พี่บวงบอก ใช่ ว่า ผมถึงได้บอกไงว่ามันทดแทนได้ในระดับหนึ่ง ผมเลยคิดว่า development ของตลาดนี้มันจะกลายเป็นว่า คนไม่มีตังค์ไปปี้หุ่นยนต์ เพราะว่าหุ่นยนต์จะ ราคาถูก เกลื่อนตลาดแล้วก็ราคาถูก สะอาด ในขณะที่
คนที่ทำงานแบบเนี้ยมันจะถูกคัดสกิลคัดเกรดก็คือถ้าสมมติสกิลมึงไม่ถึงอ่ะมึงไม่สามารถมาขายตัวได้เพราะว่าถ้าคนมันมาปี้มึงแล้วมันไม่พอใจมันก็ไปปี้หุ่นยนต์ดีกว่าแล้วมึงก็จะอยู่ในตลาดไม่ได้อันนี้พูดในเชิงธุรกิจเลยนะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็จะเหลือแต่คนที่แบบว่ามันเป็นโปรเฟชชั่นอลด้านนี้แล้วก็สามารถคิดราคาพรีเมียมได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในมุมของนายกมันก็ไม่จำเป็นต้องแบนหุ่นยนต์แต่มันต้องหาทางที่จะผลักดันให้คนมันสามารถแบบว่ามีสกิลมาอยู่ในด้านนี้ได้ถ้ามึงคิดว่าอันนี้มันเป็นอุตสาหกรรมที่มันยังสำคัญกับประเทศจริงๆหรือมันทำเงินกับประเทศได้เยอะแต่ผมว่าวันนั้นน่าจะไม่มาถึงนะในไทยคาดการว่าตัวหนึ่งเนี่ยราคาเปิด 1.6 แสนนะเรียกว่าซื้อมอไซค์ดีๆคันหนึ่งมาปี้ก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงพี่บวงทุกวันนี้ถ้าอยากจะปี้พี่บวงทำได้เลยพี่บวงสามารถแอฟฟอร์ดน้องซาร่ามาโดนพี่บวงสเวิร์ฟเกิร์ฟไปสัก4สวีปกีฟผมว่าก็พี่บวงก็ทำได้นะฮะแล้วชื่อของเขาที่เขาตั้งมาก็คือ Intimacy Robotics หรือ Love Machine เป็นไงพี่บวงทำไมมึงไม่ตั้งเป็นแบบว่า Sex Machine ไปเลยเพราะว่า Sex Machine มันเป็นชื่อของพี่บวงไงมันทับลายกันไม่ได้โอ้โหเชี่ยนี่นะฮะพี่บวงเขาบอกว่าเปลี่ยนหัวได้ด้วยจำพี่บวงได้หน้านี้ไม่พอใจมึงเปลี่ยนเป็นหน้าอื่นได้จำพี่บวงได้ดีกลิ่นดีโหพี่บวงสัมผัสดีมีอุณหภูมิพี่บวงกูบอกมึงเลยว่าผู้หญิงมีสั่นสะเทือนมาแล้วสิ่งเนี้ยมีสั่นสะเทือนผมว่าไม่นะไม่สั่นสะเทือนผมว่าเอาจริงมันจะเป็นว้าวแฟกเตอร์มันจะเป็นช็อคแฟกเตอร์ก็คือมึงอาจจะว้าวในช่วงแรกๆมึงปี้แม่งไปสัก5 รอบมึงก็จะรู้สึกว่าแบบเชี่ยกูกลับไปปี้คนดีกว่าผมว่ามันจะเป็นงั้นเว้ยจริงเหรอผมว่ามันจะเป็นงั้นไม่แน่นะอันนี้เป็นการคาดคะเนเฉยนะฮะไม่ได้เป็นแฟกต์นะฮะใช่มันเป็นการคาดคะเนแต่ผมคิดว่าคนเรามันโดยเฉพาะคนที่แม่งคิดจะซื้อหุ่นยนต์มาปี้มันจะเป็นคนที่แบบแป๊บเดียวมันก็จะเบื่อแล้วมันก็จะเปลี่ยนแต่ว่าอันนี้คิดว่าใช่ผมเห็นด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะพูดถึงเรื่องของการผลิตอีกนิดนึงเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้พูดตลกติดตลกอะไรนะแต่ผมคิดว่าถ้ามันมีหุ่นคนแคะมันก็ต้องครึ่งราคาพี่บวกเพราะว่ามันใช้วัตถุดิบน้อยกว่าครึ่งนึงใช่ไหมล่ะก็ make sense นะmake sense อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ทำแบบหุ่นยนต์ไม่ได้นะเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยต่อให้เขาเป็นมนุษย์อะพี่บวงก็ต้องจ่ายราคาเต็มนะการบริการมันเหมือนกันไงสิ่งที่มึงได้อะมันเหมือนกันแต่ว่าหุ่นยนต์เนี่ยเวลาเราซื้อเป็น product เนี่ยถ้าเราคิดเป็นแบบเป็นเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยมันก็ครึ่งใช่ไหมข่าวต่อไปพี่บวงเป็นไงข่าวของอันนี้ผมคุยแบบว่าสืบเนื่องต่อเนื่องเลยนะพี่บวงเห็นไหมว่าอีลอนมัสก์มีออกมาโพสต์หรือพูดอะไรอย่างที่เป็นข่าวเมื่อประมาณอาทิตย์ของพี่แดนนี่นี่เป็นข่าวเก่าอีกหนึ่งที่เขาให้ว่าเขาคาดคะเนว่าในมุมมองเขาเนี่ยมีโอกาสที่ 10-20% ที่ AI จะทำลายสังคมมนุษย์ในอีกแค่10 ปีข้างหน้าก็ดูมีความเป็นไปได้นะเฮ้ยใช่เหรอวะ10 ปีใกล้มากพี่บวงไอ้เหี้ยเราอายุ46สังคมมนุษย์แบบพังทลายแล้วเหรอด้วย AI อ่ะเอางี้ก่อนดีกว่ากูว่ามันมีโอกาสที่10 ปีข้างหน้าเนี่ยสังคมมนุษย์จะพังไม่ต้องเกี่ยวกับ AI หรอกจากปัจจัยอะไรมันมีภาพหนึ่งที่ตอนนี้ผมว่ามันยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่ในอินเทอร์เน็ตแต่มันเป็นภาพที่ถ้าพี่บิ๊กดูแล้วมันก็ค่อนข้างน่ากลัวนะเป็นภาพถ่ายเด็กนักเรียนที่โรงเรียนเกาหลีใต้คือเป็นภาพถ่ายของวันเข้าเรียนวันแรกของนักเรียนในชั้นนั้นมีเด็กนั่งอยู่1 คนพี่บิ๊กทั้งชั้นมีเด็กนั่งอยู่1 คน What คือการที่ประชากรมันไม่มีประชากรเกิดใหม่แล้วมันจะล้มเป็นโดมิโนเนี่ยมันคือของจริงในหลายๆประเทศแล้วที่ตอนนี้มันมีหลักฐานมาให้เห็นแล้วพี่บิ๊กรู้ไหมมันไม่ได้มีโรงเรียนเดียว ในย่านของคนรวยเนี่ยไอโรงเรียนแบบเนี้ยผมเพิ่งมาดูข่าวมามีประมาณ20 กว่าโรงเรียนแล้วทั่วเกาหลีใต้มีประมาณ200 กว่าโรงเรียนที่ไม่มีใครเลยทั้งชั้นคือปีนี้ปีการศึกษาใหม่เด็กป.1 ที่จะเข้ามาเรียนในโรงเรียน
ทั่วประเทศอ่ะมีหลายร้อยโรงเรียนที่จำนวนเด็กเป็นศูนย์อันนี้ของเกาหลีใต้ของไทยผมไม่รู้ว่ามีเอ่อประกาศอะไรหรือมีเรื่องราวที่มันเป็นแนวนี้ออกมาไหมแต่คือผมคิดว่าเรื่องแบบเนี้ยมันทำให้หลายๆอย่างมันพังแบบเป็นโดมิโนได้ภายใน5 ปี 10 ปีเนี่ยแหละถ้ามันไม่แก้คือผมคิดว่ามันยังอยู่ในจุดที่มันยังพอแก้ได้นะต่อให้อะไรมันจะบาดซบมากๆแล้วก็ตามแต่ว่ามันอาจจะใกล้เลยจุดนั้นไปเต็มทีแล้วอ่ะ ไอ้ปัญหาประชากรจะแบบ collapse เนี่ย ปัญหาแบบเด็กเกิดใหม่น้อย อ๋อนี่พี่บวงกำลังพูดถึงประเด็นของไม่ได้พูดถึงระบบของมนุษย์ของเรา แต่ว่าไม่ได้พูดถึงว่า AI จะเข้ามาทำลายระบบเราแต่เราพูดถึงว่ามนุษย์เราอะแค่มนุษย์เรากันเองเนี่ยเราก็ ใช่ ตอนนี้มันก็มีปัญหาเยอะแล้ว แล้วพอมันการเข้ามาของ AI ผมคิดว่าการเข้ามาของ AI เพียวๆอ่ะ มันไม่ได้มามีโอกาสทำให้อะไรมันพังหรอก แต่ว่ามันไปเรียกว่า amplify หรือว่าไปขยายปัญหาอื่นที่มีอยู่แล้วก็คือปัญหาเด็กเกินใหม่มันมาจากการที่คนมันไม่ค่อยปี้กันไม่ค่อยมีครอบครัวใช่ปะแล้วมึงมี AI เซ็กโรบอทมามึง AI ที่มาคุยแก้เหงาคนแม่งก็ยิ่งไม่ไปมีปฏิสัมพันธ์กันยิ่งไม่จับคู่ยิ่งไม่แต่งงานยิ่งไม่ปี้กันใช่ปะแล้วไหนจะเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียอีกที่โซเชียลมีเดียก็มาขยายปัญหาการที่คนไม่ปี้กันอีกแล้วพอ AI เข้ามามันก็ไปขยายความรุนแรงของไอโซเชียลมีเดียนั้นอีกแล้วนายกบวงต้องแบนไหมมันฟังแล้วมันก็ดู make sense ผมก็เลยถามนายกบวงไงว่านายกบวงจะเลือกแบนการคุกคามของไอ้พวก Skynet หรือว่าพี่บวงจะปกป้องแรงงานผู้หญิงที่เขาต้องแบบว่าทำให้ผู้ชายสำเร็จความใคร่เนี่ยต้องปกป้องอุตสาหกรรมนี้ไหมนายกบวงไม่มันห้ามยังไงมันห้ามไม่ได้ดิเราก็ไม่ให้ทำสิ่งแบบนี้ไงก็เหลือแต่อภิสิทธิ์ให้ในการแบบสำเร็จความใคร่มันยังคงอยู่กับมนุษย์มันก็เป็นอำนาจของนายกมันจะคนมันชักว่าวมันติ้วจิ๋มมันจะช่วยอะไรกับการเพิ่มประชากรพี่บิ๊กต่อให้มึงไปแบนไม่ให้มันไปปี้หุ่นยนต์มันก็ชักว่าวอยู่ห้องอยู่ดีอย่างน้อยให้ไปลงกันเองมันก็แบบว่าเป็นออปชั่นเป็นมนุษย์นั่นน่ะแหละก็คือมึงต้องมีกฎหมายที่จะบังคับให้คนมันปี้กันโดยที่ไม่ใช้ถุงยางใช่ปะล่ะใช่ไม่ใช้แบบว่าการคุมกำเนิดใช่อย่างนี้แม่งก็ไม่ต่างกับว่ารัฐบาลบังคับข่มขืนประชาชนแล้วป่าววะเชื่อเป็นไปได้ไหมพี่บ่วงที่แต่มันมีวิธีที่มันจะทำให้คนยอมที่จะปี้กันเองนะพี่บิ๊กโดยที่รัฐบาลไม่ต้องบังคับทำยังไงรัฐศาสนามันมีอยู่ศาสนาหนึ่งนะพี่บิ๊กแบนถุงยางใช่เหรอแบนการคุมกำเนิดศาสนาเลยว่าแบนถุงยางไอ้เชี่ยไม่เคยได้ยินไม่มีเหรอศาสนาที่แบนถุงยางมีปะเนี่ยมีศาสนาแบนถุงยางเหรอวะถ้าจะไม่ผิดนี่ศาสนานั้นนี่มีเมียได้4 คนด้วยนะเยสลามาสกีทีนี้ปัญหานี้มันก็ไม่มีในศาสนาเลยมันก็แค่เปลี่ยนคนเข้ามารับศาสนามันก็ยอมอยู่แล้วไงมันยอมรับข้อกำหนดอยู่แล้วมันไม่ได้เป็นการบังคับไงพี่แบบเชื่อมันเป็นทางออกที่มันแก้ทางนี้จริงเหรอพี่บ่วงไอ้เหี้ยไม่จริงๆแล้วเราเคยมีบทสนทนานี้กันไปแล้วนะพี่บิ๊กก็คำถามที่ว่าในมุมนึงมึงคิดว่ามึงโอเคไหมกับการที่ก็คนรุ่นเรามันก็จบแค่รุ่นเราก็ได้เราก็ตายไปผมโอเคแล้วไม่มีคนรุ่นใหม่ต่อมาพี่บ่งโอเคปะล่ะผมโอเคพี่บิ๊กจำไม่ได้หรอว่าไอ้บทสนทนานี้มันไปต่อยังไงจำได้ไงก็คือถ้าสมมุติว่ามึงบอกว่ามึงโอเคนะมึงชิบหายแหละทำไมถ้าสมมุติมึงบอกว่ามึงยอมให้มนุษย์สูญพันธุ์ไปก็ได้สังคมมนุษย์พังไปก็ได้คำถามคือทำไมความคิดสุดโต่งของมึงถึงต้องเป็นที่ยอมรับด้วยแล้วถ้าสมมุติว่ามึงสามารถมีความคิดสุดโต่งได้มันก็ต้องมีความคิดสุดโต่งอีกด้านกลุ่มคนที่มันไม่ยอมให้มนุษย์สูญพันธุ์มันก็ต้องทำทุกทางเพื่อที่จะให้มนุษย์มันไม่สูญพันธุ์ถูกปะการที่มันจะสุดโต่งไปได้ถึงที่สุดคืออะไรก็คือบังคับข่มขืนเพื่อที่จะขยายเผ่าพันธุ์ต่อไปไงเพราะฉะนั้นไอแนวคิดที่ว่ากูถึงได้บอกว่าแนวคิดที่เอ็กซ์ตรีมว่าแบบช่างแม่งมันก็ปล่อยให้คนมันตายยุคนี้ยังไงชีวิตมันก็ไม่มีความหมายอะไรอยู่แล้วกูไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
เนี่ยมึงเข้าทางความสุดโต่งอีกทางหนึ่งเลย ก็คือมึงบอกว่าชีวิตมึงไม่มีความหมายใช่ไหมงั้นมึงก็มาผลิตลูกให้กู มันก็ไม่ขนาดนั้นพี่ชายเชี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่ามันก็ไร้ความหมายเลยผมก็แค่ว่าเชี่ยผมมีไม่ไหวอะผมก็ไม่มีไงผมไม่ต้องแบบว่าช่วยโลกโดยการที่จะต้องแบกภาระที่เรารับไม่ไหวในมุมผมอะผมไม่ได้แบบไปสุดขู่ขนาดนั้นพี่วง ถ้าสมมติว่ามึงอยู่ตรงกลางมันก็คือ กลางๆ ขอความร่วมมือไงช่วยกัน ขอความ ปี้หน่อยแบบนั้นน่ะ ไอ้เรื่องปีอะไม่ต้องขอก็ช่วยแต่ว่าไอ้ที่ ก็ ช่วย ปี้ ให้ แบบ ไม่ ไม่ ได้ ไม่ใส่ถุงยางไม่คุมกำเนิดอ่ะ เอ้าแล้วเมื่อกี้พี่บุ๋มเพิ่งขายถุงยางไปเฮียแล้วมันเข้าคอนเซ็ปต์ไหมเนี่ยเอาเข้าเลยแล้วกันตัดเข้าเลยอ่ะ อ้าวก็ในระหว่างนี้คุณไม่รู้จะทำอะไร คุณไม่อยากมีลูกอ่ะ คุณไม่ได้มองภาพใหญ่ คุณก็แค่ซื้อถุงยางไปใช้เนี่ยถุงยางโอยเนี่ยใช่ไหมลิงก์ในพิมพ์คอมเมนต์หรือว่าในรายละเอียดด้านล่าง แต่ว่าอันนี้นี่มวลมนุษยชาติสูญสิ้นนะถ้าเกิดว่าใช้อันเนี้ย ก็ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะช่วยชาติด้วย แล้วคุณอยากช่วยเราด้วย คุณก็ผลิตลูกไปก่อน มีสัก2-3 คนแล้วคุณค่อยซื้อถุงยางไปใช้ก็ได้ ก็ยังไม่เสียหายป่ะ นี่ไงคุณก็ได้ผลิตทายาทด้วยช่วยชาติช่วยโลก ช่วยจำนวนประชากร แล้วคุณก็ได้ช่วยเราสนับสนุนเราผ่านทางการซื้อถุงยางด้วย ซื้อผ่านตรงนี้ทุกความสุขของคุณจะได้ถูกแบ่งมาที่บิ๊กบวงเล็กๆน้ ใช่ อยๆนะครับ มันมีวิธีเยอะแยะใช่ไหม ใช่ สมมุติว่าคุณแบบเป็นเด็กอายุ21กำลังกัดมันเลย คุณแบบว่าไม่ช่วยตัวเองไม่มีเพศสัมพันธ์มาสัก5 วันอย่างเงี้ยหูยน้ำเต็มกระโปรงแล้ว คุณสามารถซัดได้3-4 รอบติด รอบแรกคุณก็ยังไม่ต้องใส่ถุงยางนี่ใช่ปะคุณไม่ต้องใส่ถุงยาง คุณจะทำอะไรทำไปมีลูกปุ๊บติดปุ๊บคุณค่อยใส่ถุงยางรอบ2เอาได้เหมือนกัน มันเป็นวิธีแก้ไขปัญหาที่เราอาจจะต้องแอพพลายความคิดนิดหน่อย แต่มันก็ทำได้ใช่ไหม พูดถึงเรื่องปี้กันเนี่ยมีข้อมูลความรู้หนึ่งอยากจะเอามาแชร์นะเพิ่งเห็นผมไม่รู้คนอื่นสำหรับคนอื่นอาจจะเป็นความรู้ที่รู้อยู่แล้วแต่ผมเพิ่งเห็นวันนี้เลยเอามาแชร์อาจจะมีบางคนที่ไม่รู้เหมือนผมความเชื่อที่ผิดๆนะฮะของรุ่นเรานะฮะมันหลอกกันในพวกเด็กเหี้ยหลอกกันในโรงเรียนวัดอะบอกว่าชักว่าวไปเยอะแล้วแบบโตขึ้นมาผมร่วงอ่ะพี่บวงมีคนเคยถามพี่บวงว่าชักว่าวมากๆผมร่วงป่ะครับพี่อะไรเงี้ย ผมร่วงไหมอ่ะ ไม่แต่ว่าวันเนี้ยพี่วงผมไปดูคลิปคุณหมอคนหนึ่งคุณหมอเนี่ยเขาเป็นคุณหมอผมเนี่ยเขาออกมาให้ข้อมูลวันนี้เขาบอกว่า ในความเป็นจริง มันขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์มึงว่ามึงได้ไอโคนผมมึงอะมึงได้ตัวที่มันเซนซิทีฟกับฮอร์โมนชายมากน้อยแค่ไหน มันเป็นกรรมพันธุ์ส่วนค่อนข้างใหญ่ แต่ไอเรื่องชักว่าวเนี่ยไม่มีผลมากขนาดนั้นไม่ว่ามึงจะชักมากชักน้อย ถ้าเกิดจะเอาว่ามีปัญหาเขาบอกว่าต้องอย่างน้อยวันละ30มันก็มีแค่พี่บวงคนเดียวที่ทำได้คนทั่วไปมันก็ทำไม่ได้เฮีย ไม่ใช่ผมก็เดือนหนึ่งมันก็50-60เต็มที่วันละ30ใครมันจะไปทำได้ เดือนหนึ่ง50-60เลยเหรอพี่บวง โอ้โห50มันก็เฉลี่ยวันละรอบ2 รอบเองนะพี่บิ๊ก อ๋อโอเคโอเคก็ประมาณนั้นอะเรียกว่ามาตรฐานทั่วไป แต่คุณหมอก็บอกว่า ไอ้ที่มีความสุ่มเสี่ยงจะทำผมร่วงอะในกรณีที่ไม่ชักว่าวอั้นไปแบบ7 วัน14 วันอะเขาบอกแบบนี้ถ้าผมเข้าใจนะมันมีโอกาสนะที่จะเพิ่มปริมาณฮอร์โมนมากกว่าที่จะเป็นฮอร์โมนสไปค์อย่างที่คนเข้าใจผิดกันว่าเฮ้ยพอชักว่าวปุ๊บฮอร์โมนชายพุ่งปี๊ดทำให้ฮอร์โมนชายมึงแบบยิ่งเพิ่มเขาบอกไม่ใช่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามึงเก็บเอาไว้นั่นแหละมีโอกาสสุ่มเสี่ยงมากกว่าด้วยซ้ำแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันขึ้นอยู่กับพันธุกรรมว่ามึงได้ยีนมึงได้เซลล์ตัวโคนผมมึงมาแบบไหน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ให้คนเข้าใจผิดนะแต่ว่าถ้าคุณมีคู่ที่ทำให้คุณไปสเวิร์ฟเกิร์ฟเนี่ยคุณก็ไม่ต้องช่วยตัวเอง คุณสามารถไปที่พินเมสเซจและข้างใต้ description ได้กดไป1 จึ้งซื้อเผื่อไว้หน่อยก็ได้นะแล้วอย่างที่บอกไปทุกครั้งที่ใส่ถุงยางโอยเหมือนมีบิ๊กบ่วงซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้ากำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เป็นเหมือนแบบว่ามันต้องขายกันขนาดนั้นเลยเหรอพี่บิ๊ก อ้าวทำไมอ่ะ ไม่เหมือนนะมันอาจจะแบบว่าลุกล้ำความเป็นส่วนตัวไปสักนิดไงไม่ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ยืนอยู่ข้างนอกก็ได้รอฟังเรื่องเล่าแล้วกันฟังเสียงก็พอฟังเสียงก็พอโอเคลดความลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวสักนิดนึงข่าวต่อไปเราจะเข้าข่าวดาร์กแล้วเราจะไม่มีข่าวเฮฮาปาร์ตี้แล้วที่เชี่ยพี่บิ๊กผมบอกให้อะไรพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนแม่งซื้อไปแล้วแม่งไปคิดจริงนะจริงเหรอแบบกำลังโยกอยู่แบบแม่งคิดว่าแบบพี่บิ๊กซ่อนอยู่ในตู้แล้วหำหดไอ้เชี่ยกลายว่ามึงทำให้ลูกค้าแบบหำหดอย่างเงี้ยผมล้อเล่นนะผมไม่ได้ไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าจริงๆฉุกคิดขึ้นมาแบบกำลังแบบโยกอยู่มันฉุกคิดปุ๊บเชี่ยหำหดสัตว์เลยพี่บิ๊กมึงพูดอะไรพี่อะไรเนี่ยแบบเนี้ย
อ้าวแต่มันอาจจะมีบางกรณีที่เขากำลังสเวิร์ฟอยู่แล้วเขานึกถึงหน้าผมแล้วเขาก็อ้าวเอาอย่างแล้วเคสอย่างงี้ไม่ต้องขอบคุณผมเหรอ มันจะมีเคสแบบนั้นเหรอ มีเฮียคนเราโอ้โหพี่บวกคนเรามัน108,900นะลูกพ่อเกิดมาท้องพ่อท้องแม่คนละท้องอ่ะ ไม่เหมือนกันหรอก เอาไปนว่าถ้าสมมุติใครมีประสบการณ์นั้นก็อย่าลืมมาพิมพ์ เรียกว่าบอกเล่า90ต่อกันด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณมากนะฮะ ไปที่ ตอ ข่าน ว นี้โอย อ่า มีไซส์อะไรครับ อนาคตจะมี58ไหม ๆ ตอนนี้มีแค่52ครับ อนาคตนี่อาจจะต้องไปดูอีกทีนะ ว่าน็อตเขาจะทำไหม 58นี่ค่อนข้างยากนะ ผมว่าซื้อแม็กมาเย็บหัวกระดอก็ได้นะฮะ ใช้แบบชั่วคราวไปก่อนน่ะ พี่บวงเห็นข่าวไอ้นี่ไหมต้นสัปดาห์นี้ หรืออาจจะเป็นข่าวจากอาทิตย์ที่แล้วก็ได้ก็คือ ข่าวคุณครูบ่นเด็ก Gen Z อะ อืม เขาบอกไอ้เด็ก Gen ใหม่มันหัวรุนแรงอะแล้วโอ้โฮแค่ครูด่าเด็ก ปรากฏการณ์ครูด่าเด็กคนกดไลค์แบบ 150,000 200,000 พี่บวกผมไม่รู้ว่ามันยอดเท่าไรตอนที่ผมเห็น 100,000 มั้งจำไม่ผิด อืม ครูแดง ครูบอกว่า อันนี้ผมรีรันนะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ดูข่าว เป็นครูมา37ปีนะครับก็คือน่าจะเป็นครูรุ่นคุณครูของพวกเราด้วยไหมพี่บวง เขาสอน Gen Y มาแล้วเขาก็ไปสอน Gen Z ถ้าเกิดว่ามึงสอนมา37ปีคือมึงเจอข้าม Gen มาประมาณ3 Gen แล้ว คุณครูโพสต์ว่า ลูกศิษย์รุ่นแรกอายุ45บวกสอนพ่อแม่มันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ไม่มีลูกศิษย์รุ่นไหนอุบาทได้เท่าเด็ก Gen เหี้ยนี่อีกแล้ว แล้วก็เสียงแตก เสียงส่วนหนึ่งเข้าไปซัปพอร์ตโอ้โฮเด็กเหี้ยนี่ Gen นี้แม่งหนักจริง หนักเรื่องปิ้งย่างแม่งหนักจัดเลยพี่บวง อีกคนในกลุ่มหนึ่งก็บอก Gen ไหนมันก็เหมือนกันหมดอะมันก็มีทุก Gen อะมันก็ความอดทนต่ำโอ๊ยเป็นครูมานั่งด่าเด็กอะไรแบบนี้ออกสื่อ ความอดทน เขาบอกว่า จิต เป็น วิญญาณ เด็ก Gen Alpha แล้วเปล่า? Alpha ไม่ใช่ เหรอ? Gen Z แล้ว ตอนนี้ Gen Alpha แล้ว ต่อจาก Gen Z อ๋อเขาด่า Alpha เหรอ? ด่า Alpha อื อะ ม พี่บวงคิดว่ามันเป็นมุมไหนมากกว่าระหว่าง ซ้ายคือ มันเป็นที่ Gen กับไม่เกี่ยวเรื่อง Gen อยู่ ผ ฝั่ง ม ครู ว่า แด ไม่ ง เกี่ยวนะ ยุคไหน ๆ มันก็มีเรื่องราวแนว ๆ นี้หมดอะ ผู้ใหญ่ก็ด่าเด็กว่าเด็กเหี้ย แล้วเด็กก็ย้อนสอนผู้ใหญ่ว่า ก็ใครเลี้ยงเด็กมา แต่ว่าอัตราการย้อนมันอาจจะไม่เหมือนกันไหม ถ้ามันลองนึกสภาพ พ่อมึงที่เติบโตมาใต้ร่มอากงมึง มึงที่เติบโตมาใต้ร่มพ่อมึง กับลูกของมึงที่จะเติบโตมาใต้ร่มมึงเนี่ย มันมี เหมือนกับว่า set mindset ความคิดที่ว่ามึงสามารถสู้กับพ่อมึงได้มากน้อยแค่ไหน แล้วมันก็เหมือนกับว่าถูก ลดบาร์ลงไปเรื่อย ๆ ในสังคมไหมเรื่องนี้? คิดว่า โอ้โฮ พูดยากเลย เพราะว่าพูดเรื่องพวกนี้แม่งน่าจะต้องมีตัวเลขสถิติอะ เราไม่มีไง เราแบบว่า ใช่ เพราะฉะนั้นเราพูดอะมันก็คือพูดในมุมที่ว่าเราพยายาม simulate ในหัวว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับสังคมบ้าง แล้วมันเป็นยังไง มันทำได้แค่นั้นไง ใช่ไหม? อืม แต่ถ้าจะให้ผมคิดนะ คือผมคิดว่า มันก็มีเด็กที่มันเป็นเด็กเปรต เด็กเวร เด็กเหี้ยทุกรุ่นน่ะ แต่ถ้าจะถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมว่า รุ่นเรามันมีน้อยกว่ารุ่นเด็กในปัจจุบัน ผมก็ตอบยากแฮะ พี่บวงโทษครูไหมล่ะ? พี่บวงคิดว่าคุณครูเหมาะสมไหมที่ออกมาพิมพ์อะไรแบบนี้ หรือว่ามันก็บ่นได้ ไอ้เชี่ยเจอเด็กเปรตมาพูดอะไร ขอชักว่าว มันจะมาชักว่าวอะไรกันแบบมาช้า อะไรเงี้ย อย่างงี้พี่บวงยังไง? อ๋อ มันเด็กมันทำอะไรนะ? ผมไม่รู้เรื่องเลย เหมือน ผมไม่เห็นข่าวไง เหมือนกับคุณครูก็สอบถามอะไรมาสายอะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจ detail อะ แล้วก็เหมือนเด็กตอบมาด้วยการใช้ว่าก็แบบ ก็ชักว่าวอยู่ อะไรประมาณเนี้ย ใช้คำเพราะไม่สุภาพอะ ไม่ได้ ตอบแบบน่าเกลียดอะ ก็พอจะจินตนาการได้ว่า เพื่อน ๆ ผมรุ่น ม.ต้นแม่งก็พูดเหี้ย ๆ แบบนี้กับครูเหมือนกันอะ มีบางตัวก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม? บางตัวก็เป็นแบบนี้ แต่ว่าผมว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือ ถ้าสมมุติว่าเป็นรุ่นผมเนี่ย คุณครูมันก็ มึงพูดอะไรนะ ได้เลยไง แล้วก็ไม่ได้มี ตบไม่ได้ กูว่าทำได้นะ ยุคเราอะ ไม่ ก็ใช่ไง ยุคเราอาจจะทำไม่ได้ แต่ว่ายุคพ่อแม่เราทำได้แน่นอน ยุคเรากูก็ไม่รู้ว่ามันได้ไหม แต่กูว่าได้ แต่ยุคนี้มันไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นอย่างน้อย ๆ ตรงนี้มันเป็นความต่างของยุคสมัยว่า ครูมันสามารถ response ยังไงได้บ้าง
ช่ปะเอาใช่ไงก็คือเป็นเหมือนเทรดออฟการที่ยุคสมัยใหม่เด็กเนี่ยมันได้รับการปกป้องการดูแลจากผู้คนมากขึ้นเทรดออฟก็คือว่ามันก็จะครีเอทมันก็สร้างสรรค์มันก็เป็นตัวของมันเองมันก็จะ explore เป็นเด็กส้นตีนอะไรไปเรื่อยมันก็จะมีมุมตรงนี้มากขึ้นแล้วก็อยู่ที่ว่าเราในฐานะผู้ใหญ่เนี่ยเราจะวางแนวทางอย่างไรที่จะทำให้เขาไม่แบบว่ารู้สึกต่อต้านเรามากจนเกินไปแล้วก็สื่อสารกันไม่ได้แล้วก็ฉีกขาดเละเทะเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้ผมว่านี่เป็นสิ่งที่มันเป็นโจทย์ของ Gen X Y C ลงมาไหมสำหรับการพูดคุยสื่อสารกับคนต่างเจนผมว่าไม่มีวิธีหรอกไม่มีก็ปล่อยแม่งเลยตบเอาพอมานั่งคิดดูแล้วมันไม่มีวิธีไหนที่เด็กมัธยมหรือเด็กม.ต้น เด็กประถมมันจะฟังผู้ใหญ่เท่าไหร่เลยไม่ว่าจะยุคไหนความเป็นแบบวัยรุ่นหัวขบถมันก็ไม่ฟังอยู่แล้วอ่ะมึงจะไปตีมันก็โมโหมึงแบบมึงจะมาตีกูทำร้ายร่างกายให้กูเจ็บตัวยังไงมึงจะไปพูดดีๆกับมันก็แบบอะไรของมึงวะอีแก่นี่มึงยุ่งอะไรกับชีวิตกูมากมายพี่บวงทำไงเจอพูดเด็กมันพูดกับพี่บวงอย่างมันเรียกพี่บวงอย่างเงี้ยพี่บวงจะมาระบายลง Facebook ไหมหรือพี่บวงก็ตบก็คงไม่ตบนะพี่บวงไม่ทำร้ายเด็กไงเองไม่ได้กูก็คงมาด่าแม่งลง Facebook หรืออย่างน้อยๆก็อาจจะด่าแม่งกับเพื่อนให้เพื่อนฟังเงี้ยไม่ก็ระบายแบบกับที่บ้านแบบเนี้ยแต่ไม่ทำร้ายเด็กนะพี่บวงไม่ทำร้ายเด็กต่อให้สมมติว่าเด็กบอกว่าครูบวงไอ้หนวดไอ้ไม้สัตว์สมมติว่าเด็กแม่งชี้หน้าด่าไอ้บวงทำไงดิวไงถ้าสมมุติว่าไม่มีใครเห็นกูอาจจะแอบตบแม่งทีนึงบอกซ้ายบอกขวาก่อนก็กูแบบว่ากูฟีลขาดอ่ะวันนั้นกูแบบว่าไอ้เชี่ยเมียเพิ่งด่ากูมาแล้วกูแบบหงุดหงิดอยู่ไอ้เชี่ยค่าไฟเดือนนี้ก็ไม่มีจ่ายรัฐบาลแม่งก็ยังไม่จ่ายเงินเดือนครูเด็กแม่งมาแบบทำอย่างนี้กูแบบหันซ้ายหันขวาไม่มีใครกูทั้งทีนึงตบตรงหัวเงี้ยนิดหน่อยนะตรงหน้ามันลอยมือไงมันมีหลักฐานไงเอาแบบเล็กน้อยแบบว่าสั่งสอนเด็กเหี้ยไม่มีใครเห็นนะมันร้องไห้ไปบอกคนอื่นบอกตบกูไม่ได้ตบแค่ว่าเฉยไม่ได้ตบนะครับเด็กมันใส่ร้ายคุณก็รู้สมัยนี้เด็กมันแบบเป็นยังไงโอ้ผมพยายามพูดดีๆกับเขาแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้รอยตรงหัวแดงๆนี่เขาหกล้มหรือเปล่าโอ้โคตรเหี้ยเลย เอ้าเด็กมันทำเหี้ยมามันก็ต้องทำเหี้ยกลับปะวะเอาไอ้เชี่ยเราต้องเอาความดีเข้าสู้ดิเราไม่เอาความเหี้ยเข้าสู้ดิเป็นครูบาอาจารย์มึงก็ให้เด็กมันแบบว่ามาลามปามมึงอย่างนั้นไปเรื่อยๆไงมึงใช้ความดีความเข้าสู้นะพวกเด็กเหี้ยมันก็รู้แล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่มันเล่นได้เว้ยมึงก็ยิ่งโดนมันเล่นมึงต้องเอาคืนนะคือคนที่มีความคิดว่าแบบคุยกับเด็กต้องคุยกับเด็กดีๆนี่มึงไม่เคยดีลกับเด็กเหี้ยผมจำได้เลยภาพผมแบบตอนที่แบบอยู่ม.1แล้วผมช็อกที่สุดก็คือเด็กม.6แม่งต่อยยามเพื่อที่จะวิ่งออกไปเล่นเกมอ่ะคือไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยแบบนั้นน่ะคุณไปคุยกับมันดีๆยังไงวะไอ้เหี้ยมันผมไม่เข้าใจอ่ะว่าแบบคนพวกนี้มึงไม่เคยเจอดูภาพนั้นผมยังจำติดตาเลยอ่ะแบบโรงเรียนแม่งแบบไม่ยอมปล่อยให้เด็กออกแต่ว่าครูมันปล่อยเด็กมาแล้วอ่ะเด็กแม่งมายืนแบบเกาะหน้ากรงประตูเหมือนแบบนักโทษแบบปล่อยกูน่าจะโดนจับนะในงานแม่งก็มีอยู่คนเดียวโดนน่าจะโดนจับถ้าจำไม่ผิดน่าโดนเชี่ยแล้วเรามาดูข้อมูลของครูแดงนิดนึงนะแต่ว่าเพิ่มเติมข้อมูลสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ตามข่าวนะครูแดงเป็นครูภาษาไทยนะจัดการเรียนการสอนนักเรียนในระดับขยายโอกาสเพียงชั่วข้ามคืนเรื่องราวของครูแดงสังคมพากันแชร์ไป18 ล้านวิวนะซึ่งเป็นเรื่องเหลือเชื่อเพราะตั้งแต่วันที่ครูแดงเริ่มโพสต์เรื่องราวก่อนหน้าเฟซครูออสที่เป็นใครนะผมไม่รู้นะจากเฟซครูออสเนี่ยโทรหาครูแดงทันทีเพราะไม่เคยเห็นครูแดงใช้คำพูดหยาบคายผ่านโซเชียลแต่วันนี้จะเห็นอีกมุมหนึ่งคือเกียร์คีย์บอร์ดต่างๆพากันเมนให้กำลังใจด่าทอบ้างไล่ล่าให้ลาออกบ้างเพราะเช้าวันนั้นมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งมาสายผมเปียกมาเลยเมื่อเข้ามาถึงห้องก็ไม่สนใจที่ทำงานหรือฟังการเรียนการสอนเอาพัดลมแบบมือถือออกมานั่งเป่าผมให้แห้งไม่ได้เกิดสำนึกถึงมารยาทที่อยู่ในห้องเรียนเมื่อถามว่าทำไมมาสายเขาตอบกับเพื่อนว่าตื่นสายพออาบน้ำไหวก็ชักว่าวมันไม่แตกสักทีมีเพื่อนส่งเสียงพูดจาข้ามห้องว่าทำไมมึงไม่ให้แม่มึงช่วยชักว่าวจะได้เสร็จเร็วๆแล้วได้มาเรียนเร็วกลายเป็นเรื่องราวหยาบคายที่พาดพิงถึงบุพการีโต้ตอบกันข้ามหัวครูในห้องคงถือว่าเป็นเรื่องที่โกกาการพูดคุยปกติอวดโชว์แต่นั่นคือไม่ให้เกียรติครูแต่ครูก็ไม่ได้ดุด่าว่าใดๆได้ปฏิบัติหน้าที่การสอนต่อไปอย่างปกติเพราะมีนักเรียนกลุ่มที่สนใจและทำงานตามที่ได้รับมอบหมายอยู่เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งให้คุณได้สัมผัสเห็นชีวิตของครูมืออาชีพที่ใกล้เกษียณ
แต่สภาพสังคมปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะครูก็ต้องเซฟตัวเองประมาณนี้เป็นไงครับพี่บวงกับความผิดของเด็กเฮียสมมติว่าน้องก็ฟังพี่บวงอยู่เนี่ยคุยกับน้องๆเด็กเฮียนั่นหน่อย กูพูดอะไรมันจะฟังซะที่ไหนเหรอก็ถ้ามันเป็นเด็กเชี่ยมันไม่ฟังกูอยู่ดีอะ เหรอไม่ฟังอยู่ดีนะ แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมสงสัยว่า หรือว่าจริงๆสุดท้ายแล้วแม่งก็ไม่ได้อยู่ที่การสอนหรอกว่ามันจะสอนแบบไหน สิ่งที่ทำให้ผมสงสัยคือตอนที่ผมเห็นเด็กผู้หญิง ไม่ใช่เด็กผู้หญิงเด็กตอนที่ผมเข้าไปเรียนในมหาลัยแล้วผมเห็นเพื่อนๆรุ่นเดียวกันที่เป็นผู้หญิงที่เขาเรียบร้อยอ่ะผมขอพูดชื่อนิดนึงแล้วกันเพราะผมรู้สึกว่าอันนี้ไม่ได้เป็นการพูดพาดพิงหรือทำให้เขาเสียหาย โอ้ ก็คือพี่บิ๊กจำน้องอายได้ไหม จำได้ คือน้องอายเนี่ย น้องอายเป็นเพื่อนรุ่นเราเนี่ยแหละที่เรียนที่มหาลัย น้องอาย แล้วก็น้องอายเป็นคนที่เรียบร้อยมาก พูดจาเพราะเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง น่ารัก เรียบร้อย น่ารัก ทำตัวดีตลอดเวลาไม่เคยทำให้ใครรู้สึกเสียใจ ไม่เคยทำเรื่องแย่ แล้วผมมานั่งคิดว่า น้องอายอ่ะเติบโตมาในครอบครัวแบบไหนถึงเป็นแบบนั้นวะน้องอายเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่ดุด่าว่ากล่าวเขาทำผิดพลาดแล้วจะโดนตีเลย หรือเติบโตมาในครอบครัวที่เอ่อพ่อแม่แบบว่าเลี้ยงเหมือนไข่ในหินพี่คิดว่ามันเป็นแบบไหนหรือว่ามันไม่สำคัญหรอกคือต่อให้เลี้ยงแบบไหนน้องอายก็จะโตมาเป็นแบบเนี้ยเป็นคนที่แบบว่าโอเคนอบน้อมมีมารยาทไม่พูดคำหยาบเลย พูดค้าตลอดเสียงนุ่มแบบเนี้ยผมว่า แต่ตั้งใจเรียน การเลี้ยงดูสั่งสอนมีส่วนสำคัญเยอะมาก แม้มันอาจจะไม่ได้ทุกกรณีนะมันอาจจะมีบางอันที่มันหลุดที่มันก็หัวขบถหรือว่าการสื่อสารอาจจะผิดพลาดบางส่วน แต่ถ้าโดยรวมคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ดี ไม่สูญเสียความรักความเคารพจากลูกผมว่าโดยส่วนใหญ่แล้วการสั่งสอนเลี้ยงดูอย่างนี้มันก็ทำให้เด็กมันเป็นแบบอายได้ ไม่ต้องเป็นไอ้พวกเด็กเหี้ยที่พูดชักเผ่าต่อหน้าคุณครูหรือพูดเรื่องกระเจี๊ยวต่อหน้าสาธารณชนอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูสั่งสอนได้เยอะสุดผมเข้าใจว่าอายน่าจะเสียคุณพ่อไปนานถ้าที่เข้าใจนะเป็นลูกสาวคนเดียวเติบโตมาคุณแม่สนิทกับแม่มากก็เป็นเหมือนตัวติดเลยแม่ลูกพี่น้องกันเลยประมาณนี้สนิทซีปึกก็สอนให้คิดดูว่าคุณคิดดูว่าเพื่อนผมที่ชื่ออายน่ารักขนาดไหนคือตอนที่เราอยู่กันประมาณปี 4จะจบมหาลัยแล้วน้องอายเขาก็เป็นคนที่ประสบการณ์ในเรื่องโลกโลกีก็น้อยก็เป็นคนน่ารักเป็นคนเรียบร้อยน้องอายเคยถามคำถามเพื่อนว่า เอ้ยถุงยางเนี่ยมันคุมไปถึงไข่ไหมต้องเอาไข่เข้าไปด้วยไหม น้องอายไม่เคยเห็นไข่ของจริงเชื่อก็คือเราก็มันก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักเป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำแล้วก็ทุกคนก็เลยนึกถึงอายภาคนี้ตลอดเราก็เลยเหมือนกับว่าตอบมั่วๆก็คุมไปด้วยดิทำไมไม่เป็นไรคุมไปสบายป้องกันให้มันแบบถึงลูกถึงคนนะก็ทุกวันนี้น้องอายก็ข้อลูกนะก็น่าจะเข้าใจแล้วว่ามันไปถึงแค่ไหนนะน้องอายดูเขาก็มีครอบครัวแล้วดูช่องเราใช่เหรอมาดูบ้างกูมีติดต่ออายบ้างตอนที่กูจะย้ายกูเคยเล่าในช่องกูไปมั้งไม่แน่ใจหรือเล่าช่องไหนกูเริ่มงงแล้วมีคนถามว่าตอนลาจากครอบครัวย้ายประเทศเนี่ยทำใจลำบากไหมทำใจยากมากแค่ไหนเพราะว่ามึงก็จะย้ายไปไต้หวันตอนนั้นกูทำใจยากมากในการที่ผมดูแลแม่มาตลอดแล้วต้องพาจากแม่ไปทำใจไม่ได้นะพี่บุ๋งแล้วคนที่ผมทักไปคุยก็คือน้องอายนี่แหละเพราะว่าน้องอายเขาก็แต่งกับคนต่างชาติเหมือนกันแต่งกับฝรั่งผมทองแล้วหมอยสีทองก็ผมก็ทักไปหาน้องอายว่าพูดคุยกับคุณแม่ยังไงสื่อสารกับให้คุณแม่เตรียมใจยังไงเพราะว่าน้องอายนี่หนักกว่าผมด้วยคุณแม่อยู่คนเดียวนึกภาพไหมพี่บุ๋งไอ้เชี่ยเหลือแค่คุณแม่คนเดียวมีแค่น้องอายแล้วน้องอายไปต่างประเทศปุ๊บก็คือโอ้โหงานบอกมันก็ทำอะไรไม่ได้ก็ทำแบบที่เราทำได้เท่าที่เราทำได้แล้วก็ปล่อยให้เวลามันค่อยๆบีบบังคับให้เราต้องค่อยๆห่างเขามามันก็ทำได้แค่นั้นก็ท้าไปคุยกับน้องอายแต่พอมานั่งคิดแล้วผมว่ามันมีอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าน้องอายน่าจะโตมาแบบแม่เขาสอนแบบเหมือนไข่ในหินเลยไม่ใช้ความรุนแรงคือผมรู้สึกว่าไอเด็กประเภทผมก็คือถ้าพ่อแม่แบบว่าระเบียบจัดแล้วก็ตีทำโทษเนี่ยมันจะทำตัวดีต่อหน้าพ่อแม่ก็จริงเว้ยแต่ว่าเวลามันอยู่กับเพื่อนมันจะเป็นอีกแบบมันก็จะพูดคำหยาบมันก็ทำตัวแบบว่าต่ำซามเหมือนกันคือมันเหมือนว่า
มันเรียนรู้ว่าโอเคกูดื้อกับต่อหน้าคนประเภทนี้ไม่ได้โดน อ่า โดนลงโทษ กู แต่ เป็น ว่า เล ใน ว กลุ่มเพื่อนเนี่ยมันดื้อได้ ใช่ใช่ กูว่า ใช่ มันน่าจะเป็นประมาณนี้ก็คือข้อดีข้อเสียของการแบบเลี้ยงคนละแบบ เออ ใช่ ก็มีส่วน อืม อันนี้เรื่องไหนนะ เรื่องเด็กเหี้ยใช่ไหม ตัวอย่างน้องอายนี่คือเป็น ใช่ ตัวอย่างของเด็กดีนะ ผมว่า ใช่ การเลี้ยงดูที่ให้ความเคารพความเข้าใจให้ครูชั่นในการได้รับบทเรียน และได้รับความรักที่เหมาะสมบาลานซ์ตรงเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งผมอะก็ไม่มีลูกผมก็ไม่เก่งไงผมก็แต่ว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่าเราดูจากประสบการณ์จากคนรอบตัวจากคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะมันก็คือต้องรักษาบาลานซ์ตรงนี้ให้ดีถ้าบาลานซ์มันหมดไปเด็กก็จะเป็นเด็กเหี้ยเด็กที่โดนสปอยก็เหี้ยได้เด็กที่โดนกดขี่โดนทรมานโดนรังแกก็เหี้ยได้มันก็เหี้ยได้ออกมาได้ทุกแบบอะมันต้องรักษาบาลานซ์ดีๆนะ ว่าคุณแม่น้องอายนี่ก็ถือว่าเป็นแบบซูเปอร์มัมนะ ซูเปอร์มัม ขนาดเลี้ยงคนเดียวน้องอายยังโตมาแบบผมว่าน้องอายเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเชื่อเป็นคนคุณภาพในสังคมอ่ะ คือคนจะมี ไม่เคยสร้างปัญหาให้ใคร คนจะมีคนอย่างนี้เยอะๆในสังคม เออ ใช่เฮ้ยคิดถึงน้องอายทักทายบ้างนะ ผมลงวิดีโอคุณแม่วิ่งไปน้องอายก็มากดไลค์ทักทาย เออ โอเคไปข่าวหัวข้อประเด็นวันนี้ละบ้านป่าเมืองเถื่อนพี่บวงวันนี้เนี่ย เราเรียกได้ไหมว่าสังคมเรามันอยู่ในสภาพแบบบ้านป่าเมืองเถื่อนนะโอ้โหเห็นข่าวแต่ละข่าวมันหนักหนาหาสาหัสผมไม่รู้พี่บวกเห็นไหนบ้างที่มันจะเข้าคอนเซปต์คำว่ามีข่าวไหนที่วันนี้ได้ยินแล้วแบบเข้าบ้านป่าเมืองเถื่อนไหม หลักๆถ้าสมมุติว่าเอาจากแบบว่าข่าวในอาทิตย์ล่าสุดมันก็จะมีข่าวของเด็กม.3 ใช่ไหมที่ไปก่อเหตุที่โรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีใช่ปะ กับ อันนี้หนักสุด อดีตสส โอ้ พูดชื่อพรรคไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้เป็นพรรคก้าวไกล ถ้าเป็นพรรคก้าวไกลพูดได้ พูดได้ไอ้เหี้ยขึ้น พรรคอนาคตใหม่หรือพรรคก้าวไกลกูจำชื่อไม่ได้แล้วอันไหนแม่งเวอร์ชันใหม่ โอเค แล้วกันเราไล่ไปนะผมว่าเราน่าจะเห็นเหมือนกันแหละ ไม่ได้ต่างกันมากหรอกข่าวมันใหญ่มากขอบคุณคุณสิงห์ทานนะฮะ 911G T3 ความยับนังช่างใจปลูกในตัวคนหนึ่งยากแค่ไหนครับ ผมว่าแม่งมันแล้วแต่เด็กจริงๆนะผมมานั่งคิดไม่เหมือนเด็กแม่งสุ่มกาชามา จริงๆคำถามนี้ผมมีเตรียมไว้ก่อนที่จะไปคุยเรื่องของเคสน้องนี้เนี่ยคำถามนี้เป็นคำที่ดีมาก แต่ว่าก่อนที่เราจะคุยไปเรื่องของบ้านป่าเมืองเถื่อนเนี่ยผมขอฉี่แป๊บนึงได้ไหมพี่บวงแวบฉี่แป๊บนึง ได้แวะฉี่แป๊บนึง พี่บวงฉี่ไหม ไปฉี่ด้วย โอเคไปฉี่ครับทุกท่านนะฮะเดี๋ยวเรากลับมากับข่าวร้อนข่าวร้ายนะทุกคนต้องเตรียมใจให้เข้มแข็งไว้นะรับฟังข่าวแล้วมันจะมีแต่แบบดาร์กนั้นเลยไปครับ สวัสดีฮะกลับมาครับ ครับผม ข่าวแรกขออภัยฮะคอมันคันเล็กน้อยปานกลางครับพี่บวงข่าวแรกที่ผมเห็น นักข่าวเปิด
6,000 รายชื่อโกงข้อสอบ พี่บ อื วง ม เห็นไหม? อันนี้เป็นข่าวเก่านิดหนึ่งใช่ไหม? แต่ว่าสิ่งที่มัน spin off ต่อมาจากข่าวการโกงข้อสอบของข้าราชการจำนวนมากที่มีไปจ้างข้าราชการอีกจำนวนหนึ่งในการโกงข้อสอบนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ มันมีผลลัพธ์การขยับเขยื้อนหลากหลายพื้นที่ แล้วมันก็เป็นเรื่องราวของคนที่เขาอะไม่ได้โกงพี่บวง เขาตั้งใจฝึกฝน เล่าเรียน ศึกษา มีความรับผิดชอบในการที่จะทำคะแนนให้ได้เบอร์ 1 แล้วมันมีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามาสอบไอ้นี่แหละ แล้วเขาอะได้ผลไปแล้ว ผลก็คือเขาได้คะแนนสอบประมาณอันดับที่ 130 กว่า เรียกว่าไม่ได้บรรจุ ไม่ติด อะไรประมาณสักอย่างเนี่ย แล้วพอเรื่องนี้มันเปิดปุ๊บ เขามีการเคลียร์ไอ้พวกคนที่โกงทั้งหมดไปพี่บวง น้องได้ถูกแก้คะแนน แล้วผลลัพธ์ก็คือน้องสอบอันดับ 1 ได้ที่ 1 ทีนี้สิ่งที่เราจะมาคุยกันคืออะไร? สิ่งที่เราจะคุยกันคือไอ้ระบบโกงส้นตีนของประเทศไทยที่ทำกันอย่างหน้าด้านไม่อาย และหัวควายมาก แล้วผมเชื่อเลยว่า คนดูเราแม่งเยอะขนาดนี้ แม่งต้องมีสักคนน่ะที่แม่งยังทำอยู่ เรากำลังจะพูดถึงประเด็นนี้ว่า มันไม่ใช่แค่มึงโกงระบบอย่างเดียว สิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่มันเป็นผลกระทบที่ให้เห็นก็คือว่า มันมีคนแบบเนี้ย คนที่มันมีความสู้ และมีความปรารถนาดีกับสังคมอะ ที่มันอยากจะเข้าไปในระบบ ไปทำงานใช้ รับใช้คนอื่น อย่างแบบด้วยความจริงใจพี่บวง มึงไม่ได้คนแบบนี้ไปทำงานไม่เท่าไร แต่มึงยังไปตัดโอกาสคนแบบนี้ มันมีบางคนที่ต้องหันหัวไปทำอาชีพอื่น บางคนเสียชีวิตไปแล้ว ไม่ได้รู้ว่าตัวเองจริง ๆ บรรจุติด มาแก้คะแนนอีกทีหนึ่ง คนที่ควรจะติด แม่งตายไปแล้วไอ้เหี้ย เป็นโรคอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็ เรียกว่าไม่ใช่แค่มึงโกงอะ แต่ว่ามึงทำลายคนที่เขาพยายามตั้งใจดีมาด้วย ได้ไหม? เรามองอย่างงี้ได้ไหมพี่บวง หรือพี่บวงมองไงเรื่องนี้? ใช่ ผมมองว่า มันเป็นความผิดที่อาจจะดูเล็ก ๆ น้อย ๆ นะ โกงข้อสอบ แต่ผมว่ามันคือ Butterfly Effect แล้วมันเป็นพฤติกรรมที่เหี้ยมาก ๆ เออ แล้วที่มันเป็นข่าวคุยกันมาเพิ่มเติม ก็คือพอมันมีเหตุการณ์นี้ปุ๊บเนี่ย มีสสพรรคส้มคนหนึ่งนะครับ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน แต่ว่าใครอ่านข่าวก็น่าจะเห็นอยู่วันนี้ ก็มีการแบบว่าพูด เหนื่อยใจนะกับการที่เราจะต้องวิ่งชนกำแพงแบบนี้ไปเรื่อย ๆ ต้องเจ็บ แล้วก็ต้องสู้ไม่ถอย แล้วก็ยังไม่เกิดความเปลี่ยนแปลง แล้วยังเห็นอะไรแบบนี้อยู่ แล้วก็เป็นข่าวดังพี่บวง เป็นข่าวดังขนาดไหนพี่บวงรู้ไหม? เป็นข่าวดังขนาดที่ว่า นายกคนที่ 32 ของประเทศไทย นายกอนุทิน ชาญวีรกูลเนี่ย แม่งถึงต้องรีแอ็กต์กับประโยคนี้ของสสพรรคส้มเลย แล้วสิ่งที่เขารีแอ็กต์คืออันนี้ครับ เป็นประโยคที่น่าสนใจมาก ใช่ไหม? ผมเข้าใจถูกไหม? เหตุการณ์เดียวกันไหม? เขาบอกว่า ในนี้โพสต์โดยนายกอนุทินนะ วันที่ 9 นะ วิ่งหัวชนกำแพงทุกวัน แต่กำแพงก็ยังสูงขึ้น หนาขึ้น ถ้ายังคงวิ่งชนอยู่ มันก็เจ็บหัวอีก ประโยคนี้ได้รับการถกเถียงเนี่ย กดไลก์ไป 40,000 คูณไป 9,000 พี่บวง เอาความชอบหรือไม่ชอบ เอาออกไปจากใจอะ เรามาดูที่รูปประโยคที่นายกต้องการจะสื่อว่า ยังไง ถ้าให้ผมตีความคือยังไง ก็บอกประมาณว่า ก็ในเมื่อระบบมันแก้ไม่ได้อะ ก็อย่าไปแก้มันสิ อย่างงี้เหรอครับ? นี่คือเมสเสจเหรอ? ผมตีความยังไง? พี่บวงต้องตีความเรื่องนี้ยังไง? คือ โอ้โฮ พี่บิ๊ก เอาตรง ๆ นะ ทุกวันที่ผมเห็นเลข Subscriber เลขคนดูช่องเราเพิ่มขึ้นเนี่ย เออ ๆ ๆ ผมเริ่มไม่ค่อยอยากพูดอะไรเรื่องพวกนี้เท่าไร จริงเหรอ? มันมีเพื่อนผมคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่า จริง ๆ อะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นระดับนายกอะ อืม เขาก็เอาคนมาหิ้วเราได้นะ แบบแค่ระดับแบบว่า อบต. อบจ. เขาไม่พอใจ เขาก็สั่งคนมาหิ้วแล้วอะ ซึ่งถ้าเสียงเรามันเสียงเบาอะ คนดูมันคนไม่เยอะ มันพูดอะไรมันก็พูดได้ นึกออกเปล่า? เออ ๆ ๆ แต่พอคนดูมันเยอะขึ้นเรื่อย ๆ แล้วเสียงมันดังขึ้นเรื่อย ๆ เราก็ไม่รู้หรอกว่า เมื่อไหร่ที่เสียงเรามันจะดังไปถึงหูเขาอะ นึกว่าเขาดูเปล่าล่ะบิ๊กบวงอะ อันนั้น นายกก็ดูบิ๊กบวงเปล่าล่ะ? เอาเป็นว่าพี่บิ๊กปิดโพสต์นี้ไปก่อนได้ไหม? ไอ้พวกเนี้ย แล้วเราไม่พูดเรื่องนายกนะ ไม่พูดเรื่องนายก
คนมันจะเหี้ยทำอะไรมันก็เหี้ยความคิดมันก็เหี้ยสันดานมันก็เหี้ยโอ้โหนี่คุยเรื่องข่าวมันอื่นนะ แก้ เนี่ย ไม่ได้อ่ะ อันนี้เราคุยกันเรื่องสันดานความเหี้ยของมนุษย์อ่ะ เออ เข้าใจแล้วว่าทำไมเราต้องโอเคคนมันเฮี้ยมันก็เฮี้ยจริงๆพี่บวงมันก็แก้ไม่ได้มันก็ตามอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วยังไงต่ออะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ปะวะคือ จะว่าไปจริง ๆ แล้วเราก็ อาจจะเป็นฝ่ายที่เราไม่เข้าใจความเป็นไปของมนุษย์จริง ๆ ก็ได้นะ นั่นไงผ เรา ม ก็ เลย เป็นฝ่ายที่เอาหัวโหม่งกำแพงไปเรื่อยๆจริง ใช่ไงผมว่าไม่ได้ต้องการจะมาว่าหรือมาด่านายกเลยนะพี่บวกเอาจริงๆตอนแรกอะคือผมกำลังคิดว่า มันมีเรื่องให้น่าคิดที่มันแทรกซ้อนอยู่ในนั้น แม้เราอาจจะชอบหรือไม่ชอบอะพี่บวงคิดยังไงกับการที่คนเรามัน อันนี้เอาเรื่องการเมืองออกไปเลยนะเอาเรื่องการเมืองไว้ เอาเฉพาะแนวความคิดแล้วกัน การที่มึงทู่ซีที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งแม้มันจะดูเหมือนแบบว่า มันไร้ซึ่งโอกาสนะแต่ว่า มึงยึดมั่นมึงเชื่อมั่นว่า มันเป็นสิ่งที่มันเป็นทางออกทางเดียว ที่จะดีกับทุกคนได้มันเป็นทางออกที่ดีที่สุด พี่บวงมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหมพี่บวงตัดสินใจยังไงวะท้อถอยเปลี่ยนทางอะไรยังไง ๆ เอาตรงๆอ่ะแม่งผมมาในชีวิตผมมันมีหลายครั้งนะที่ผมถามตัวเองว่า อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราคิดมันถูกวะ อืมอะไรทำให้เรามีอำนาจในการตัดสินใจว่าความคิดของเรามันถูกวะจริง ๆ ความคิดของเรามันอาจจะไม่ได้ถูกก็ได้อะกับการที่เราคิดว่าแบบเฮ้ยบ้านเมืองมันต้องยุติธรรมดิวะคนมันจะได้แบบว่ามีความสุขความเจริญมีความเท่าเทียมกันมากขึ้นอย่างเงี้ยแต่ว่า พอมานั่งถามว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดว่าเราคิดถูก บางทีแม่งก็ตอบไม่ได้นะ ใช่ มันก็ คือมันมี second อยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดว่ามึงผ่านการ เนี่ยพูดคุยหรือว่าได้เห็นคนที่มันเงิบมาไม่รู้กี่แล้วกี่รอบบางทีเราก็ต้องมาชั่งใจว่า แล้วแนวทางที่เราคิดมันถูกจริงหรือเปล่า หรือว่าที่เขาเตือนมามันก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยพี่บวงนึกภาพออกไหม ใช่เพราะในมุมหนึ่งอะผมมองงี้ ผมไม่ได้กลัวเรื่องแบบโดนอะไรเท่าไหร่หรอก แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมาจบตรงที่ ถ้าสมมุติว่าเรามี conviction หรือเรามีความมั่นใจในความคิดของเราว่าความคิดเราถูกอะเขาก็มี conviction ในใจเขาก็มีความมั่นใจในใจเขาว่าไอ้เชี่ยกูเห็นธรรมชาติคนมาแล้วอะความเป็นไปของสังคมมันต้องเป็นแบบนี้แหละเขาก็มีของเขานึกออกปะแล้วอะไรเป็นสิทธิ์ที่ทำให้ของเรามันเหนือกว่าของเขาอะบางทีกูก็ตอบไม่ได้นึกออกใช่ไหมจนมันทำให้รู้สึกว่าสุดท้าย มันก็คือไดนามิกของสังคมมนุษย์ที่มันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเรื่อยๆแหละมั้งใช่คือใครเล่นเกมนี้ได้เก่งกว่า ก็สามารถเปลี่ยนไดนามิกของสังคมให้ไปอยู่ในแนวความคิดของตัวเองได้มากกว่าแค่นั้นเอง มันก็เลยเป็นคำว่าเกมการเมืองหรือมั้งบางที มันไม่มีคนเหี้ยหรือคนดีอ่ะคือขออนุญาตย้อนกลับไปที่ประโยคของท่านนายกแล้วกันนะเรื่องท่านนายกประโยคของไอ้คำว่าหัวชนกำแพงเนี่ย ผมคิดว่าจากการที่ผมมีประสบการณ์อายุมาอาจจะน้อยกว่าท่านนายกเรียกว่าเท่านึงเลยก็ได้มาผมไม่รู้เรื่องอะไรแต่ว่ามันไม่เสมอไปนะคือโดยส่วนใหญ่มันก็มีหลากหลายเหตุการณ์ที่เพียงแค่ประสบการณ์ชีวิตเท่านั้นที่จะบอกเราได้ว่า การทำอะไรที่มันดูทู่ซีและไม่เห็นปลายทางบางทีมันก็เป็นเรื่องที่โง่กับอีกมุมมองหนึ่งก็คือว่า การเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆมันเกิดจากเรื่องเล็กๆอะไรแบบนี้แหละที่มันสั่งสมไปเรื่อยๆมันอาจจะมึงยังหัวชนกระแพงวันนี้แต่ว่ามันเป็นหนึ่งจิ๊กซอที่มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงวันหน้าไงซึ่งมันก็พอเข้าใจได้ว่านายกเขาก็เตือนในมุมของเขาที่เขาอยู่ในโพสิชันนั้นแต่ว่าแน่นอนว่าเราไม่ได้อยู่ในโพสิชันของนายกนี่เราไม่ได้อยู่ในโพสิชันของคนที่เข้าไปบริหารจัดการตรงนั้นเราเป็นคนไกลๆตัวเล็กๆเราก็คงจะมองต่างจากนายกเราก็มองไม่เหมือนกันแค่นั้นเองใช่ไหมล่ะใช่มันก็พูดยากอันนี้เพราะว่าผมคิดว่าถึงจุดหนึ่งอ่ะถ้าสมมุติว่าชีวิตเรามันได้มอบโอกาสให้เราได้มีอำนาจเหนือคนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กลุ่มคนที่เยอะมันจะเริ่มเข้าใจอีกด้านหนึ่งของอำนาจแล้วตอนที่เราเป็นเด็กตอนที่เราเป็นคนที่ไม่เคยมีอำนาจมาก่อนเลยเราก็จะมองแค่มุมของเราว่าทำไมเราเสียเปรียบอยู่ทำยังไงถึงจะได้เปรียบนี่ออกใช่ไหมใช่แต่พอถึงจุดหนึ่ง
เราเป็นคนที่มีอำนาจแล้วเรามีอำนาจเหนือคนอื่น ตีว่าสัก5-6 คน เรามองลงไปเนี่ย เราเห็น2 กลุ่ม กลุ่มนึงแม่งเสียเปรียบอยู่ กลุ่มนึงแม่งได้เปรียบอยู่ แล้วเราจะใช้อะไรเป็นตัวตัดสินว่าเราต้องให้ใครได้เปรียบเสียเปรียบ เราจะไปเปลี่ยนเกมจะไปสร้างกติกายังไง บางทีแม่งเป็นการตัดสินใจที่มันก็ยากนะ ใช่ แล้วพอมันเป็นถึงขนาดแบบระดับประเทศก็คือมึงเห็นอยู่ว่าแบบ โอ้โห มองลงไปประเทศแม่งแบ่งเป็นกี่ก๊กแต่ละก๊กแม่งตีกันอยู่ยังไง มีอำนาจคานกันยังไง แล้วมึงตัดสินใจยังไง ที่แบบว่า แม่งมึงรู้อยู่แก่ใจว่าการตัดสินใจของมึงมันไม่มีทางทำให้ทุกคนมันแฮปปี้ได้ มึงจะเลือกยังไงว่าให้ใครอยู่ให้ใครตายบางทีมันก็เป็นแบบนั้นใช่ปะ ใช่ คือมันอาจจะไม่ได้เอ็กซ์ตรีมขนาดให้ใครอยู่ให้ใครตาย อ่า แต่มึงให้ใครสูญเสียให้ใครได้ผลประโยชน์ แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบ เราก็คงไม่เข้าใจว่าเกมระดับนั้นแม่งเป็นยังไงจริงๆจนกว่าจะได้ไปอยู่จุดนั้น หรือมีประสบการณ์มากกว่านี้ ใช่ใช่อันนี้ก็ข่าวแรกนะฮะ บ้านป่าเมืองเถื่อน อันนี้อาจจะยังไม่เถื่อนมากนะ เราไปข่าว2เลยที่พี่บุ๋มพูดนะฮะ อีกหนึ่งข่าวอุกชะกัน เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าในวงการสตรีมมิ่งหรือไลฟ์เนี่ยก็เป็นข่าวใหญ่พี่บุ๋มอาจจะเห็นช็อตของที่เจ๊ปอง คุณป้าปองจากช่องหนึ่งเนี่ยเขานั่งไลฟ์อยู่อ่านข่าวอยู่ดีมีโทรศัพท์มาแจ้งว่าผมเพิ่งยิงคนตายครับ เชี่ย มันเป็นจังหวะที่มันเป็นหลักฐานไปเลยไงว่ามีเรื่องของอะไรหรือเปล่าแปลกๆทำไมถึงโทรหานักข่าวคนนี้คนแรกต้องการจะเคลียร์ไหมอะไรยังไงอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ประเด็นคือมันเป็นเหตุการณ์เขาเรียกว่าอะไรใช้คำว่าอุกชะกันนะพี่บวงหรือว่าอุกชะกันมันเพียงพอแล้วมันต้องใช้คำว่าหนักกว่านี้ไหมการที่แบบว่ามึงเอาปืนไปยิงกระบาลพลตำรวจเอกในพื้นที่ราชการอย่างนี้นี่ พันตำรวจเอก ถือว่าอุกชะกันไหมอันนี้หนักแล้วไหม มันก็อุกชะกันนะ เขาเรียกว่าร้ายแรงเขาเรียกว่า คนอย่างน้องอายน่าจะไม่ยิง ถ้าแบบนี้ไม่เรียกว่าอุกชะกันผมก็ไม่รู้ว่าแบบไหนเรียกว่าอุกชะกันแล้วเอาตรง แล้วที่มันงงก็คือว่าพอโทรไปคุย สอบถามข้อมูลกับนักข่าวปุ๊บข้อมูลที่เราได้รับออกมาซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็คือ มีปัญหาเรื่องไปยืมเงินเขาบอกนะตามข่าวไปไปทวงเงิน11 ล้าน แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็รวยกว่าด้วยคือ เราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ข้อมูลที่เรารับฟังเนี่ย เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน เพราะอะไร เพราะภาพที่มันออกมาเนี่ย ถ้าใครที่กดดูภาพใน2-3 วันนี้ ภาพที่ออกมาคือ ตอนที่ไปจับเนี่ยคือตำรวจนี่แม่งจะเดินเป็นตัวแอลอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันจะเดินครับแบบว่าผายมือพี่วงผายมือจับผู้ต้องหาที่เพิ่งยิงคนแบบว่าเสียชีวิตแสกๆแล้ว ไม่ใช่ผู้ต้องหาที่เพิ่งยิงคนนะพันตำรวจเอก แล้วมึงต้องคิดอย่างนี้ตำรวจเขารู้นะว่าตอนนี้มีกล้องถ่ายเขาอยู่ แต่เขาก็ยังปฏิบัติแบบนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าไอ้คำว่าเส้นสายและความเกรงใจเนี่ยเรียกว่ามันไม่ต้องแคร์กันแล้วไอ้เชี่ยก็เนี่ยมึงเห็นภาพไปโรงพักดูดหลีชิวๆกุญแจมือไม่ต้องใส่กูบอกให้ถ้าเป็นมึงพี่บวงต่อให้มึงมี subscriber แล้วมึงไปยิงใครตายมึงไม่ได้พูดสักแอะเขาเอามึงเข้ารถตู้หนึ่งไปด่วนมึงไม่มานั่งยืนโทรคุยชิวๆอย่างนี้หรอกมันต้องเป็นการควบคุมพฤติกรรมตลอดเวลาแต่ว่าพอมึงเห็นสิ่งที่มันเป็นแบบเนี้ยทั้งหน้าซีนงานที่เกิดขึ้นตอนที่ตำรวจไปรวบตัวกับตอนที่ไปนั่งในโรงพักโอ้โหนั่งดูลีเป็นไงพี่บงพี่บงหรือผมจิตใจผมมันขุ่นมัวมันเป็นคนบาปมันก็เลยมองอะไรเป็นลบไปหมดอะไรเงี้ยพี่บงคอมเมนต์ไม่แต่ผมงงตรงที่มันมีความขัดแย้งกันอยู่ แล้วมันทำให้เกิดข้อสงสัยในหัวผมก็คือ คนที่มีอำนาจแบบนี้มึงไม่มีเงินถึงขนาดว่ามึงต้องไปทวงเงินเพื่อนแล้วก็ไม่พอใจแล้วก็ยิงมันนึกออกไหมใช่เข้าใจกูอ่านวันนี้คือคนระดับนั้นเงิน11 ล้านมึงต้องมายิงกันมึงต้องมาแบบว่าจบชีวิตกูมันแปลกมากเงิน11 ล้านมันไม่ได้เป็นเงินที่เยอะมากถึงขนาดที่ต้องยิงด้วยแต่มึงเป็นคนมีอำนาจขนาดตำรวจเดินตัวงอข้างๆมึงผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของอาการแหลก คืออะไรอาการแหลก What the fuck อาการแหลกหรือว่าปิงมันเป็นศัพท์ในวงการเกมศัพท์ของเด็กเล่นเกมอะครับก็คือ สมมุติว่าเน็ตเราไม่ดีเราแหลกก็คือเราเล่นเกมที่มันต้องใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหมเราบังคับตัวละครของเรา แต่กว่าที่ตัวละครของเรามันจะได้รับคำสั่ง
มันแหลกสมมุติว่าเราแหลก1 วิก็คือเราคลิกขวาไปแล้วว่าให้ตัวละครเรามันเดินไปทางขวานะ1 วิตัวละครมันค่อยเดินนึกออกใช่ปะอาการแหลกในที่นี้ที่ผมจะหมายถึงก็คือ ตัวเขาไม่มีอำนาจแล้ว แต่ว่าศาลมันยังไม่ไปถึงตำรวจว่าคนนี้ไม่มีอำนาจแล้วนะตำรวจก็เลยยังต้องแบบครับพี่เชิญทางนี้เลยครับ โอเคขึ้นกรุณาขึ้นรถด้วยครับ เดี๋ยวให้ไปดูดบุหรี่ที่โรงพักอะไรแบบนี้ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นประมาณนั้นไหม ก็คือเป็นอาการแหลกของอำนาจ มันก็ไม่ควรจะมีอาการเนี้ยในฐานะของตำรวจคุณต้อง treat แล้วก็ต้องควบคุมตัวเหมือนกัน โดยที่ว่าไม่ต้องใช้คำว่ามึงมีกล้องอยู่ไม่มีกล้องมึงก็ต้อง treat คนเหมือนกัน แล้วถ้ายิ่งมีกล้องนะมึงยิ่งต้องทำงานให้ตรงอาชีพ มึงคิดดูดิว่าขนาดมีกล้องเขายังเลือกที่ว่าเขาจะทำแบบนั้นน่ะมันคือระบบที่มันฝังลากลึกไปในประเทศไทยขนาดไหนอ่ะนั่นแหละคือ point ที่ผมจะพูดต่อให้เขารู้ว่าแบบไอ้เชี่ยกูโดนสาปแน่นอนเรื่องแน่แต่ว่ากูก็ต้องทำแบบนี้กูยอมโดนคนด่าอย่างมากแม่งก็แค่ด่าในเน็ตแม่งทำอะไรกูไม่ได้แต่ถ้ากูทำไม่ดีคนที่มีอำนาจจริงๆที่มันจะมาทำอะไรกูได้จริงๆนอกจากคำด่ามันคือคนที่ไม่ได้อยู่ในเน็ตไงแล้วนี่แหละข่าวที่2ของเราวันนี้ฮะไอ้คำว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนมันอาจจะไม่ต้องนึกถึงภาพที่ว่ามีเดินยิงกันอยู่ในเมืองอย่างเดียวคนตายเป็นเบื่อไม่ใช่นะเนี่ยคุณเอาว่าคนที่แม่งเพิ่งยิงคนตายตำรวจที่ไปจับกุมยืนตัวงอกับมึงเนี่ยสำหรับผมภาพของบ้านป่าเมืองเถื่อนแล้วนี่บ้านป่าเมืองเถื่อนแล้วสำหรับกูนะทีนี้คำถามต่อไปพี่บวงเหตุการณ์นี้เนี่ยเวลาเราเห็นข่าวฆาตกรตอนนี้มีข่าวฆาตกรรมเยอะมากแล้วคนเริ่มเปรียบเทียบแล้วมึงโกรธเคสนี้แล้วมึงไม่โกรธเคสนั้นนะเคสนี้มึงโกรธไหมถ้าเกิดว่ามึงประนามคนนี้แล้วเคสนี้มึงประนามคนแม่งก็โยงกันไปมั่วไปหมดเวลามีฆาตกรรมนี่เส้นของคำว่าเข้าใจกับสาบส่งนี่มันมีไหมพี่บวงว่าอย่างกรณีไหนเนี่ยไอ้เชี่ยมันเราเอาอะไรเราเอาความรู้สึกของเราเป็นเกณฑ์เหรอรับฟังเรื่องราวของเขาเหรอมันควรจะต้องมีเส้นในการพูดคุยตรงนี้ไหมว่าแบบไหนเข้าใจได้แบบไหนมันมีอยู่แล้วผมว่ามันมีเหรอแต่ว่ามันเป็นเส้นที่มันมาตรฐานทุกคนไหมหรือว่ายังไงไม่ผมว่ามันมีเส้นที่มันเป็นมาตรฐานได้นะเหรอเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการฆ่าคนไม่ได้มีบรรทัดฐานเดียวมึงไปฆ่าข่มขืนมันก็อีกบรรทัดฐานหนึ่งมึงเป็นทหารมึงไปฆ่าคนเพื่อปกป้องชายแดนมันก็อีกบรรทัดฐานหนึ่งป่ะใช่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 เพราะฉะนั้นจะบอกว่าแบบเฮ้ยเคสนี้ก็ฆาตกรเคสนั้นก็ฆาตกรทำไมเคสนี้มึงเห็นใจเคสนั้นมึงไม่เห็นใจผมว่าคือคุณไม่ได้ดูบริบทหรือแบบว่ารายละเอียดมากกว่าฆ่าคนเหมือนกันรีแอคชั่นต่างกันเยอะครับแค่วิธีการฆ่าก็ยังต่างกันเลยไม่งั้นมันจะมีเรื่องของอาชญากรสงครามเหรอไม่งั้นมันจะแบนระเบิดนิวเคลียร์เหรอระเบิดนิวเคลียร์ก็ฆ่าคนเหมือนกันคุณยิงปืนก็ฆ่าคนเหมือนกันถูกป่ะใช่เพราะฉะนั้นจากข่าวของอดีตสสฉลองนะฮะที่เป็นอดีตสสพรรคเพื่อไทยแล้วก็ย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยแล้วก็ออกไปแล้วนะตอนนี้ยิงคนสมมุติว่าเอาเรื่องที่เขาให้ข่าวเราเป็นเรื่องจริงเราไม่รู้ด้วยนะว่าเขายิงกันจริงๆเพราะอะไรอันนี้ไม่ทราบแต่ที่บอกกันว่าคือไม่คืนเงิน11 ล้านเข้าใจได้ไหมไม่ได้แบบนี้ไม่ได้นะอันนี้ถ้าจะบอกว่าแบบเข้าใจได้ไหมแบบนี้ผมว่าไม่ได้นะพูดจายียวนมาทวงแล้วยังมาไม่คืนเงินกูแล้วยังมาพูดจาไม่ดีใส่เงี้ยแบบว่าบันดาลโทสะพี่บวงไหมมีเหตุผลพอไหมก็เชี่ยแล้วไม่พออันนี้ไม่พอยังไงก็ไม่พอหรอไม่คืนเงิน10 ล้านนะเบี้ยวนะไม่คืนเงินมึงก็ไปฟ้องเอาดิไม่ใช่มายิงฆ่าคนเปรียบเทียบยังไงเปรียบเทียบกับอะไรเปรียบเทียบกับอีกข่าวต่อไปข่าวที่ใหญ่ที่สุดการกราดยิงของเด็กอายุเท่าไหร่14-15พี่บวงที่เทพศิรินทร์เด็กม.3เด็กม.3 14-15ประมาณเสียชีวิตทั้งหมด9 คนรวมคนยิงด้วยก็คือมีครู5นักเรียน1ปู่ย่าเขาใช่ไหมแล้วก็ตัวเขาหรือมันมากกว่านั้นมันมีคนที่บ้านอีกไหมถ้าเข้าใจมีประมาณนี้ก็คือปู่กับย่าที่เป็นคนที่บ้านที่เสียชีวิตแล้วก็ครูกับนักเรียนผมไม่ชัวร์ว่าจำนวนเท่าไหร่เป็นหนึ่งในข่าวที่คุยกันเยอะมากที่สุดในอาทิตย์นี้เพราะเป็นเหตุกราดยิงครั้งล่าสุดแล้วก็ความเสียหายเยอะกว่าเหตุการณ์โคราชเมื่อหลายปีก่อนถูกไหมถ้านับเป็น
ความเสียหายจำนวนชีวิตที่สูญเสียไป ก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ อืม เรื่องนี้เถียงกันด่ากันแบบ โอ้โหเชี่ยคุยกันมาอาทิตย์หนึ่งนะพี่บวงมันยังหาข้อสรุปไม่ได้แล้วระหว่างการมองเรื่องนี้ให้มันซับซ้อนว่าอะไรคือสิ่งที่จะต้องมารับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกันแบบนี้มันกระทบกันเป็นลูกโซ่มันเชื่อมโยงกันมากน้อยแค่ไหนกับเรื่องราวของเด็ก หรือจะมองง่ายๆว่ามันก็เด็กเหี้ยคนนึงอะแล้วก็หลุดมาแล้วก็เก็บแม่งดิก็จบไปก็จบแล้ว พี่บุ๋งมองเรื่องนี้อย่างที่เขาคุยกันยังไงระหว่างแม่งก็แค่เด็กเหี้ยคนหนึ่งหรือมึงมองซับซ้อนไปเลยว่า มันมีอะไรมันฟูมฟัก หรือว่าอะไรยังไงมันเรื่องนี้มันโอ้โหคุยยากมาก ผมมองต้องตัดเป็นหลายเหตุการณ์ ผมมองว่ามันคือเด็กเฮี้ยคนหนึ่งแต่ผมไม่ได้มองว่ามันก็เป็นแค่เด็กเฮี้ยคนหนึ่งก็ฆ่าแม่งไปแล้วก็จบ คือถ้าถามผมอะจังหวะที่มันไปก่อเหตุแล้วอะถ้าผมเป็นตำรวจผมไปเจอผมก็วิสามันนะ อ่ะ หรือในมุมของผมว่าผมเป็นประชาชนผมอ่านข่าวอะผมก็อยากให้ตำรวจวิสามันนะ อืม คือมันเป็นอาชญากรไปแล้วอะมันเป็นคนที่ก่อเหตุรุนแรงมันทำเฮี้ยไปแล้วเว้ยแต่ว่าผมว่าแม่งการที่ผมมีมุมมองแบบนั้น มันไม่ได้หมายความว่าผมจะมานั่งคิดไม่ได้ว่าทำไมแม่งถึงก่อเหตุวะมันมีเหตุจูงใจอะไร มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะมานั่งหาสาเหตุปะวะ อ้าวบางคนบอกว่าไอ้พวกนี้แม่งชอบเข้าข้างฆาตกรนะมึงหลอนแล้วมึงบ้าแล้วมึงต้องไอ้เหี้ยด่าลุมด่าประนามเด็กว่ามึงทำแบบนี้ไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรมันจะเกิดขึ้นมึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำแบบนี้โอ้โหคนมันก็เดือดมากตอนนี้พี่บุ๋ม ไม่ผมว่ามันต้องแยกก่อน คือมันมีคนแบบผมก็คือเราหาสาเหตุด้วย แต่ว่าในมุมหนึ่งเราก็เข้าใจว่ามันทูฟากรคือสิ่งที่มึงทำไปอ่ะ มึงก็ควรจะต้องโดนวิสามันแล้ว หรือถ้ามึงรอดมาได้คือโอ้โหโทษมันต้องหนัก เออแต่กับอีกฝั่งผมเข้าใจมันมีอีกฝั่งที่มันเห็นใจ แล้วมันก็คิดไปแล้วว่าโอเค เด็กคนนี้โดนบูลลี่ เด็กคนนี้โดนทำร้ายมาก่อน โดนไถตังค์เข้าใจได้เนี่ยโอ้โหแม่งเข้าใจเลยว่าทำไมถึงต้องไปทำแบบนี้ ไอ้ประเภทนั้นนะผมก็ไม่เห็นด้วย ทำไม ผมมองว่าจากที่ตามข่าวมา แม่งไม่มีแหล่งข่าวที่ชัดเจนจริง ๆ ที่จะบอกสาเหตุได้ว่าเด็กคนนี้แม่งทำเพราะอะไร อืม คือ เพราะว่าตอนนี้ข้อมูล เห็น ยังงงอยู่ใช่ไหมว่าแล้วสรุปแล้ว ใช่ โดนบูลลี่หรือไม่โดนบูลลี่หรืออะไรยังไง ใช่ พี่หนุ่มมาบอกในรายการโหนกระแสบอกว่าเอาเด็กมาออกไม่ได้เพราะยังเป็นเยาวชน แต่คุยกับเด็กใกล้ตัวแล้ว เด็กบอกว่าอันนี้เป็นเคสที่โดนบูลลี่ ถ้าผมจะไม่ผิดในรายการโหนกระแสพี่หนุ่มบอกใช่ไหมไม่รู้ ใช่ พี่บิ๊กเห็นเปล่า ผมเห็นอยู่สั้น พี่หนุ่มบอกโดนบูลลี่ โดนแบบถ่ายตังค์อะไรอย่างนี้ แต่ว่ามีอีกส่วนหนึ่งออกมาบอกว่าไม่ได้โดน ๆ แล้วก็บอกว่าเป็นเด็กนักเรียนในโรงเรียนเหมือนกัน เนี่ยคือทั้งสองแหล่งอ่ะ มันก็บอกว่ามันเป็นเด็กนักเรียนในโรงเรียนเหมือนกัน แล้วมึงจะเชื่อแหล่งไหน ก็คือมันไม่มีแหล่งไหนที่มันเชื่อได้ อืม นึกออกปะ อ่า เพราะฉะนั้นอ่ะผมเลยมองว่าถ้าในเมื่อมันไม่มีแหล่งไหนที่มันเชื่อได้ แล้วการที่คุณจะแบบเข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปแล้ว คุณจะคิดไปแล้วว่าโอ้เคสเนี้ยมึงเด็กมึงโดนบูลลี่แน่ๆเห็นใจ แม่งไม่ make sense อืม คือผมก็เลยมองว่าฝั่งไหนก็เชื่อไม่ได้ ฝั่งที่ออกมาบอกว่าเป็นเพื่อน แล้วก็บอกว่าเด็กโดนบูลลี่ หรือฝั่งที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่น่าโดนบูลลี่นะ ตัวเองก็เป็นนักเรียนในโรงเรียนตัวเองก็เป็นเพื่อนเป็นคนรู้จัก ก็น่าจะมีปัญหากับคุณครูมากกว่าคุณครูให้ติดศูนย์ อืม ไม่ชอบคุณครู อ่า อะไรแบบนี้ อ่า ผมมองว่ามันไม่น่าจะฟังได้ทั้งสองฝั่ง แต่ตอนนี้ผมเห็นมันมีเหมือนเป็นหลักฐานใหม่ที่อันนี้มันเป็นชิ้นเป็นอันก็คือ มีเด็กอ่ะบอกว่าอันเนี้ยเป็นหลักฐานว่าไอเด็กที่ก่อเหตุเนี่ย เคยไปโพสต์ใน IG หรืออะไรสักอย่างอ่ะด่าอาจารย์ที่ไม่ชอบ อะไรแบบเนี้ย อืมเห็นอยู่ ผมว่าไอ้นั้นเนี่ยมันยังเป็นหลักฐานที่มันเป็นชิ้นเป็นอันมันยังพอฟังขึ้น เพราะว่าผมพูดตามตรงในกรณีนี้เนี่ยแม่งเห็นมาบ่อยแล้ว เวลามีเด็กทำอะไรสักอย่างอะแล้วไปสัมภาษณ์คนใกล้ตัว คนใกล้ตัวจะบอกว่า โอ้ยเด็กคนนี้เป็นคนล่าเริงโอ้โหมีอัธยาศัยยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งใจเรียนเป็นคนดีของครอบครัว มันก็ทุกครั้งอ่ะ คือเด็กแม่งก็เป็นแบบนี้หมดแหละ อืม มันแต่มันไม่ได้หมายความว่าในความเป็นจริงมันจะเป็นอย่างนั้นไง ความเป็นจริงมันคือข้างในใครจะรู้อ่ะ มันเป็นอย่างนั้นน่ะ เพราะผมก็เคยเป็นเด็กที่มันมีปัญหาในใจมาก่อน คือผมบอกให้นะ ถ้าสมมุติว่าผมไปก่อเหตุอะไรแบบนั้นนะ แล้วคนแม่งมาสัมภาษณ์พ่อแม่ผมอ่ะ พ่อแม่ผมก็ช็อกเหมือนกัน พ่อแม่ผมก็บอกว่า
บ่วงอยู่บ้านเรียบร้อย ไม่พูดคำหยาบเลย พูดอะไรก็ฟัง อาจจะมีชอบเล่นเกมบ้าง แต่ว่าโดยรวมก็เป็นเด็กน่ารักนะ หรือถ้าไปสัมภาษณ์เพื่อนผมอะเพื่อนผมแม่งก็บอกอยู่แล้วบ่วงเป็นคนแบบตลกโปกฮานะ เนี่ยชอบนั่งเล่นไพ่ผมก็ไม่เข้าใจทำไมบ่วงไปทำอย่างนั้น ไม่ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเว้ยแต่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าผมเคยจะเอามีดไปแทงเพื่อน ใช่คือ เพราะว่าผมเป็น หลายคนอาจจะเพิ่ง เก็บกด หลายคนอาจจะเพิ่งมาอาจจะไม่ทราบพี่บุ๋งเคยอาจจะมีเล่าเรื่องนี้ไปแล้วผมขออนุญาตรีลาสั้นๆและเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากพี่บุ๋งตอนเด็กๆตอนเรียนที่ม.ต้นกับผมที่ปซีเคยโดนบูลลี่หนักบูลลี่ลุมบูลลี่กันเป็นปีบูลลี่จนพี่บุ๋งวันดีคืนดีเคยถึงขั้นที่เกือบจะเอามีดไปแทงเพื่อนแล้วใกล้นะคำถามคือพี่บุ๋งกับไอ้น้องคนนั้นที่ทำแล้วกับพี่บุ๋งที่ยังไม่ทำอ่ะความต่างของมึงกับน้องคืออะไรผมบอกให้ว่าผมแค่โชคดี เพราะว่าน้องชายผมอะก็คือเกิดห่างกับผมแค่ปีเดียวตอนนั้นผมอยู่ม.2 น้องผมอยู่ม.1 แล้วผมอะตัดสินใจเลยว่าวันนั้นน่ะ ผมจะเอามีดไปแทงแม่งก็คือมันมีเพื่อนคนหนึ่งที่ผมไม่ชอบหน้าแล้วผมไม่ไหวแล้วผมรู้สึกว่าวันนี้คือไม่มึงก็กูอะตายกันไปข้างแล้วผมตัดสินใจว่าผมจะแทงแม่งตอนเคารพเสาธงเลย คือแบบว่าเอาให้ทุกคนเห็นเลย ไม่มีการแบบหลบสายตาใคร แต่ว่ามันเป็นจังหวะที่มันกำลังจะจัดแถว แล้วน้องผมมันเดินเข้ามาคุยกับผมมันเลยทำให้ผมฉุกคิดเว้ยว่าแบบไอ้เชี่ยคืออันนี้เราคิดตื้นไป คือมันก็ถ้าเราแทงแม่งเลยมันก็จบแค่นี้ คือชีวิตมันก็จะหันเหเลย คือกูอาจจะแบบโดนเพื่อนๆแถวนั้นหยิบมีดมาแทงกูอีก เพื่อเป็นการป้องกันกูว่ากูจะไปแทงคนอื่นแล้วกูก็ตายตรงนั้นเลย หรือต่อให้กูไม่ตายกูโดนจับกูก็คือแบบเข็มชีวิตกูเบนไปทางอื่นเลย กูไม่มาทางนี้แน่นอนถูกไหมใช่เพราะฉะนั้นเอาตรงๆคือในมุมของผมอะผมต่างกับเด็กคนนี้แค่ผมโชคดีที่ว่าผมเจอน้องที่มาเตือนสติที่มาดึงสติเพราะมันเลยทำให้ผมเข้าใจว่าไอ้เชี่ยเคสเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คนอาจจะลืมไปก็คือแม่งเป็นเด็กม.3 เว้ยกระบวนการความคิดมันไม่เหมือนผู้ใหญ่ ผมเห็นผู้ใหญ่ที่ออกมารีแอคออกมาพูดในเน็ตอะไรเงี้ยผมเข้าใจได้นะคุณมองในเลนส์ของผู้ใหญ่ แต่ว่าอย่างน้อยๆผมมีอินไซต์ของผมที่ตอนเป็นเด็กผมคิดยังไงคือกระบวนการความคิดของผมคือกูไม่สนหรอกอนาคตเป็นยังไงตอนเนี้ยกูเหมือนตกนรกและไอ้เหี้ยนี่เป็นคนทำให้กูอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไม่มึงก็กูตายกันไปข้างกูคิดแค่นั้นเว้ยกูคิดแค่นั้นเลยมันคือเด็กคนหนึ่งที่แม่งสมองมันไม่พัฒนาแล้วมันก็ทนไม่ไหวกับสิ่งที่มันเจอแล้วก็ไม่ได้จะบอกว่าเป็นเรื่องดีนะแต่แค่พยายามจะอธิบายอินไซต์ของคนที่เคยมีความคิดแบบนี้ในหัวว่าไอคนที่มันมีความคิดแบบนี้ในหัวมันคิดอะไรอยู่มันไม่ได้เป็นความคิดที่ซับซ้อนแล้วผมก็ไม่ได้จะบอกด้วยว่าเด็กคนเนี้ยทำแบบนี้เพราะบูลลี่อันนี้คือผมแค่เล่าเคสของผมว่าผมโดนบูลลี่มาแล้วผมก็เลยมีความคิดแบบนี้แต่เด็กคนนี้อาจจะเป็นเด็กเชี่ยโดยสันดานอยู่แล้วแม่งก็อาจจะมีแรงจูงใจอื่นอันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่าย้ำอีกครั้งก็คือสิ่งที่เห็นในเน็ตเนี่ยมันเหมือนว่ามันยังไม่ได้มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันนึกออกใช่ปะมันก็พูดไม่ได้ผมว่าในมุมหนึ่งมันก็มีโอกาสที่ว่ามันจะทำเพราะว่ามันเชี่ยโดยสันดานมันก็มีความเป็นไปได้คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมดูปรากฏการณ์นี้ทั้งข่าวและรีแอคชั่นของผู้คนผมมองอย่างนี้พี่บุ๋มผมมองว่าคือไอ้เชื่อนี่เราคุยเรื่องอะไรอยู่เนี่ยผมลืมเรื่องของเด็กที่ไปก่อเหตุกราดยิงอะเรื่องที่ว่าแบบอะไรเป็นแรงจูงใจคิดว่าเพราะอะไรเงี้ยไอ้ที่ผมอยู่ดีผมจุ้งเลยพี่บุ๋มความจุ้งเหรองั้นเดี๋ยวผมพูดต่อก่อนแล้วกันคือแล้วมันมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเมื่อประมาณ 3-4 วันก่อนผมไปกินข้าวกับนายใช่ไหมแล้วนายก็ขับรถมาส่งที่บ้านก็คุยกันเรื่องนี้แหละนายเขาก็พูดขึ้นมาเรื่องที่ว่าทำไมเด็กมันถึงยิงคุณตาคุณยายคืออันนี้เท่าที่ผมเข้าใจประวัติของเด็กคนนี้คือพ่อแม่เหมือนไม่เลี้ยงเอามาให้คุณตาคุณยายเลี้ยงเพราะฉะนั้นคุณตาคุณยายอ่ะก็เป็นเรียกว่าคนที่เลี้ยงดูมาก็สนิทซึ่งผมไม่รู้นะว่าเด็กคนนี้มีความสัมพันธ์ยังไงกับคุณตาคุณยายคือมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือแย่แค่ไหนแต่ผมว่าอันนี้เดาแล้วกันใช้คำว่าเดาผมไม่ใช้คำว่าผมพอรู้ใช้คำว่าเดาเลยคิดว่า
โปรเซสความคิดของเด็กมันคือ มันคิดแค่ว่า วันนี้มันจะไปก่อเหตุแหละเราก็คิดว่ามันน่าจะจบแค่วันนี้แหละ ชีวิตมันอะมันก็อาจจะนึกถึงคนที่มันรักที่สุดก่อน ก็มีความเป็นไปได้ หรือมันอาจจะไม่พอใจคุณตาคุณยายอยู่แล้วก็เป็นไปได้ แต่ผมว่าไม่ว่าเวไหนอะแม่งออกมาหน้าที่แบบว่า ถ้าสมมุติว่าเด็กคนนี้รักคุณตาคุณยายมากอะเขาก็อาจจะคิดว่า ไม่อยากให้คุณตาคุณยาย ได้รับผลของการกระทำของเขา ก็คือให้มันจบที่วันนี้เลยทั้งหมด หรือถ้าเขาไม่ชอบอยู่แล้ว มันก็คือก็ยิงแม่งเลย มันก็ออกมาได้2 เวย์ คือ นะ มันเป็นได้หลายเวย์ มันได้2 เวย์ กูคิดว่า อืม มันเป็นได้มากกว่า2 เวย์ด้วยซ้ำในเรื่องของ อืม ว่าน้องจะทำกับคนใกล้ตัวทำไมอะไรยังไงอันนี้ผมก็ไม่อยากจะไปตอบ แต่ว่าไอ้ที่ผมลืมเมื่อกี้เนี่ยคือผมจะพูดว่า ไม่ว่าสังคมจะมองว่าเรื่องนี้มันจะเป็นจากความเด็กเหี้ยด้วยตัวมันเองด้วย DNA เองหรือจะเป็นจากปัจจัยบูลลี่อะไรก็ตาม ผมมองว่า ถ้าเกิดว่ามันออกมาเป็นช้อยเด็กเหี้ยก็คือมึงก็ทำอะไรไม่ได้ไงสังคมมันเรียนรู้อะไรไม่ได้จากตรงนี้เรียกว่าเป็นความซวยที่เหมือนเราต้องรับด้วยกันแบบแรนดอมกาชา แต่ว่ามึงไม่จำเป็นเราต้องคุยกันประเด็นนี้ เรื่องว่าเด็กมันเหี้ยอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ ที่มึงควรไปคุยกันก็คือว่า แต่ถ้ามันเป็นแบบบูลลี่อ่ะน้ำหนักมันก็เพียงพอที่มันจะทำให้เด็กคนหนึ่งอ่ะมันทำแบบนี้ได้เหมือนกัน มึงไม่ต้องเป็นเด็กเหี้ยก็ได้ มึงอาจจะเป็นเด็กโอเคก็ได้ มันก็ ใช่ เพียงพอแล้วมันก็มีค่าพอที่สมควรที่จะพูดถึง หรือพยายามหาทางออกร่วมกันว่า เราจะปล่อยให้การบูลลี่ที่มันรุนแรงแล้วปราศจากคนซึ่งดูแลบริหารจัดการได้เหมือนที่เราเคยคุยกันไปต้นๆว่าโรงเรียนแม่งควรจะมีการเดียนไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นประเด็นที่ผมคิดว่ามันต้องคุยไม่ใช่ว่าคุยไม่ได้ ไม่ใช่ว่าจะโทษว่าเด็กแม่งเหี้ยอย่างเดียวอย่างแรกย้ำอีกครั้งหนึ่งเราไม่รู้2ต่อให้รู้อ่ะมันก็ยังมีเคสอื่นที่มันใกล้เคียง แล้วส่วนตัวผมอีกประเด็นหนึ่งที่เห็นแล้วคิดว่าเป็นพาร์ทที่สำคัญที่ควรพูดถึงนอกจากเรื่องบูลลี่ก็คือเรื่องของสภาพครอบครัว ความเข้มแข็งของอุตสาหกรรมสเกลของครอบครัว ระบบครอบครัวที่ล้มเหลวกับสภาพเศรษฐกิจที่มันปล่อยให้คนมันไม่สามารถเอนจอยชีวิตได้พี่บวงเราไม่ควรจะมองข้ามปัจจัยเหล่านี้ด้วยว่ามันมีผลกระทบทางอ้อมมากน้อยแค่ไหนพี่บวงคิดสภาพเศรษฐกิจมันเอฟเฟกต์ขนาดไหนระหว่างคนมีตังค์กับคนไม่มีตังค์คนมีตังค์ที่พร้อมจะซัพพอร์ตและคุยกับลูกอย่างใจเย็นกับคนที่ไม่มีตังค์แล้วพ่อแม่ไม่เคยมีเวลาให้ลูกเลยไม่มีเวลาในการปลอบประโลมในการให้ความรักในการให้คำอธิบายในการเผชิญหน้ากับเหตุการณ์โดนบูลลี่อะไรต่างๆคนปกป้องคนโปรเทคไม่มีแค่สภาพเศรษฐกิจอะสิ่งที่มันเป็นเหมือนพื้นฐานที่เด็กมันควรได้รับอะมันก็ไม่ได้รับไงทีนี้ถามว่าบูลลี่แบบนี้มันไปโดนกับคนคนหนึ่งมันก็อาจจะทำให้เด็กคนหนึ่งระเบิดได้แต่ว่ากับอีกเด็กคนหนึ่งถ้าพื้นฐานครอบครัวแข็งแกร่งมันก็อาจจะมีความทนทานต่อการบูลลี่ด้วยมันคือผมมองว่ามันมีหลากหลายปัจจัยในการที่มันจะไปสุดท้ายแล้วเด็กแม่งตัดสินใจแบบโจ๊กเกอร์แบบแมสชูตแต่ว่ามันมาจากหลายส่วนมากแล้วเรื่องนี้อย่างนี้พอสมเหตุสมผลไหมพี่บวงถ้าเราไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องบูลลี่แต่เราเรื่องของสภาวะสังคมความล้มเหลวของวัฒนธรรมเราที่ไม่สามารถทำให้ครอบครัวมันเข้มแข็งได้มันรักกันได้มันหาระบบรูปแบบชีวิตที่มันจะเกื้อหนุนและอบอุ่นกันได้แล้วมันกับทุกคนมันก็เปราะบางเด็กมันก็เปราะบางมันก็มีผลนะผมว่ามีผล มีส่วนนะแต่ว่าส่วนตะกี้ที่พี่พูดผมว่ามันก็น่าพูดเรื่องของการที่เรามาโฟกัสกับการที่เด็กโดนบูลลี่อ่ะคือถ้าสมมุติผมบอกว่าไอ้เชี่ยเคสนี้เด็กโดนบูลลี่แล้วมีคนมาบอกว่าอันนี้มึงเห็นใจฆาตกรเหรอผมอาจจะต้องบอกว่าเฮ้ยคุณอาจจะมองระยะสั้นไปนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือเราแยกเป็นไทม์ไลน์ก่อนเด็กคนเนี้ยถ้าสมมุติเรามีไทม์แมชชีนเนี่ยย้อนกลับไปก่อนวันที่มันเกิดเหตุอ่ะมันก็คือแค่เด็กที่โดนบูลลี่ป่ะมันยังไม่ใช่เด็กที่ฆ่าคนถูกป่ะ อันนี้ย้ำว่าถ้าเราตีต่างว่าโอเคเด็กคนนี้คือที่มาก่อเหตุเพราะโดนบูลลี่แต่แน่นอนว่าในความเป็นจริงอ่ะมึงไม่มีไทม์แมชชีนแต่ความเป็นจริงเวลามันก็ยังต้องไปต่อหมายความว่าในอนาคตมันก็อาจจะมีเคสนี้ขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นการที่ถ้าสมมติว่ามึงจะมานั่งคุยกันเรื่องว่าเฮ้ยการบูลลี่การแม่งทำให้เด็กไปได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วมึงมาหาทางแก้ไข ก็คือเคสนี้มันตายไปแล้วมันจบไปแล้วไงแต่มึงคุยกันเพื่อป้องกันไม่ให้เคสหน้ามันเกิดไงบางทีคือมึงแค่บอกว่าไอ้เช่มึงเห็นใจฆาตกรเหรอเคสนี้มันจบไปแล้ว แต่เคสที่มันยังไม่เกิดล่ะแล้วมันกำลังจะเกิดอ่ะ มึงไม่มานั่งคิดเหรอว่าไอ้เชี่ยทำยังไงถึงจะป้องกันเรื่องพวกนี้ได้วะแทนที่จะมานั่งคุยกันว่าเอ้ยโอเคเชี่ยการบูลลี่แม่งรุนแรงขนาดนี้เลยนะคุณครูควรจะมีมาตรการยังไงบ้างอย่างน้อยๆพ่อแม่ควรจะมีมาตรการยังไงบ้างไม่ใช่ว่าแบบไอ้เชี่ยมึงเห็นใจฆาตกรคือแม่งคนละเรื่องคุยกันคนละเรื่องมองกันคนละระยะเลยใช่ใช่อันนี้ผมเห็นด้วยทีนี้ตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง1หลายคนพูดไปบูลลี่2ผมเสริมเข้ามาคือระบบครอบครัวในวัฒนธรรมไทยที่ล้มเหลวกับสภาพเศรษฐกิจที่ไม่เอื้ออำนวยความเหลื่อมล้ำฉีกกระจายผู้คนก็สภาวะจิตใจก็เปราะบางมากขึ้นอันนี้ก็มีส่วนทางอ้อมอยู่เยอะๆอีกอันหนึ่งที่คนพูดกันเยอะเกมตอนนี้ตำรวจนี่ส่งเรื่องไปที่โรบอกนะให้บ่วงเชียสืบสวนสอบสวนว่าเด็กเล่นเกมอะไรส่งผลอะไรยังไงแล้วคนก็โอ้โหถกเถียงกันเยอะมากจนถึงขนาดนี้มีอันนี้นะก็เป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะชิตตะวันนะฮะอาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองจากเกษตรศาสตร์ออกมาพูดประเด็นนี้ว่าปัญหาจากเกมก็มีส่วน 80% ของการก่อเหตุอาชญากรรมรุนแรงคนเนี่ยมันอยู่กับตัวเองมากเกินไปมันขาดความเข้าอกเข้าใจคนอื่นคือถ้าเกิดว่ามึงโทษเกมแบบรวมๆแล้วพี่บ่วงโอเคผมว่าหลายๆคนอาจจะต่อต้านอาจจะไม่เห็นด้วยแต่พอเขาอธิบายมาแบบนี้พี่บ่วงมันพอมีตรงไหนมันมีเหตุผลที่เราจะรับฟังและแอบสอบเข้ามาได้ไหมว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นinfluence ใหญ่ที่ทำให้เด็กตัดสินใจยิงแต่มันมีเอฟเฟกต์ด้วยมันมีส่วนไหมพี่บ่วงคิดว่าถ้าเกิดเราพยายามจะคิดให้ดีๆหรือยังไงเรื่องนี้คือเรื่องเนี้ยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนี้ที่ผมว่าผมเคยพูดไปแล้วนะก็คือถ้าสมมุติว่าคุณจะบอกว่าเกมมีส่วนอ่ะจริงๆแล้วสิ่งที่คุณพูดมันไม่ได้หมายความว่าเกมมีส่วนด้วยมันหมายความว่าcultureทุกอย่างมีส่วนเกมหนังเพลงศาสนาหรือว่าแม้แต่การเมืองทุกอย่างมันมีส่วนหมดเว้ยละครมันแล้วแต่ว่าคนคนนั้นมันจะเสพอะไรคือแต่เด็กส่วนใหญ่มันเสพเกมไงถ้าคุณจะแบนเกมเนี่ยกลายเป็นว่าคุณต้องแบนทุกอย่างใช่ปะเพลงแนวเมทัลคุณก็ต้องแบนคุณก็ต้องแบนออกหรือว่าแบบว่าพวกหนังที่มันมีความรุนแรงหนังสงครามคุณก็ต้องแบนออกแบบนี้เหรอแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นบอกว่าคือถ้าบอกว่าผมจะให้แบนมันก็ต้องแบนสื่อที่แบบลงข่าวยิงกันตายด้วยหรือหนังที่แบบว่าล้างแค้นไล่ฆ่าคือจริงๆมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่คนมันเสพเว้ยเกมทุกอย่างคนมันก็เสพกันหมดมันอยู่ที่ว่าใครเลือกเสพอะไรแต่ผมว่าส่วนใหญ่คนมันไม่มาก่อเหตุเพราะว่าสิ่งที่มันเสพนะแล้วประเด็นของที่ด็อกเตอร์เขาอาจจะเรสไปอีกมุมหนึ่งที่ว่าการที่เด็กรุ่นใหม่มันติดเกมเนี่ยมันติดเกมแบบน่ากลัวมากเลยเหมือนติดโซเชียลมีเดียแล้วความสามารถในการอินเทอร์แอคกับผู้คนในการอดทนอดกลั้นในการรับฟังผู้คนในการให้เกียรติผู้คนเนี่ยมันลดน้อยลงไปตามเจเนอเรชันตรงนี้เนี่ยเกมมันมีสูตรตรงนี้ทำให้คนมันคุยกันไม่รู้เรื่องแบบบ้าแล้วโง่แล้วอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ได้ไหมอย่างนี้มีเหตุผลไหมมันก็ไม่เป็นเหตุผลเพียงพอให้แบนเกมอยู่ดีเขาอาจจะไม่ได้แบนเกมเขาแค่อาจจะบอกแค่ว่าก็ไม่ต้องแบนแต่ว่าห่างๆหน่อยมันไม่ค่อยดีไอ้สิ่งนี้อะไรประมาณนี้ให้ระมัดระวังได้ไหมอย่างนี้พี่บ่วงรับฟังไหมผมว่าท่านี้ make sense ถ้าสมมุติว่าเล่นมากเกินไปคือคุณเสพอะไรมากเกินไปมันก็ไม่ดีเล่นเกมมากเกินไปเล่นโซเชียลมีเดียมากเกินไปหรือคุณอินกับเพลงมากเกินไปคุณแบบว่าอินกับหนังบางจอรามากเกินไปผมพอเข้าใจได้ว่ามันก็ทุกอย่างที่มันเป็น obsession แล้วมันก็ไม่ดีใช่ทุกอย่างที่มันเกินความพอดีไปแล้วเพราะฉะนั้น point มันไม่ใช่ของเกม point มันคือ interaction ระหว่างมนุษย์เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่สำคัญมากๆแล้วเป็นโจทย์เดียวที่แบ่งแยกระหว่างความแตกต่างของพี่บ่วงตอนม.2 กับน้องคนนี้ม.3 ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์1โดนบูลลี่2
สภาพสังคมและเศรษฐกิจ 3. ปฏิสัมพันธ์มนุษย์และคนรอบข้าง บางทีมันมีแค่อันเนี้ย คือแบบมันก็อาจจะตัดสินใจไม่ทำไงพี่หมวก อะไรอย่างเงี้ย นึกภาพออกไหม? อืม มีแค่คนมาเตือน มีเพื่อนอีก 1 คนที่รับฟัง ที่มาโฮมมึงนิดหน่อยว่า "เฮ้ย เหี้ย มึงใจเย็นพี่ชาย วันนี้เราไปกด" มันอาจจะขาดอีกแค่ 1 interaction ของมนุษย์ ซึ่งการที่มึงเสพติดเกม หรือมึงเสพติดอะไรบางอย่างเนี่ย มันก็อาจจะทำให้มึงหมกมุ่น แล้วก็ไม่มีสังคม ซึ่งมันก็คือ ผมจะบอกว่า interaction ระหว่างกันของมนุษย์มีความสำคัญกับสภาพจิตใจของคนมากกว่าที่เราอาจจะสังเกตเห็นได้ ประมาณนี้ ใช่ คือตรงเนี้ยผมว่าน่าสนใจที่จะพูด ก็คือ พอมันเป็นเรื่องของการเสพติดอะไรมาก ๆ อะ เวลาพูดถึงพวกสารเสพติดได้นะ อืม มันมีค่าสถิติอยู่นะ ตอนสงครามโลกอะว่าทหารแม่งใช้มอร์ฟีนเยอะมาก อา เราก็รู้กันว่ามอร์ฟีนเนี่ยมันเป็นยาเสพติดรุนแรงชนิดหนึ่ง อืม แต่เขาบอกว่าทหารส่วนใหญ่ที่รอดกลับมาได้ แล้วกลับมาอยู่กับครอบครัว ไม่ติดมอร์ฟีนนะ เพราะว่าจริง ๆ อะ การมี interaction การมีครอบครัว การมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ๆ น่ะ แม่งเพียงพอสำหรับมนุษย์แล้วเว้ย จริง ๆ แล้วบางทีพฤติกรรมของมนุษย์ที่แม่งหันไปติดสิ่งเสพติดต่าง ๆ หรือแม้แต่อะไรที่มันต้องเสพ เป็นแบบ คัลเชอร์ ต่าง ๆ เกม Social Media หนัง หรืออะไรที่มันต้อง obsess อะ เพราะว่ามันขาดปฏิสัมพันธ์ไป คือผมไม่ได้จะบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นแน่ ๆ แต่ผมว่ามันมีความเกี่ยวโยงกัน ที่พี่บิ๊กพูดอะผมว่าแม่งใช่เลย ก็คือแบบบางทีมัน เพราะว่าครอบครัวมัน สถาบันครอบครัวมันไม่แข็งแรงอะ อืม เฮ้ย โอ้ อย่างน้อย ๆ ก็ชัดเจนว่า พ่อแม่เขาไม่เลี้ยงอะ อา ผมไม่รู้หรอกรายละเอียดแม่งเป็นยังไงอะ แต่ว่าข่าวมันออกมาก็ชัดเจนว่าพ่อแม่ไม่เลี้ยง แล้วก็เหมือนโยนภาระให้ตายายอะ นี่มันก็ชัดเจนแล้วเปล่าวะว่าแบบสถาบันครอบครัวของน้องคนนี้แม่งไม่แข็งแรงเลย ใช่ไง มันมีผลหมดอะ ทุกอย่างมันมีส่วนหมดไง มันไม่ใช่แค่มึงจะไป blame เรื่องบุลลีกับเด็กแม่งเปราะบาง เด็กแม่งกระจอก แม่งรับไม่ได้ อะไรเงี้ย ไอ้เชี่ย มึงมองสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวิญญาณเล็ก ๆ อันเนี้ย มึงมองแบบตื้นมากเลย กูมองว่านะ เพราะว่ามันเกิดจากหลายส่วนอะ อืม อา อันเนี้ย แต่ว่า อืม ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็ต้องพูดถึงเรื่องของผลกระทบที่ตามมาจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นไปแล้วด้วย เราจะมานั่งวิเคราะห์กัน มันก็ ความจริงมันก็คืออย่างที่บอกมันย้อนเวลากลับไปไม่ได้ อืม เคสนี้มันก็เป็นการตอกย้ำอีกครั้งว่าแบบ เชี่ย สังคมมันมาอยู่ในจุดที่แบบทุกคนแม่งหวาดกลัว มึงลองนึกดูดิว่าตอนนี้แบบ ไอ้เชี่ย พ่อแม่ที่แม่งมีลูกที่อยู่ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์แม่งจะทำยังไงวะ เชี่ย กูเป็นพ่อแม่กูก็บอกลูกกูบอกไม่ต้องไปโรงเรียนแล้ว ก็ย้ายอะเหี้ย เปลี่ยน อยู่บ้านอะ ย้าย เป็นกูพูดอย่างงั้น อันนี้มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบ คือคนที่ไม่รู้เรื่องแม่งก็น่าสงสาร เอาตรง ๆ คนที่หนักกว่านั้นคือคนที่เสียชีวิตโดยที่แบบว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย ก็น่าสงสาร อืม สิ่งที่ มัน ตา ก็เป็ ม นเรื่องที่มัน คือผลกระทบมันเยอะ สิ่งที่ตามมากับเรื่องนี้ที่คนคุยกันเนี่ย จะเป็นเรื่องของปืน ก็เป็น topic ที่น่าสนใจที่เหมือนกับว่าคนมันเริ่มจะมาคุยกันแล้วว่า เฮ้ย ไอ้เชี่ย ถ้าเกิดว่าไอ้ trend mass shooting แม่งจะมาแล้วเนี่ย แล้วไอ้เรื่องนโยบายปืนเราจะเอาแบบอเมริกาเหรอวะ อะไรอย่างงี้ แต่ก่อนที่จะไปคุยเรื่องนั้น ซึ่งเป็นหนึ่งใน เขาเรียกว่า spin off topic มาจากเรื่องนี้นะครับ เรามาดูข่าวบ้านป่าเมืองเถื่อนเพิ่มอีกเล็กน้อยก่อนที่จะไปคำถามเรื่องปืน ผมไม่รู้พี่บวกเห็นหรือเปล่า อีกข่าวหนึ่งคือข่าวที่เชียงใหม่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้ อันนี้จากไทยรัฐนะฮะ yesterday แตกตื่นเด็กนักเรียนเอกชนชื่อดังเชียงใหม่โพสต์แชต LINE กลุ่มขู่กราดยิงพร้อมโชว์ปืน ขู่ทราบขอตำรวจรักษาความปลอดภัยขณะผู้ปกครองแห่รับลูกกลับบ้าน หวั่นไม่ปลอดภัย อันนี้เรียกว่า ผมไม่รู้ว่า copycat ไหม แต่ว่ามาแบบต่อเนื่อง มาแบบหลอน คนแม่งขนลุกขนพอง พ่อแม่ผู้ปกครอง เด็กมันเป็นอะไรกันหมด อันนี้อีกหนึ่งข่าว แต่ว่าน่าจะยังไม่มีการสูญเสีย เรียกว่าตื่นตระหนก อีกหนึ่งข่าวก็คือ อดีตครูหาดใหญ่ขู่กราดยิงโรงเรียนเมื่อ 2 วันที่แล้วเหมือนกัน เป็นคนต่างชาตินะ ตอนนี้หนีไปมาเลย์แล้ว ก็เรียกว่า ตอนนี้โรงเรียนนี่ปั่นป่วนไปหมด จากความปั่นป่วนทั้งหมด จากความที่สภาพสังคมเอย ระบบวัฒนธรรมไทยก็พังเละ คนขาดความรักใคร่ปรองดอง ความเป็นแบบว่า nationalism รักชาติก็สั่นคลอน ทั้งหมดเริ่มแบบรวนไปหมด ปัญหาบุลลีก็แก้ไม่ได้ บุคลากรก็ไม่มีคุณภาพ นี่มาเรื่องปืนพี่บวง ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีใบอนุญาตให้พกพาและใช้ปืนได้
ทีนี้ อืม พอเกิดเหตุการณ์ล่าสุด นายกอนุทินก็เรียกว่าร้อนพี่บวงออกมาบอกแล้วว่าไอ้เชี่ยต่อไปนี้นะมึงพกไม่ได้แล้วนะแล้วก็มึงยิงคนในบ้านถ้าโจรมาปล้นบ้านมึงมึงยิงคนก็ผิดเรียกว่างงไปหมดการสื่อสารของนายกเข้ามาถึงขั้นที่ว่าโจรปล้นบ้านห้ามยิงแล้วมันเลยงงไปหมดว่ายังไงวะเนี่ยมันคนเรามันต้องเกิดเหตุการณ์หนึ่งก็กลัวปืนหรือว่าจริงๆแล้วอีกมุมหนึ่งคนก็มองว่าก็ในเมื่อคนมันจะบ้าแล้วมันมีความจำเป็นอยู่ใหญ่ที่เรายังจะต้องให้คนมันถือปืนทำไมไม่มีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นอย่างน้อยก็ลดการเกิดเหตุแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าอ้าวถ้ามึงจะไปแบนปืนหมดอย่างงี้พวกโจรแม่งก็ปืนเถื่อนมาไล่ยิงมึงหมดคือตอนนี้มันก็เลยคุยไปมั่วหมดแล้วพี่บวงแล้วสรุปว่าเรื่องปืนเนี่ยมันยังไงวะผมไม่ได้จะบอกว่าคำตอบที่พี่บวงพูดเนี่ยจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดเลยนะพี่น้องรับฟังเนี่ยก็ไม่ต้องมาตึงแล้วนี่เราคุยกันแบบแชร์คุณก็แชร์ความคิดเห็นด้านนั้นว่าเรื่องนี้เนี่ยเราจะเอายังไงเราจะเวทกับสิ่งที่มันควรจะมีอยู่แล้วก็ควรจะถูกกฎหมายยังไงผมไม่พูดถึงนายกนะไม่พูดถึงนายกพูดถึงปืนไงพูดถึงคนบางคนพูดถึงคนในเหี้ยคนบางคนแม่งพูดอะไรไม่คิดเลยเหี้ย มึงพูดแบบนี้โจรแม่งก็ไปปล้นมั่วเลยดิทีเนี้ยอัตราการปล้นแม่งก็เพิ่มขึ้นดิไอ้ศาสตร์พูดออกมาได้ยังไงวะนี่พี่บอกแล้วถ้าโดนอุ้มกันตรงนี้แหละไม่คิดเลยไอ้เหี้ยแล้วยังไงไม่ได้พูดถึงนายกพูดกันตามข้อเท็จจริงมึงเชื่อคนเรามึงคิดก่อนพูดดิวะไม่คือถ้าเกิดว่าถ้าคนที่ฟังคำอธิบายคือถ้าสมมุติว่ามึงไม่รู้จะพูดอะไรดีมึงคิดไม่ออกมึงไม่ต้องพูดก็ได้ไอ้เหี้ยก็คือกูว่านะทำแบบเนี้ยดีกว่ายังไงไม่รู้ยังดีกว่ายังดีกว่าพูดอะไรแล้วทำร้ายตัวเองแล้วไม่รู้กูว่าด่าแต่แบบไม่ก็ยังดีกว่าด่าที่ไม่รู้ยังดีกว่ามาด่าเรื่องอื่นนะคำพูดมันมีผลกระทบไปดิคือผมเข้าใจว่าเนี่ยถ้าแบบว่าพยายามจะเข้าข้างนายกให้มากที่สุดนะที่ผมพยายามนะก็คือมันผมในมุมนึงผมเข้าใจนะอันนี้กลับมาพูดถึงเรื่องนายกคำพูดของนายกที่เขาพูดมันตามกฎหมายก็คือกฎหมายคือคุณมีปืนก็จริงแต่ว่าโจรเข้าบ้านเนี่ยคุณยิงเนี่ยกฎหมายก็ต้องดูว่าแบบไอ้เชี่ยมึงเจตนามึงยังไงก็ต้องมีใช่ทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่ามึงติดคุกได้แต่ว่าในการกระทำจริงๆในคำพูดที่มึงมีอำนาจอันนี้ไม่ได้พูดถึงนายกนะอันนี้เราพูดถึงแบบคนปุถุชนทั่วไปคำพูดมึงมีอำนาจมึงก็ไม่ได้อ้างอิงแค่กฎหมายได้อย่างเดียวมึงต้องคิดถึงผลกระทบอื่นด้วยไอ้เหี้ยปืนเถื่อนในประเทศมีกี่กระบอก3 ล้านกว่ากระบอกไอ้สัตว์แม่งเยอะชิบหายไอ้เหี้ยปืนเถื่อนมึงจะสร้างสงครามได้แล้วไอ้เชี่ยแล้วยังไงพี่บวงเรื่องกฎหมายในการครอบครองปืนเราควรจะฉีกจากอเมริกาไหมว่าเฮ้ยเราไม่ถึงขนาดอเมริกานะคนมันไม่น่าจะต่อต้านมากไหมเราพยายามเอาเรื่องนี้ออกไปเปอร์เซ็นต์ของการอย่างน้อยต่อให้มันจะมีปืนเถื่อนแต่อย่างน้อยก็คือปืนถูกกฎหมายมันก็ลดลงไงมันก็คือปืนเถื่อนมันก็ยากขึ้นเป็นโมเดลเหมือนออสเตรเลียคือจิมเจฟฟรีย์เนี่ยเขาจะชูเรื่องนี้ตลอดว่าไอเชี่ยสิ่งหนึ่งออสเตรเลียมันไม่มีทางเจริญเท่าอเมริกาหรอกแต่กูดีกว่ามึงอย่างหนึ่งคือกฎหมายปืนกูมันตึงแล้วต่อให้คนมาบอกว่าคนมันก็ไปหาปืนเถื่อนใช่ไงแต่ว่าปืนเถื่อนมันหายากไงไอเชี่ยมันก็ยากขึ้นไงอะไรเงี้ยพี่บอกมองเรื่องนี้ไงเรื่องปืนคือก่อนจะพูดถึงเรื่องนี้ผมอยากจะขอพูดถึงเรื่องนี้ก่อนคือเมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วป๊อปก็เป็นเพื่อนผมพี่บิ๊กก็รู้จักก็รุ่นเดียวกันที่มหาลัยเรียนกันมาป๊อปเพิ่งไปเที่ยวที่ฟิลิปปินส์ถ้าผมจำผิดได้เป็นฟิลิปปินส์แล้วป๊อปก็เหมือนไปคาสิโนแหละไปป๊อปเขาชอบไปเที่ยวคาสิโนเขาเดี๋ยวนี้เขาอู้ฟู่แล้วโอเคใช้ชีวิตเที่ยวรอบโลกก็ถ่ายรูปมาให้ผมเป็นรูปยามที่คาสิโนถือ M16 เขาบอกว่าที่เนี่ยแต่นี่มันคาสิโนแหละมันมีเงินเยอะแต่ว่าพูดให้เห็นภาพคร่าวๆคือที่นู่นเนี่ยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยคือรีควายเลยว่ามึงต้องมีใบอนุญาตถือปืนแล้วก็จะถือปืน M16 ช็อตกันอะไรพวกเนี้ยคือไม่ได้สู้1-1แล้วคือมึงสู้กับกองโจรเลยมึงต้องแบบสงคราม
แล้วกฎหมายตรงเนี้ยสตริกมากคือมึงยิงคนข้างนอกไม่ได้นะถ้าสมมติคนไม่ดีอยู่ข้างนอก มึงยิงไม่ได้นะมึงยิงมึงผิดมึงไม่ใช่ตำรวจมึงเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของคาสิ มึง โน ยิงได้เฉพาะในคาสิโน แต่ถ้ามันเข้ามาในคาสิโนมึงต้องยิงมันให้ตายแล้วถ้ามึงยิงมันตายมันปล้นมาเท่าไหร่มึงได้เงิน 10% ด้วย ว้าว อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหมแต่ว่าป๊อปอธิบายมาแบบนี้ อ่าฮะ เออ น่าสนใจ แต่ว่าคือป๊อปก็ถ่ายรูปมาให้ดูอะ อืม ไอเรื่องว่ายิงโจรตายแล้วได้เงินโจรด้วยอันนั้นอาจจะไม่รู้แต่ในคาสิโนแม่งมีแบบว่ายามแบบแต่งตัวเป็นยามถือ M16 อยู่จริง แล้วมันก็คือไม่ใช่ผมก็ถามป๊อปแบบนี้มึงรู้สึกว่ามึงปลอดภัยขึ้น หรือมึงรู้สึกว่ามึงน่ากลัววะมันบอกว่ามันรู้สึกปลอดภัยนะผมก็เลยจะมาถามพี่บิ๊กว่าไอ้เช่แบบเนี้ยถ้าเป็นพี่บิ๊กรู้สึกปลอดภัยไหมหรือพี่บิ๊กรู้สึกแบบน่ากลัวกว่าเดิมถ้าพี่บิ๊กไปคาสิโนแล้วเห็นแบบแม่งถือ M16 คือเราไปคาสิโนแล้วเราเห็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ฝั่งเราถือเราก็ต้องปลอดภัยเดยแต่ว่ามันไม่เหมือนกับตอนที่มึงเข้าไปคาสิโนแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่ถือ M16 แต่ว่ามันมีคนอื่นที่มันอาจจะถือ M16 แต่ว่าแม่งไม่ใช่เจ้าหน้าที่แล้วมันไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับมึงมันคนละฟีล เนี่ย กั มัน นก็เป็นมุมหนึ่งคือผมไม่ได้จะบอกว่าไอ้เชี่ยแบบนี้ประเทศไทยน่าจะเอาทำตามนะแต่แค่ลองเล่าให้ฟังแล้วเราก็ลองคิดตามว่าถ้าเป็นแบบนี้เราจะรู้สึกไงคำตอบมันก็หลากหลายไงบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยแล้วถ้าสมมติว่ายามแม่งเอาปืนมาจี้คนซะเองอะไรแบบเนี้ยมันก็มีหลากหลายใช่ไหม ใช่ไงมันก็นั้นเรียกว่าเป็น food for thought เฉยๆทีนี้พอกลับมาเรื่องของเราประเทศเราเมื่อกี้พี่บิ๊กถามว่าไงนะคำถามก็คือว่าถ้าสมมุติว่ามันมีการรณรงค์ระหว่างสมมติว่าเลือกตั้งครั้งหน้าดุเดือดเลยแล้วมีพรรคการเมืองออกมาชูแข่งอันนึงระหว่างเฮ้ยเราควรจะทำให้การพกปืนในที่สาธารณะมันออกไปมากขึ้นนะมันน่าจะเหลือแค่ปืนในสถานที่จำกัดหรือว่าเป็นแบบว่าเจ้าหน้าที่พิเศษจริงๆอ่ะการที่พกพาไปข้างนอกอย่างนี้มันควรจะถูกห้ามให้เยอะขึ้นกับเหมือนเดิมการถือปืนคนเหมือนเดิมแล้วปัญหาไปอยู่ที่การทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐที่จะควบคุมให้ปืนเถื่อนมันมีน้อยลงให้อำนาจเถื่อนมันอยู่นอกซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของไทยที่ไม่สามารถทำได้พี่บวงจะไปเลือกฝั่งไหนพี่บวงจะเอาคนแรกหรือเอาคนที่สองผมรู้สึกว่าผมเอาคนที่สองนะระบบปืนเหมือนเดิมแต่ว่าเพ่งเล็งไปที่เจ้าหน้าที่ไปเข้มงวดดูแลเรื่องของปืนเถื่อนซึ่งพี่บวงเลือกอันนี้แต่ว่าความเป็นจริงมันทำไม่ได้แล้วมันจะทำไงผมคิดว่ามันค่อยๆทำได้ถ้ามึงแก้คอร์รัปชันไม่ได้มึงก็แก้เรื่องปืนเถื่อนไม่ได้มหาศาลนะเงินข้างหลังอะเรื่องปืนเถื่อนคือผมกำลังคิดอยู่ทีนี้มันมีไอเดียหนึ่งที่ผมว่ามันน่าสนใจก็คือปืนมันเป็น lethal force ปืนมันไม่ใช่อะไรที่มันเป็นเรื่องเล่นๆผมว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่มนุษย์มันประเมินกันต่ำเกินไปปืนไม่เหมือนมีดปืนไม่คือแบบว่าปืนไม่เหมือนมีดปืนคือแบบจินตนาการแบบว่าถ้าจะให้เป็นค่าพลังผมว่ามันน่าจะเห็นภาพง่ายถ้ามีดแม่งค่าพลังมันคือ1ปืนแม่งคือ10,000เลยมั้งโดยเฉพาะแบบปืนออโตเมติกมันแบบความสามารถในการฆ่าคนระหว่างปืนกับมีดแม่งคนละโยชน์ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะฉะนั้นน่ะถ้าสมมุติมันเป็นแบบนั้นน่ะคือจริงๆแล้วความสามารถของกฎหมายความเข้มแข็งของกฎหมายหรือความรุนแรงของกฎหมายแม่งก็ควรจะต้องสกิลตามพลังแบบนั้นน่ะใช่ไงหมายความว่าถ้ามึงอยากจะให้ปืนมันลีเกลมึงต้องมีทีมรักษาความปลอดภัยหรือระบบยุติธรรมหรือตำรวจที่เข้มแข็งและแข็งแรงมึงถึงจะมีระบบผมว่าไม่นะไม่ใช่เป็นไม่จำเป็นเหรอผมว่าเอาจริงนะแค่เปลี่ยนกฎหมายว่ายิงโจรตายในบ้านไม่ผิดก็เป็นก้าวหนึ่งที่ช่วยให้ปืนถูกกฎหมายแม่งมีพลังเหนือปืนเถื่อนแล้วนะคือแค่คนแม่งต้องกังวลว่าแบบไอ้เชี่ยยิงในบ้านกูยังผิดอีกเหรอมีผลมากนะเว้ยไม่เรื่องนี้คือเนี่ยอย่างที่เราอธิบายไปแล้วไงสรุปแล้วว่ามันคือดูที่รูปการถ้าเกิดว่ามึงใช้เพื่อป้องกันตัวยังไงก็รอดยังไงก็ไม่ผมว่าไม่ต้องดูรูปการเลยคือถ้าสมมุติว่าใครเข้ามาในบ้านมึงโดยที่มึงไม่อนุญาตมึงยิงแม่งยังไงก็ได้มึงยิงแม่งจนหัวแม่งหลุดจากแค่กระสุนที่มึงยิงก็ไม่ผิดแบบนั้นควรจะทำได้เว้ยแบบนั้นโจรมันจะได้กลัวเพราะว่า
คือมันคือการตัดสินใจของโจรแล้วว่ามึงเข้ามาในบ้านคือมึงยอมเสียชีวิตแล้วนะนึกออกปะแต่ว่ามึงมานั่งบอกโอ้โหไอ้เชี่ยในสถานการณ์ความเป็นจริงอ่ะมึงเห็นแบบโจรแม่งอยู่ข้างล่างกัน2-3 คนแล้วมึงมีเมียมึงอยู่กับลูกมึงอยู่คนเดียวมึงก็ต้องมานั่งคิดไอ้เหี้ยกูจะยิงแขนหรือยิงขามันดีวะ แล้วกูยิงแขนแล้วเสือกไปโดนเส้นเลือดใหญ่แม่งตายแล้วเมียกูอยู่ยังไงจริงจบแล้วไอ้สัตว์ถูกว่าคือมันควรจะพลังปืนถูกกฎหมายมันก็ห่อยแล้วอะแบบว่าไอ้เหี้ยอันนี้ควรจะปรับให้เข้มแข็งเหมือนอเมริกาคือมึงเข้ามาปุ๊บกูมีสิทธิ์ยิงเลยใช่แต่ว่าคือมันไม่ใช่ประเด็นที่เราจะต้องมาแก้กับไอ้เรื่อง mass shooting หรือเรื่องปืนเถื่อนนี่ไงมันคนละประเด็นอันนั้นอ่ะมันก็เป็นอีกเรื่องคือผมว่าผมถึงได้บอกว่ามันทำได้แต่มันค่อยๆทำก็ผมมองว่าอันนี้มันเป็นสเต็ปหนึ่งแก้กฎหมายเรื่องของการเรียกว่าป้องกัน property ของเราอ่ะมึงไม่อยากตายมึงก็อย่าเข้ามาในบ้านกูดิแต่ว่าที่พี่บิ๊กบอกก็ถูกคือปัญหาคือมันเกิดในที่สาธารณะใช่ไหมล่ะและปืนเถื่อนแบบนี้ผมว่าแบบหนึ่งหรือแบบ2ที่บิ๊กเสนอมามันก็แก้ยากแล้วถูกปะเพราะอย่างที่ผมบอกปืนเถื่อนแม่งในไทยเห็นมีคนมาโพสต์ใน Facebook อ่ะเขาบอกว่าวนเวียนอยู่ในไทย300,000 กระบอกผมก็ไม่รู้จริงไม่จริงหรอกแต่ผมว่าแบบเอาแค่ว่า500,000มึงก็ปวดหัวแล้วเอาคำถามนี้ก่อนตัวเลขมันไม่ต้องตรงหรอกสมมุติว่ามันมีเด็กคนหนึ่งที่เป็นเด็กกระโปรงเหมือนรุ่นพี่บวงอ่ะนั่งกดเกมชักว่าวอยู่บ้านอ่ะสมมติมันมีเด็กที่แม่งปี๊ดแตกแม่งอยากหาซื้อปืนมาเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมกับที่มันไม่มีคอนเนคชันอะไรเลยแม่งแค่เข้าไปอินเทอร์เน็ตอ่ะแล้วแบบแม่งมีกำตังมาแล้วแม่งบอกว่าเชี่ยกูอยากได้ปืนอ่ะคำถามคือเด็กมัน access ได้ไหมถ้าเด็กมัน access ได้ก็จบใช่ก็จริงซึ่งตัวนี้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่ามันทำได้ไหมผมว่าได้ผมว่าถ้าเกิดว่าถ้าจะให้ผมพยายาม1 อาทิตย์ให้ผมไล่หาซื้อปืนเถื่อนผมซื้อได้ผมว่าหลายคนก็ซื้อได้มันมาตัดกันตรงนี้แหละว่าไอ้แบบเนี้ยคือกฎหมายเข้มแข็งแค่ไหนกันแล้วผู้พิทักษ์กฎหมายมันเข้มแข็งแค่ไหนถ้าอย่างนั้นไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องรายละเอียดเยอะแล้วถ้างั้นเราคุยแบบสุดตรงระหว่างสังคมในกรุงเทพใช้ชีวิตอยู่ระหว่างแบบว่าไม่มีปืนไปเลยกับเหมือนเดิมแบบไหนถ้าถามผมนะพี่บงณวันนี้นะผมอาจจะเลือกไม่มีปืนนะเพราะว่าผมเลือกไม่มีปืนผมมาเวทออฟพี่บวงผมรู้สึกว่าเราไม่เหมือนสังคมอเมริกาอยู่หลายส่วนเหมือนกันแล้วคนมันน่าจะปรับตัวกันได้ไม่รู้ดิมันมีความผมเลือกไม่มีปืนนะซึ่งอันนี้เราพูดกันในมุมเอ็กซ์ตรีมใช่ปะล่ะใช่คือถ้าจะเอาแบบเอ็กซ์ตรีมเลยนะง่ายๆเลยคือมึงประกาศเลยแบบเนี่ยใครที่มันคิดว่ามันมีโอกาสที่จะพกปืนมึงไปตรวจเลยโรงเรียนช่างกลใช่ไหมแล้วมึงก็เอาทหารไปเลยเจอปืนปุ๊บมึงยิงเลยผมบอกเลยว่าไอ้เหี้ยปืนมันจะหายไปด้วยความรวดเร็วเลยถ้าทำแบบนั้นใช่ก็ใช่อันนี้เราคุยกันในมุมเอ็กซ์ตรีมก่อนในมุมเอ็กซ์ตรีมใช่ไปค้นเลยโรงเรียนช่างกลทุกโรงเรียนใครเจอปืนปุ๊บมึงจับยิงเป้าเลยเขียนเป็นแบบประกาศกฎอัยการศึกเลยว่าไอ้เหี้ยเพราะมึงนึกออกปะการที่แบบใครก็ไม่รู้ในประเทศมันมีลีทัลฟอร์สอยู่ในกระเป๋ามันไอ้เชี่ยมึงต้องลองจินตนาการก่อนนะเว้ยว่าเวทมันหนักขนาดไหนคือมันแบบการที่มึงมีปืนอยู่ในตัวเนี่ยสังคมที่ทุกคนอยู่ดีกินดีมีการศึกษามีความสุขกับสังคมที่ทุกคนปากกัดตีนถีบตัวใครตัวมันแยกกันอยู่ไม่รู้มีข้าวแดกหรือเปล่าหนี้เต็มตัวหมุนหนี้กันทั้งแบบว่าทั้งอำเภอมีแต่การพนันออนไลน์การที่อาวุธ lethal force เนี่ยมันจะไปอยู่ในสังคม1กับสังคม2นี่ต่างกันเยอะมากนะพี่บอกมึงนึกภาพออกไหมกูconsider ปัจจัยนี้ด้วยว่าเราไม่ใช่สังคมแบบนอร์เวย์หรือว่าฟินแลนด์ที่เขาก็ legalize กันได้เกือบเท่าอเมริกาแต่ว่าอัตราการอาชญากรรมเขาต่ำมากแล้วของเรานี่คือไอ้เชี่ยประเทศที่เดนึกว่ามีคนเขียนคอนเทนต์ข่าวเสียเยอะขนาดนี้คือมันก็เป็นอีกปัจจัยนึงที่ต้องเอามาคำนวณไงคือผมมองว่าถ้าสมมติมึงทำแบบนี้นะมันเหมือนเชือดไก่ให้ลิงดูมึงไม่ต้องทำทั้งประเทศหรอกเอาคนไปยิงมึงทำแค่โรงเรียนเดียวเผลอๆไอ้ที่โรงเรียนอื่นแม่งไม่มีใครกล้าพกแล้วอันนี้เราพูดถึงปืนเถื่อนก่อนมันไม่ใช่หมายความว่าถ้าสมมติคุณมีใบอนุญาตพกแล้วเจอแล้วแบบว่าเอ้ยกูซวยไม่ใช่ก็มึงจะกำจัดปืนเถื่อนไม่ใช่หรอมันก็มี2 เวย์ไงถ้ามึงไม่ทำแบบเอ็กซ์ตรีมเลยก็รู้ๆกันอยู่ก็แก้ไม่ได้ใช่ปะล่ะ
เพราะว่าไอ้คำว่าแก้ไม่ได้จริงๆมันแก้ได้ แต่มันต้องเป็นวิธีเอ็กซ์ตรีมไงซึ่งมันไม่มีใครทำมันก็เลยอยู่กันแบบไอ้เชี่ยก็ไม่รู้จะแก้ยังไงมันก็อยู่กันแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าไม่คุยกันในเรื่องของความสุดโต่งนะผมก็ต้องพูดอีกทีนึงว่าผมคิดว่าการมีปืนอย่างถูกกฎหมายและมีระบบควบคุมที่ชัดเจนแล้วก็เที่ยงตรงเที่ยงธรรมเนี่ยมันก็เป็นทางที่ดีที่สุดนะมัน practical ที่สุดในมุมผมอะเพียงแต่ว่าเมื่อกี้คือเราคุยสุดโต่งระหว่างมีเต็มไปหมดกับไม่มีเลยเลือกได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเลือกแบบนั้นนะใช่ผมก็เลือกให้มันไม่มีเลยเพราะว่าผมไม่พกปืนไงแล้วถ้าสมมุติว่าไอ้เชี่ยผมรู้ว่าปืนเถื่อนแม่งเต็มไปหมดผมเอางี้ดีกว่าแค่ผมจะซื้อรถอะผมยังคิดเลยนะพี่บิ๊กเชี่ยปัจจุบันกูบีบแต่ใส่ใครบ้างวะเนี่ยได้หรือเปล่ากูไม่มีรถกูยังคิดเลยว่าเชี่ยกูจะซื้อรถมาให้เสี่ยงชีวิตทำไมวะกูคิดนะเว้ยมึงก็ถอดแต่ออกเลยไม่ได้ไปกลัวเลยมึงคิดดูว่าไอ้เชี่ยประชาชนในประเทศแม่งมีความคิดแบบเนี้ยมันแบบมันเอฟเฟกต์ขนาดไหนอะแล้วโดนยิงตายนะแม่งไม่ใช่เรื่องใหญ่นะมึงโดนยิงแล้วมึงไม่ตายมึงเป็นอัมพาตเนี่ยไอ้เชี่ยมึงแบบว่าแบบพิการเนี่ยหนักเลยสัตว์ทีนี้แล้วตรงผมว่าข่าวแม่งไม่ได้ออกเยอะเท่ากับความเป็นจริงหรอกเด็กแม่งวิ่งตีกันแม่งวิ่งยิงกันวิ่งแทงกันมันเยอะแยะมากมายอ่ะมันอยู่ในสังคมมันก็กังวลอ่ะแล้วจริงอีกไอเดียหนึ่งไอเดียของคุณอาเรวัตอดีตตำรวจผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในเมืองไทยนะฮะคุณอาเรวัตแนะนำให้เป็นไอเดียที่คนอเมริกันแนะนำเยอะเหมือนกันคือให้ครูพกปืนคือผมว่าแบบนั้นมันก็คอนเซปต์เดียวกับฟิลิปปินส์ไงก็คือคนที่คุริฟายถือปืนบางคนเขาสนับสนุนนะบางอย่างดร.โสพลโพสต์ว่ามึงเอาอะไรคิดเนี่ยดร.โสพลว่ามึงใช้อวัยวะส่วนไหนคิดคือคนเรื่องนี้ที่อเมริกาก็มองต่างกันว่าระหว่างมึงอีควิปให้ครูไปเลยกับอีกคนนึงกลุ่มนึงมองว่าไอ้เชี่ยนี่ครูหรือซูเปอร์แมนมึงต้องทำอะไรบ้างวะเนี่ยแค่ชีวิตในการได้เรารับผิดชอบเด็กคนนึงไม่ให้โดนผู้ปกครองด่าแล้วก็ทำเอกสารส่งรัฐบาลมึงยังต้องซ้อมไปเป็นอเวนเจอร์อีกเหรอเนี่ยมันก็จะแบบว่ามันก็จะยากนะพี่บอกแล้วเงินเดือนแบบ12,000เงี้ยพี่บอกมันก็มันยังไงผมไม่คิดว่าไงว่ามันไม่มีทางออกที่มันฟังดูแบบว่ามันน่าจะแอปพลายใช้ได้จริงอะนอกจาก2ออปชันก็คือเราก็อยู่กันต่อไปแบบนี้กับออปชันเอ็กซ์ตรีมแค่นั้นแหละใช่อันนี้คือ practical นะทำได้จริงซึ่งออปชันเอ็กซ์ตรีมมันก็แบบคือมันเป็นออปชันของคนที่แบบโอเค take action ก็ได้วะไม่ไหวละตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเราอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดนั้นก็ได้แต่ว่าเอาไว้ถ้าสมมุติว่ามันผ่านไปอีกสักพักหนึ่งอะไรมันเกิดขึ้นบ่อยขึ้นอ่ะผมว่าเดี๋ยวสถานการณ์ก็จะบีบบังคับให้คนมันก็ต้องทำอะไรสักอย่างอาจจะเป็นเวอเมริกาก็ได้ก็คือให้ทุกคนแม่งพกปืนแบบเท็กซัสอ่ะไอ้พกปืนสะพายปืนกันปกติแบบนั้นแหละเชี่ยเฮ้ยบ้านป่าเมืองเถื่อนของจริงกันนั้นอะไรก็คือถ้าทุกคนมีปืนทุกคนก็ไม่มีปืนไงพี่บิ๊กwhat ฮะยังไงนะถ้าทุกคนมีปืนทุกคนก็ไม่มีปืนไงอันนี้ปรัชญาจากไหนเนี่ยมันยังไงมันยังหลักการมันยังไงแล้วถ้าทุกคนมีปืนแค่มึงจะหยิบปืนขึ้นมาแบบว่าเข้าโก่งไก่ทุกคนแม่งก็ลุมยิงมึงแล้วอะwhat the fuck กันเละเลยเป็นโจ๊กเละเทะมันก็ถึงได้บอกไงว่าผมว่าผมไม่ว่าสถานการณ์ไหนคือถ้าคุณไม่ take action มันก็จะค่อยๆแย่ลงไปเรื่อยๆจนสุดท้ายคุณก็ต้องเลือกแอคชั่นที่มัน extreme อยู่ดีอ่ะมันสถานการณ์สภาพสังคมมันก็จะค่อยๆบีบบังคับไปเองหรอมั้งแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือที่พี่บิ๊กบอกว่ากฎหมายปืนออสเตรเลียมัน strict อันนี้คือมันเป็นยังไงประมาณนั้นก็ strict ก็คือมีเฉพาะของเจ้าหน้าที่ได้ไอออกมาเพ่นพ่านเนี่ยเรียกว่าโอกาสที่มึงจะทำได้นี่น้อยมากการตรวจยิบย่อยตรวจประเมินศักยภาพชีวิตต่อใบอนุญาตก็สั้นต้องประเมินสภาพจิตมึงแล้วก็ออปชันปืนที่มึงถือได้ก็มีเฉพาะที่ใช้ในการป้องกันตัวจริงมึงจะเอามาแบบปืนกลช็อตกัน C4 จรวดมิสไซล์ RPG เชี่ยไม่ใช่ว่ามึงจะถือได้หมดไอ้สัสก็เอาเฉพาะที่มันเรียกว่าป้องกันตัวจริงๆเขาก็จะสโคปตีแคบลงมาเลยว่ามึงได้เฉพาะไอ้
ลูกดอกล่ากวางนะกับปืนพกแบบนี้กับพวกไรเฟิลยิงทีละนัดนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตีแคบลงมาเปรียบเทียบกับอเมริกาที่แบบมึงมาแบบมึงเป็นแมทริกเลยเฮียที่บ้านมึงเปิดมาแบบตู้มึงพับแบบชกอะไรอย่างเงี้ยนี่คืออเมริกาก็อยู่แบบนี้ว่ามึงเถื่อนนี่คือ แต่ว่า ออสเตรเลีย อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าเรื่องของเงินด้วยนะ ที่หลายๆคนแม่งอาจจะไม่ได้คิดก็คือ อเมริกามันทำได้ไงมันมีเงิน แต่มึงจะเอาปืนให้ครูถือทั้งประเทศ ไม่ต้องทั้งประเทศก็ได้เอาแค่ในจุดที่มึงว่าสุ่มเสี่ยงอะแม่งมันก็โหยงบมหาศาลนะ คือคำถามกูคือถ้ามึงจะให้ครูถือปืนอะแล้วเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยรปภไม่ต้องมีแล้วเหรอไอ้เหี้ยคนเรามันไม่ต้องแบ่งหน้าที่กันแล้วเหรอเนี่ยมันยังไงพี่บวงมึงนึกสภาพ กูแบบว่าเป็นครูเปียโนมาเนี่ยชีวิตกูแบบเทรนเปียโนมากูไปถือปืนไล่ยิงคนมึงให้กูวิ่งหนีเธอ คือในแนวความคิดอะคือมันไม่พอไง ไม่พอสู้ไม่ได้ เพราะว่าสถานการณ์มันเกิดขึ้นได้ทุกจุดของโรงเรียนใช่ไหมล่ะรปภคน2 คนหรือแบบสัก10 คนโรงเรียนใหญ่มันอาจจะไม่สามารถรีแอคได้ แต่ว่าถ้าครูทุกคนแม่งมีปืนเลยก็คือ reaction time มันก็ดีกว่าไงผมว่าปัญหามันคือ feasibility มากกว่ามึงเอาเงินมาจากไหนมาซื้อปืนให้ครูไอ้เชี่ยตำรวจปัจจุบัน จะซื้อปืนซื้อกระสุนยังไม่ค่อยมีเงินกันเลย โดนแดก มึงให้ครูซื้อปืน อันนี้ไม่นับว่าครูต้องเจียดเวลาไปซ้อมยิงปืนอีกไอ้เหี้ยปืนไม่ใช่ของเด็กเล่นนะ มึงไม่ซ้อมมึงยิงไม่โดนนะเว้ย เพราะว่าตอนเราอยู่มหาลัยอ่ะพี่บิ๊กกับผมอ่ะก็เคยไปยิงปืนอยู่ชมรมยิงปืน ซ้อมเป็นนักกีฬา ไอ้ ตา เชี่ย ตาก็มองไม่ชัดไอ้เหี้ย เลยไป10-20 เมตร มึงยิงไม่โดนแล้ว เออ มึงถือปืนมึงมือสั่นยิงไม่โดนแล้วปืนมันหนักอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่ครูเนี่ยไม่ต้องยิงไงกูถึงบอกไงพี่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากในการที่จะไปแฮนเดิลเรื่องแบบนี้ในมุมกูอ่ะกูคิดว่า มันควรจะให้หน้าที่อื่นแล้วนี่มึงยังไม่ได้พูดถึงว่าคอร์รัปชันไหมครูเอาปืนไปยิงผัวตัวเองผัวมีกิ๊กแฟนเป็นตำรวจไปปี้คนข้างบ้านเอาปืนไปยิงคนนั้นอีกไอสัตว์ควบคุมยังไง มันก็มีอีกหลายปัญหา เลย ที่เราจะคุมอย่างไร ก็เป็นเรื่องที่ยากอีกไปเหมือนกัน กลายเป็นว่าชีวิตที่มึงจะเซฟอะมึงเซฟได้เท่ากับชีวิตที่มึงจะสูญเสียไปเพิ่มหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ไงการที่ปืนมันสะพัดนะอันนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยถกเถียงกันมากขึ้น ผมถึงได้บอกอะว่ามันมีอยู่แค่2 ออปชันก็คือช่างแม่งก็อยู่กันไปแบบนี้กับออปชันเอ็กซ์ตรีมซึ่งเอาจริงๆพี่บิ๊กออปชันเอ็กซ์ตรีมไม่ใช่ว่าประเทศเราไม่เคยผ่านมา อันไหน ก็ตอนยุคทักษิณแม่งก็ฆ่าตัดตอนกันมั่วซั่วเลยอ่ะไอยุคปราบปรามยาบ้า ก็เละเทะเลย มัน ไง ก็ พี่ เป็น บัว วิธีการปราบปรามสิ่งหนึ่งที่ตอนแรกคนมันก็คิดว่าแบบไอ้เชี่ยมันไม่น่าได้หรอกก็อยู่กันแบบนี้แหละมันต้องใช้วิธีเอ็กซ์ตรีมเชี่ยทักษิณแม่งใช้วิธีเอ็กซ์ตรีม ก็ไม่ได้ น พี่ มั่ว บั เล วย สัตว์ ก็คือมันได้ระยะสั้นน่ะ แต่พออำนาจมึงไม่ตัดไปถึงโคนกระโปงอ่ะมึงตัดไปแค่แบบว่าได้แค่แบบเล็บขบอ่ะพอมันงอกออกมาใหม่มันก็โดนเล่นไอ้เหี้ยมึงเห็นสภาพปะล่ะ ตอนนี้เป็นยังไง อ่า อ่ะ ใช่งั้นมันก็อยู่กันแบบนี้ไง ก็อยู่กันแบบนี้ไป ใช่ปะล่ะ มึงก็บ้าป่าเมืองเถื่อนอ่ะก็เหมือนไลฟ์ชื่อไลฟ์อ่ะก็ไม่มีอะไร เอ แปลก อ บ้าป่าเมืองเถื่อนไปดิเชี่ยอันนี้คือประเด็นแรกประเด็นของปืนที่คนคุยกัน อีกประเด็นหนึ่งคือราคาที่เราต้องจ่ายร่วมกันในฐานะของสังคมไทยที่มุมหนึ่งก็มันก็ไม่ได้เป็นความรับผิดชอบแล้วนะการที่คนคนหนึ่งมันจะแบบแตกสลาย แต่อีกมุมหนึ่งมันก็เป็นเหมือน butterfly effect หรือว่ายังไงสังคมอยู่ร่วมกันรับผิดชอบร่วมกันพี่บุ๋มมองเรื่องราคาที่เราต้องจ่ายร่วมกันยังไง หรือจะประนามว่ามันไม่ใช่ราคาที่กูต้องจ่ายเว้ยไม่เกี่ยวกูรับผิดชอบดีหรือยังไงพี่บุ๋มเรื่องนี้ เราจ่ายร่วมกันอยู่แล้ว อย่างที่ผมบอกอ่ะมันกระทบไม่ทางใดก็ทางหนึ่งถ้าเอาแบบวงที่มันใกล้ที่สุดก็คือ พ่อแม่ที่มีลูกที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ใช่ปะล่ะ กระทบวงต่อมาก็คือ พ่อแม่ที่ลูกเรียนอยู่ชั้นมัธยมเพราะว่าส่วนใหญ่เหตุการณ์ยิงแม่งเกิดช่วงแนวๆนี้เลนจ์มันอายุประมาณเนี้ยแหละช่วงโรงเรียนมัธยมเนี่ย ช่วงที่มันจะแบบว่าอารมณ์ระเบิด พอจะมีกำลังวังชาวิ่งไปวิ่งมาได้ ใช่มันกระทบเป็นทอดๆมันอยู่ที่ว่ามึงใกล้แค่ไหนอ่ะอย่างถ้าเป็นแบบกูเงี้ยไม่มีครอบครัวไม่มีลูกมันก็อาจจะกระทบแบบว่าไกลหน่อย แต่มันก็ไม่ใช่ไม่กระทบนะ เพราะว่าเด็กมันไม่ได้ไปกราดยิงโรงเรียนอย่างเดียวไอ้เชี่ยพารากอนมันก็ยิงมาแล้ว เดี๋ยวนี้กูไปห้างกูก็ผุดขึ้นมาในหัวบ่อยๆกูอาจจะไม่ได้ถามคนอื่นนะแต่กูแบบรู้สึกว่าแบบเชี่ยแดกข้าวอยู่ได้ยินเสียงปืนกูทำไงวะเนี่ยกูมีคิด
มึงคิดว่าชีวิตปกติที่มันต้องคิดเรื่องนี้กับไม่ต้องคิดเรื่องเนี้ยแม่งพีซอฟมายมันคนละเรื่องนะเว้ย คนละเรื่องนะเว้ยกับการ คน ที่ ละ มึง เรื่อง จะตัดสิน นะเว้ย ใจซื้อของซื้อบ้านหรือ คนมันมีออปชันอื่นอ่ะมันแบบมันคอนซิเดอร์ออปชันอื่นเลยอ่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นคือมันรับผิดชอบร่วมกันอยู่แล้วเว้ยมึงหนีไม่พ้น กูไม่มีลูกไม่มีเมีย กูเดินห้างกูยังคิดเลยเฮียได้ยินเสียงปืนตอนนี้กูอยู่ชั้น6กูลงลิฟต์หรือกูวิ่งดีวะ นี่เป็น คิดหมด นี่เป็นหนึ่งในสาเหตุเหมือนกันนะมันไม่ใช่เหตุผลหลักหรอกแต่มันเป็นเหตุผลหนึ่งมากๆของผมเลยที่มาทำพอดแคสต์ด้วย คือมันมีหลากหลายชีวิตนะพี่บ่วงที่ผมเคยมีโอกาสได้สัมผัสอะเป็นชีวิตที่เหมือนพี่บ่วงคืนเช้าวันนั้นตอนที่เตรียมที่จะไปแทงแล้ว การที่มึงมีใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่คนในครอบครัวมึงรู้ว่าตอนนี้สถาบันครอบครัวมันพังไปเยอะมาก มันมีความอ้อล้อกับระบบเศรษฐกิจ มันเป็นไปได้ยากที่ถ้าเกิดเศรษฐกิจมันเหลื่อมล้ำแล้วมันขาดแคลนอะมึงจะให้ทุกครอบครัวแม่งอยู่ดีมีสุขรักใคร่กลมเกลียวมีเวลาให้กันมันเป็นเรื่องยากพี่บงนึกภาพออกไหม อืม พอเรารู้ว่ามันมีหลายคนที่มันไม่มีเพื่อนนั่งฟังนั่งคุยเนี่ย เหตุผลในการทำพอดแคสต์คือ ผมดีใจที่การที่เรามากันทุกพุธอย่างนี้ แล้วเราได้คอนเนคกับน้องๆหลายๆคนได้มีโอกาสตอบคำถามเขาในตอนที่ช่วงเวลาเขากำลังเดือดเขาไม่มีคนตอบคำถามเนี่ย ขอแค่ว่าอย่างน้อยๆบิ๊กบวงได้แบบไปสัมผัสน้องคนไหนแล้วเขาเลือกที่จะไม่ไปกระทำอะไรแบบนี้อีก แค่1เคสมันก็โคตรคุ้มแล้ว มันคือ interaction ของมนุษย์ปฏิสัมพันธ์มนุษย์นะฮะที่ผมให้คุณค่ามาตลอด แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนลืมเลือนกันไปว่าอย่างน้อยคนรอบตัวเรา มันมีคนที่มันต้องการ attention ไหมมันต้องการความช่วยเหลืออยู่ไหมลองมอง แล้วก็ลองมีน้ำใจเพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึงนะฮะช่วยกันมันก็อาจจะพอยับยั้งเหตุได้ ก็ถือว่าใช้โอกาสนี้เลยกันนะครับ ถ้าใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าแบบชีวิตโดนบูลลี่นะ ถือว่าฟังคำแนะนำจากผมนะ อย่าไปแทงแม่งหรืออย่าไปยิงแม่งเลย ไม่คุ้ม แต่ว่า หาวิธีแก้แค้นทางอื่น which is ทางแก้แค้นที่ดีที่สุดของพี่หวงคืออะไรฮะ ก็ใช้กำลังโต้ตอบเนี่ยแหละ แต่ว่าไม่ต้องถึงตายอ่ะ ที่พี่หวงต่อยพี่หวงโดนเขาต่อยคืนพี่หวงเขาสู้เขาไม่ได้ก็โดนอย่างไงเฮีย ไอเชี่ยอันนี้ผมเล่าให้ฟังกันนะ ไอคนที่ผมจะไปแทงแม่งอ่ะ มันตัวใหญ่กว่าผม มันเป็นเด็กที่ตัวใหญ่ที่สุดในชั้นแล้วมั้ง ผมสู้ไม่ได้ไง ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยลองใช้กำลังทางอื่นนะ ผมเคยลองต่อยสู้แพ้ไอเชี่ยร้องไห้ เจ็บใจ ผมถึงได้แบบทางเลือกสุดท้ายก็คือกูต้องเอามีดไปแทงแม่ง นี่ไง แต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งที่มันทำให้กูเห็นภาพว่าจริงๆกำลังมันก็เป็นทางออกก็คือจำพี่ยูได้ไหมพี่ยูบิดบ็อกพูด พี่ยูก็เคยต่อยกับแม่งพี่บิ๊กมึงรู้เปล่ามึงน่าจะอยู่ในเหตุการณ์ไหมที่พี่ยูต่อยกับมันอ่ะ อยู่ พี่ยูตัวเล็กกว่าผมอีกครึ่งหนึ่งต่อยไอ้คนที่ตัวใหญ่ที่สุดชนะ พี่ยูมันหมัดไวมากไอ้เชี่ยมันไวมันห ไอ้ มัด พี่ยูมันคือแบบว่ามันเหมือนมันแบบมัน กูไม่ไหวกับมึงแล้วกูซัดมึงเลยเชี่ยแม่งต่อยชนะเว้ยก็คือผมว่ามันก็ต้องวัดไปอ่ะต่อยแม่งนี่แหละต่อยแม่งจนกว่าจะชนะอย่าไปแทงแม่งเลยมึงคือผมเข้าใจความคิดเด็กแม่งบางทีมันคิดแค่สั้นๆคุณลองคิดภาพว่าคุณไปแทงแม่งคุณเสือกไม่ตายนะคุณไม่ไปโดนคนอื่นแทงในสถานพินิจอยู่ดีอ่ะมันไม่เอามีดมาแทงมึงมันก็เอาจูมาแทงรูตูดคุณอ่ะเชี่ยไม่คุ้มมันแบบว่าหรือว่าถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในโรงเรียนที่ดีหน่อยคุณก็อาจจะขอความช่วยเหลือจากครูหรือพ่อแม่แต่ผมเข้าใจว่าบางทีคุณลองแล้วผมอยู่โรงเรียนวัดไงครูแม่งไม่สนใจหรอกเหี้ยเด็กพวกเหี้ยนี่ทำเหี้ยอะไรเรื่องแม่งผมก็เลยต้องแบบพึ่งแรงตัวเองอ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ ผมว่าเนี้ยแม่งก็พอใช้ได้นะคือโดยเฉพาะถ้าคุณตัวเล็กกว่าคนอื่นใช่ป่ะคุณตัวเล็กกว่ามันนะสิ่งที่มันจะทำให้คุณได้เปรียบก็คือนี่เลยคุณงัดแม่งขึ้นมาอย่างเงี้ยตรงเนี้ยอุ้งมืออัดเข้าไปที่โคนจมูกให้จมูกหักจมูกหักนะแบบเนี้ยอย่าไปแทงนะเอาจมูกหักพอพี่บวงบอกงี้แล้วเวลาออกแรงออกจากขาไม่ใช่ว่าคุณยืนอยู่เฉยแล้วคุณฮึดขึ้นไปใช่ปะคุณแบบว่ามันต้องมาแต่สะโพกวางขาอย่างเงี้ยแล้วคุณดันขาขึ้นไปโดนทีเดียวจมูกหักดีกว่าแทงเยอะถ้าคุณไม่ไหวคุณก็งัดจมูกแม่งโดยเฉพาะถ้ามันตัวใหญ่กว่าแล้วก็ไม่ต้องไปแบบว่าไปหาเรื่องมันก่อนคือแบบถ้าคุณไม่ไหวแล้วคุณเอาแบบตอนมันอารมณ์ดี
ที่เผลออะโอกาสโดนเยอะสุด เพราะมันไม่รู้หรอกว่าคุณจะโดนไม่โดน เชื่อไอ้น้อง จ อย่าไป ริงๆบางทีคือไอ้เชี่ยมันก็ปัญหาของเด็กมันก็ต้องแก้ไขด้วยวิธีของเด็กเว้ย ใช่ วิธีของเด็กที่แบบว่าดีที่สุดเดี๋ยวก็คือแบบเชี่ยต่อยกันนี่แหละ เอาให้มัน โดยเฉพาะแบบ ดูแล้ว โรงเรียน รอดไป ชายล้วนอ่ะ ผมเห็นมาเยอะแล้ว เด็กแม่งทะเลาะกันแม่งต่อยกันเดี๋ยวแม่งก็ดีกันก็แบบเพราะว่าบางทีภาษาของเด็กผู้ชายอ่ะมันคือภาษาของเชี่ยแม่งเหมือนแนวแก๊งอ่ะภาษาของความเคารพอ่ะคือถ้ามันไม่เคารพมึงอ่ะมันก็ล้อมึงอยู่งั้นอ่ะ แต่พอมึงกล้าหือกับมันแล้วแบบว่ามันเห็นว่าไอ้เชี่ยตัวนี้กูเล่นกับมันไม่ได้เว้ยโอเค กูไม่ยุ่งนั่นคือภาษาของเด็กผู้ชายเว้ย มันคือภาษาสัตว์เลยเชี่ยก็คือหมา มันคือภาษาสัตว์ มันคือภาษาสัตว์ หมามันก็ทำกันแบบนี้ อ่า แล้วคนมันก็ไม่ต่างกับหมาหรอกเฮียลิงมันก็อยู่กันแบบนี้ ผมบอกให้ อ่า อย่าไปคิดอะไรมาก แต่อย่าไป แบ แท บ ง ไม่ กัน ต้อง นะ มานั่งแบบเก็บกดแบบเชี่ยพ่อแม่ไม่ช่วยเลยครูไม่ช่วยเลยก็ มันต้องแบบนี้แหละ ต่อยไม่ชนะก็กลับมาสาวหนอนเหมือนพี่บวงแก้เครียดไป เชี่ยผมบอกเลยนะ ให้แม่งออกข่าวว่านักเรียนแม่งต่อยกันจมูกหักดีกว่าแม่งแบบโหไปยิงไปแทง ใช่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  เอ จริ อ งประเด็นสุดท้ายของเรื่องบ้านป่าเมืองเถื่อนก่อนที่เราจะไปคุยข่าวสุดท้ายก็คือข่าวของยูทูบเบอร์ชื่อดังอูจุนนะฮะเอาเรื่องนี้ก่อนคือเรื่องของการปรับ mindset เรากำลังจะต้องเข้าไปเผชิญหน้ากับสังคมที่หน่วยงานผู้ดูแลบริหารจัดการเนี่ยอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่ในขณะที่ความเครียดของคนมันนำไปแล้ว มันใช่เวลาที่ต้องมานั่งปรับ mindset และมองภาพไกลเข้าใจภาพรวมให้พี่บอกว่า เรื่องแบบนี้มันจะต้องเกิดขึ้น ความเหลื่อมล้ำที่สูง มันจะส่งผลให้เกิดว่าคนชนชั้นล่างหรือกลางเนี่ยอาจจะมีการระเบิดตัวตายกันสักเล็กน้อย แล้วมันเป็นภาพที่มึงจะต้องทนเห็นไปจนกว่า คนข้างบนมันจะแบบว่ามันระเบิดกันเยอะพอที่คนข้างบนมันจะมองเห็น แล้วมึงจะถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เหรอมันจะต้องทำใจรับภาพแบบนี้ไว้ไหมอันนี้คือทางออกไหมกับการที่คนเรามันต้องมาเจอข่าวแบบนี้แล้วมันบางคนมันรับไม่ไหวมันต้องเตรียมพร้อมใจไหมพี่บุ๋มเรื่องนี้ โอ้คือข่าวนี้ผมอาจจะมีมุมมองหรือว่าความคิดที่อาจจะต่างจากกระแสสังคมนิดนึง ยังไงพี่บุ๋ม คือผมเห็นข่าวนี้นะ แม่งทำให้ผมนึกย้อนกลับไปถึงข่าวตอนแฮชแท็กระเบิด ข่าวแฮชแท็กแบบว่าโลมาไม่ใช่ปลาเลย แม่งเหมือนกันเป๊ะๆเลย แล้ว แต่ว่าผมไม่ได้จะบอกว่า เหมือนกันเป๊ะๆในที่นี้หมายถึงเรื่องที่ไปล่วงละเมิดทางเพศเป็นเรื่องโกหกหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่ผมจะบอกว่า ผมไม่รู้และผมไม่เกี่ยว ซึ่งมันมีคนหนึ่งที่ผมว่าตอนนี้แม่งตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับผม ก็คือ X-Cross ฮะ คือ เดี๋ ผ ยว มมาเป็นเพื่อน พี่บุ๋มอันนี้เราจะคุยเรื่องอูจุนนะ เรื่องอูจุนไงใช่ไหม เอาเมื่อกี้ผมถามคำถามเนี่ยยังเป็นคำถามเดิมอยู่นะแต่ว่าจะมาข้ามมาอูจุนแล้วเหรอ คุยกันเรื่องอูจุนตรงนี้ก่อนก็ได้ เรื่อง คือ อูจุนเข้าอูจุนแล้ว ไอ้ นะ เรื่องอูจุนเนี่ยตอนนี้ผมเห็นที่แบบว่าพนักงานเขาไปออกโหนกระแสแล้วมันมีพูดถึงเรื่องการล่วงละเมิดด้วยใช่ปะล่ะ มัน แล้ว มีหลาย power abuse ด้วย มันมีหลายอย่างผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรไปบ้างผมก็ไม่ได้ตามอูจุนละเอียดยังไง แล้วผมเห็นคนหนึ่งที่แม่งแบบว่าอยู่ท่ามกลางการสาดขี้กันน่ะก็คือเขาชื่ออะไรเขาชื่อคิวX-Cross ฮะ ที่ผมเคยเจอเขาครั้ง2 ครั้งผมจำได้เขาก็เข้ามาคุยเขาบอกเขาชอบดูรายการบิ๊กบวงคุณ X Cross ก็ดู X บวกแล้วแต่ว่าคุณ X Cross มาเกี่ยวอะไรกับเคสอูจุนพี่บวงผมไม่เข้าใจ อันนี้ผมค่อยๆเท้าความก่อนคือใช่ไหมน่าจะเป็นเคสอูจุนดูผมอาจจะแบบจำผิดคนละเคสแต่ว่าเขาโพสต์ใน Facebook เขาอยู่อะ ว่า คือผมก็เป็นเพื่อนกับเขาใน Facebook แล้วเขาก็โพสต์ประมาณว่าใครที่มาถามผมเรื่องดราม่าเนี่ย ผมไม่ทราบนะเพราะว่าผมก็ออกมาก่อนที่มันจะเป็นเรื่องเป็นราวแล้วผมก็อยู่หอนี่คือผมแบบโค้ดเขามานะอาจจะไม่ได้ตรงๆที่เขาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเขาใช่ไหมใครคอนเฟิร์มได้เขาเคยทำงานอยู่กับอูจุนปะใช่ปะเหมือนว่าเขาเคยทำงานอยู่กับแก๊งอูจุนแล้วก็ถ้าที่เข้าใจไม่ผิดแก๊งอูจุนเขาอยู่ขอนแก่นปะหรืออยู่ขอนแก่นแล้วเหมือนเขาก็ออกมาโพสต์ว่าเพราะเรื่องมันเพิ่งเป็นประเด็นช่วงนี้ใช่ปะเขาออกมาโพสต์ว่าเขาออกมาตั้งแต่ตอนช่วงกรกฎาแล้วก็กลับมาอยู่กรุงเทพแล้วตอนที่เขาทำงานมันก็คือเขาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ออฟฟิศ
เขาไปทำงานที่ออฟฟิศแล้วเขาก็กลับมาที่พักแต่มันกลายเป็นว่าตอนเนี้ยเหมือนเขาเป็นคนกลางไงคนนั้นก็เข้าไปลุมจี้ว่าแบบเฮ้ยไม่ออกมาพูดอะไรหน่อยเลยเหรอจะแบบปกป้องฝั่งนู้นหรออะไรเงี้ยคือผมเห็นภาพเนี้ยแล้วผมรู้สึกเลยว่าไอเชี่ยคือที่คิวโดนตอนเนี้ยแม่งเหมือนที่ผมโดนตอนนั้นอะก็คือกูไม่รู้เรื่องมึงมาจี้ให้กูตอบกูก็ตอบได้แค่ว่ากูไม่รู้เรื่องเนี่ยคิวเขาก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่รู้เรื่องเว้ยแล้วมันมีคนไปซ้ำว่าแบบโอ้โหคือมึงพยายามจะปกป้องพวกเดียวกันเหรออะไรเงี้ยทั้งที่บางทีแบบเชี่ยมันไม่รู้เรื่องเว้ยมันไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไง คือผมไม่ได้จะบอกว่าความจริงเป็นแบบนั้นแบบนี้ที่เขาเล่ามาความจริงนั่นแหละหรือโกหกไม่ใช่แต่คือคนมันไม่รู้อ่ะไอ้เชี่ยจะให้ทำยังไงให้มันรู้อ่ะคือเอ็กคอร์สตกที่นั่งลำบากเดียวกับพี่บวงซึ่งไม่เกี่ยวเชี่ยเลยใช่คือบางทีคนแม่งคิดว่าแบบมึงรู้จักกันแสดงว่ามึงต้องรู้แน่ๆว่าไอ้เชี่ยนี่ทำอะไรบ้างไม่ใช่เว้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะมันไม่ได้หมายความว่ากูจะไปอยู่ในแบบว่าลูกกระโปรงข้างขวาแม่งตลอดเวลารู้ว่าแม่งคิดอะไรทำอะไรที่ไหนอย่างไรไม่ใช่แต่บางคนอาจจะมองว่าถ้าเกิดมึงอยู่กันนานอย่างน้อยมันต้องเห็นพฤติกรรมที่ไม่ดีอ่ะหรือว่าอะไรอย่างงี้มันก็ต้องแบบว่ามันต้องถ้ามันมีมันก็ต้องเห็นอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมคนมันก็ไปซักไซส์โอ้ไอ้เชี่ยผัวเมียอยู่กันมาตั้งนานบางทีเพิ่งมารู้ว่านอกใจกันเรื่องมันปิดได้อยู่ด้วยกันที่บ้านเดียวกันปี้กันกินด้วยกันนอนด้วยกันแล้วมึงเพิ่งมาจับได้ว่าผัวมึงมีชู้หรือเมียมึงมีชู้นี่มันยังมีเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติเลยแล้วมึงจะมาใช้โลจิกว่าแบบไอ้เชี่ยอยู่ด้วยกันไม่รู้จักกันมันไม่ได้เดเรื่องเอ็กคอร์ดตัดไปเอาอูจุนมาเอาอูจุนแปะเข้ามาก้อนใหญ่กับยูทูบเบอร์10 กว่าล้านมีข่าวออกมาปลายตั้งแต่เดือน2 เดือนที่แล้วแต่ว่าหลักฐานยังไม่ชัดเจนกับน้องคนหนึ่งที่ถูกจ้างไปถ่ายทั้งอย่างแล้วก็โดนเหมือนแบบใช้กำลังเล็กน้อยแล้วตอนนี้พอหลังจากเคสนู้นปุ๊บมันก็ไม่มีใครพูดถึงเยอะเพราะว่ามันยังไม่ชัดสุดท้ายล่าสุดนี่ผมเอาเห็นโพสต์นี้เดี๋ยวนะไอคนนี้มันไม่ใช่อูจุนเหรอผมเริ่มงงละคนนี้อูจุนดิใช่ไหมยูทูบเบอร์10 ล้านใช่ไงอูจุนนี่อูจุนแล้วนี่เราเข้าเรื่องผมนึกว่าพี่บิ๊กเข้าใจผิดเข้าใจถูกดิทำไมนี่แหละอูจุนตอนนี้ล่าสุดโดน7 ข้อหายูทูบเบอร์ชื่อดังหน้าตาหล่อเหลาผมเข้าไปดูช่องเข้ามาก็โอ้โหรู้เลยว่าเขาเป็นคนหน้าตาดีแล้วก็เอนเตอร์เทนเก่งแล้วก็มีเด็กๆอาจจะเป็นแฟนคลับเยอะ10 ล้าน 10.8 ล้านมั้งถ้าเกิดผมดูไม่ใช่น้อยๆผมประสบความสำเร็จมากที่โดนอะไรแจ้งความเอาผิดเหรอทำร้ายร่างกายปืนจ่อหัวพยายามข่มขืนอนาจารคุกคามทางเพศใช้แรงงานเด็กค้ามนุษย์โดยแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กอายุไม่เกิน15 ปีฟอกเงินคือถ้ามึงผิดหมดเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาแล้วมั้งไอ้เชี่ยมันก็เต็มแม็กเต็มข้อแต่ว่ามันจะยังไงพี่บวงเรื่องนี้โหหนักนะเต็มที่ก็7 ปีหรือเปล่าต่อให้จะโดนแบบโดนทุกข้อกล่าวหามันก็ลดลงมาเรื่อยๆตามสเต็ปเรื่องนี้พูดได้ยังหรือว่า too early to say พี่บวงมันก็ยังไม่มีอะไรมากก็คนมีชื่อเสียงเป็นวัยรุ่นอาจจะมีพฤติกรรมอย่างนี้ก็ดูมีน้ำหนักแต่ก็ยังฟันอะไรไม่ได้เหรอหรือพี่บวงจะมีอะไรเพิ่มเติมกับประเด็นตรงนี้ให้สังคมสำหรับผมมันก็เหมือนเดิมมันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดตอนที่ผมไปคุยกับนายอาร์มตอนนั้นแต่ผมไม่ได้พูดผมจะมาพูดตรงนี้แล้วกันก็คือก็ถ้าเรื่องมันถึงโรงถึงศาลมันถึงตำรวจแล้วอ่ะมันก็ผมก็ได้แค่บอกว่าผมไม่รู้ป่ะ นั่นแหละเอาจริงนะอันนั้นมันเป็นแค่ประโยคเดียวเลยที่ผมอยากไปพูดตอนที่ผมขึ้นไปที่ไลฟ์ในอาร์มซึ่งเชียร์พูดเรื่องนี้เดี๋ยวคนก็ไปด่าในอาร์มอีกผมอยากจะบอกว่า ผมกับในอาร์มมันไม่ได้มีปัญหากันนะคุยกันได้แล้วมันก็เป็นความผิดของผมเองที่ผมอาจจะไม่ได้พูดไงใช่ไหมคือในอาร์มเขาแค่มาแบบว่าเหมือนแค่มาคุยว่าอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นแต่สำหรับผมคือแบบตอนนั้นแม่งคือมันมี distraction อะไรที่ผมไม่ได้พูดที่ผมอยากจะสื่อก็คือไอ้เชี่ยเรื่องมันก็ถึงโรงถึงศาลมันก็ถึงมือตำรวจแล้วเราไม่ได้มีหน้าที่ไปตัดสินว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรอันนั้นเป็นหน้าที่ตำรวจที่จะสืบสวนเอาสิ่งที่ได้มาไปส่งให้ศาลตัดสินถูกไหมแต่ว่าถ้าจะมาพูดคุยกันว่าเฮ้ยการกระทำนี้มันโอเคไม่โอเคผมว่าตรงนั้นอยู่ในจุดที่คุยกันได้ไงแต่ถ้าจะมาถามว่าใครทำอะไรกูไม่รู้ไอ้เหี้ย มึงฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยภาษาคนน่ะกูไม่รู้พี่อัดอั้นมากเชี่ยประโยคที่อยากพูดมากเลยเนี่ยผมโคตรอัดอั้นเลยคือบางทีแม่งแบบ
ไอ้เชี่ยแล้วมันจะมีพวกที่บอกว่าแล้วทำไมไม่ไปถามเจ้าตัว เออ กูไปถามมาแล้ว กูถึงได้บอกมึงนี่ไงว่ากูไม่รู้ เออ กูไปถามมา10 คนแม่งพูดไม่ตรงกันสักคนให้กูรู้เฮียอะไรวะ กูไม่ใช่แบบว่าไอเชี่ย X-Men นะกูไม่ใช่แบบชาวเอ็กเซเวียที่กูจะแบบสัตว์เอ้ยมึงทำเฮียอะไรวะแล้วกูอ่านใจมึงไม่ใช่ ก็คือถ้า ถาม เกิด สิ ว่า บคนแม่งตอบไม่ตรงกันสักคนกูก็ต้องบอกกูไม่รู้ ถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรผิดตามนั้นก็คือผิดก็ว่าไปตามผิดก็แค่นั้นก็ไม่ได้เกี่ยวแล้ว ใช่ เกี่ยวอะไรกับเรา มัน เรา เป็ ก็ น ไม่ ห ได้ น้า มี ที่ของตำรวจที่ต้อง อ่า สืบสวนหาข้อ อืม เท็จจริงส่งให้ศาลแล้วศาลก็ตัดสิน อืม หน้าที่ของกูคือกูนั่งสตรีม กูก็หาข้าวแดก แล้วกูก็ไปกวนตีนหยีโกเนี่ยหน้าที่กู กูไม่ใช่มีหน้าที่ไปสืบสวนสอบสวนน่ะ คำถามที่สำคัญคือถ้าเกิดพี่บวงอ่ะมี follower 10.8 ล้านอ่ะ พี่บวงจะเป็นคนส้นตีนไหม ผมว่าตอนนี้ผมก็เป็นคนส้นตีนแล้วนะ ไม่ต้องถึง 10.8 ล้านหรอก ไม่ขนาดนั้นพี่บวงไอ้ชี้ยพี่บวงมีมารยาท treat คนเพี้ยวพี่น้องด้วยความเคารพใจกว้าง ไม่เบี้ยวนัดไอ้เชี่ยนี่ก็น่ารักแล้ว ให้เกียรติผู้หญิง ปี้คนแคะอย่างเงี้ยมีแต่จิตใจกว้างขวาง พี่บวงจะไปว่าตัวเองแบบนั้นเลย แต่ก็กวนตีนหยีโกนะ การที่พี่บวงว่าการที่มึงมีอำนาจเลเวล10.8 ล้านอะเรื่องแบบนี้มันต้องเตรียม mindset ในการที่จะต้องเตรียมให้พี่บวงไอ้เชี่ย เอาจริงๆกูว่า power อะ มัน power and fame พี่วิเคยได้ยินจุดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ผมไม่รู้มันใช้ศัพท์ว่าอะไรอ่ะ ไอ้ที่ฝรั่งมันจะแบบนักเศรษฐศาสตร์ก็จะมานั่งหาจุดที่คนแม่งแบบไม่ค่อยมีความสุขเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แล้วอ่ะ เป็น diminishing return ของ happiness ก็คือเขาบอกว่าคนเราอ่ะถ้าสมมติมึงไม่มีเงินเลยมึงถังแตกอ่ะมึงจะเศร้าสัตว์เลย แต่ว่าถ้าสมมติมึงเริ่มมีเงินขึ้นมานิดนึงอ่ะความสุขมันก็จะค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มสมมติจาก0 บาทมึงมีเงินในบัญชี10,000 บาทความสุขมันอาจจะเพิ่ม10 หน่วยนึกออกปะจาก10,000 บาทเพิ่มเป็น20,000 บาทความสุขแม่งเพิ่มมาอีก9.8 หน่วยจนถึงจุดหนึ่งอ่ะเงินในบัญชีมึงมี500,000 บาทแล้วมันเพิ่มเป็น600,000 บาทความสุขมึงไม่ค่อยเพิ่มแล้วอันนั้นแหละมันเป็นจุดเบรกพอยต์เบรกพอยต์ที่แบบว่าต่อให้เงินมึงเยอะขึ้นแต่ความสุขมึงก็ไม่ค่อยเพิ่มแล้วอ่ะเนี่ยกูว่ามันคล้ายๆกับไอความดังของเรานั่นแหละคือถึงจุดหนึ่งอ่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยกูเริ่มดังแล้วว่ะแต่ว่าเลยจุดนั้นไปอ่ะความรู้สึกมันจะไม่ได้รู้สึกว่าเราดังไปมากกว่านี้อ่ะซึ่งกูว่าเราถึงจุดนั้นแล้วเว้ยพี่บิ๊ก ถึงไหนพี่บวงเราไม่ดังไปมากกว่านี้หรอกเราได้แค่นี้อะไอ้เชี่ย จุดที่ไปตีกะหรี่แล้วทุกคนเห็นนะพี่บิ๊กกูว่ามันก็ไม่มีจุดไหนที่มันจะไปมากกว่านี้แล้วเปล่าวะ พี่บวงระวังตัวหน่อยเสื้อผ้าก็ไม่เปลี่ยนมันก็ดูง่ายหนวดนะเขาเหี้ยอะไรอะมึงก็พังตัวหน่อย นั่นแหละ เปลี่ แต่ ยนเสื้อ คือมึงเข้าใจไหมว่ามันก็คือจุดที่โอเค กูทำอะไรที่ไหนอย่างไรคนมันก็รู้แล้วอะต่อให้กูจะเปลี่ยนเสื้อก็คือมึงจะบอกว่าไอ้เชี่ยอูจุนมึงก็เปลี่ยนเสื้อผ้าดิว่าถ้ามึงจะไปแบบว่าล่วงละเมิดทางเพศมันก็ไม่ใช่ถูกไหมคนมันก็รู้อยู่ดี กูก็เลยมองว่ากูว่าเราถึงจุดนั้นแล้วที่แบบว่าไอ้เชี่ยถ้ามันจะเปลี่ยนอะมันเปลี่ยนเราไปแล้ว ถ้ามันจะทำให้เราเป็นคนส้นตีนอะมันเปลี่ยนไปแล้วเว้ย โอ้คำตอบเป็นตรงนี้เองก็คือ นี่ไงมันก็เราถึงจุดนี้แล้วเราก็ยังเป็นแบบนี้ได้เราก็ไม่น่าจะส้นตีนไปมากกว่านี้นี่คือคำตอบ ใช่เราก็นี่คือแบบว่าเราก็ส้นตีนประมาณนี้แหละ เราได้แค่นี้แหละ ความส้นตีนมันก็ไม่ได้มากกว่านี้หรอก เราโชว์ไปหมดแล้วนะตอนนี้เท่าที่มีเท่าที่เห็นก็ประมาณนี้นะเชื่อแล้วชัดเจนพี่บอกผมจบไลฟ์วันนี้อย่างบริบูรณ์แล้วเข้า Q&A ครับ Q&A ครับผมไปฉี่ไปนึงเจ็บคอพี่บวงคิดพกปืนไหมเคยคิดนะแบบไปแบบพกแบบว่าเป็นกิจจลักษณะมีใบอนุญาตนู่นนี่นั่นอ่ะก็คิดตอนไหนรู้ป่ะคิดตอนที่บ้านผมโดนปล้นไง ผมเคยโดนโจรขึ้นบ้านครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็มีคิดบ้าง แต่ก็ไม่ได้คิดบ่อยหรือว่าไม่ได้จริงจังอะไรนะก็คิดแบบช่างแม่งเถอะสุดท้ายมันก็เป็นความคิดแบบช่างแม่งเถอะเคยโดนโจรปล้นไปครั้งหนึ่ง4,000พ่อผมโดนว่านั่นแหละแล้วจับได้ไหมครับจับได้ก็เป็นคนข้างบ้านแหละ
แต่ผมไม่รู้ว่าโดนจับอะนะ แต่ตำรวจจับได้หาตัวเจอ เหตุการณ์มันเป็นยังไงก็คือ วันนั้นอะบ้านผมมีอยู่3 คน ผมเล่ารายละเอียดก่อนบ้านผมมันมีอยู่3 คน ก็คือมีผม มีพ่อผม แล้วก็มีป้าเป็นพี่สาวของอีโกใช่ไหม แล้วผมก็ก็อยู่ที่บ้านปกตินี่แหละ สตรีมนู่นนี่นั่น แล้วไทม์ไลน์ก็คือ ผมกับพ่อผมอะอยู่คนละห้อง ผมอยู่ชั้น3พ่อผมอยู่ชั้น2ใช่ไหมพ่อผมบอกว่านอนไปตอน4 ทุ่ม แล้วผมอะสั่ง KFC ผมลงไปเอาKFC ตอนเที่ยงคืน ช่วงระหว่าง4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนอะโจรแม่งเข้าบ้านผมมาแล้วก็มาหยิบเงินพ่อผมเว้ยหยิบไป 4,000 แล้วก็ออกไป เพราะว่าผมไม่เจอโจรไง แต่ว่าพ่อผมเงินหายไป 4,000 ก็คือมันต้องหลังจากพ่อผมนอนใช่ไหมล่ะ อันนี้เมื่อไหร่ เพราะว่าเขาเอาเงินไว้ในห้องนอน ไม่ที่กูเคยโดนโจรขึ้นบ้านไง อ๋ออันนี้ กู นานแล้ว เให้ฟังมีคนถามว่าเคยคิดเรื่องพกปืนบ้างไหมกูบอกเคยคิดเพราะว่าโดนโจรขึ้นบ้านก็เลยเล่าให้ฟัง แถวบ้านพี่ ซึ่ บ ง วง ตอนนั้น จริ น่ะ งๆเหี้ย คือบ้านผมอ่ะมันมีทางเข้าบ้านประมาณ 4-5 จุด มันมาได้หลายซอย แต่ว่าจุดที่เข้าได้จริงๆก็คือถ้ามึงไม่ได้เป็นสไปเดอร์แมนหรือมึงมีอุปกรณ์อ่ะ มันจะมีอยู่แค่2 จุดก็คือประตูหน้าบ้านซึ่งล็อกกับ ครับ หน้าต่างชั้น2หน้าต่างชั้น2เนี่ยมันมีทางปีนขึ้นมาได้ อ่า ก็เลยเอาลูกกรงมาติดหน้าต่างชั้น2 อืม แล้วก็ช่างแม่งไม่ได้เรียกตำรวจไม่ได้อะไร ก็คือคิดว่าเลยตามเลย แล้วบ้านผมไม่มีกล้องวงจรปิด แต่ว่าไอ้หลังบ้านผมอะมันมีกล้องวงจรปิด แม่งปล้นบ้านผมเสร็จ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งแม่งไปปล้นหลังบ้าน หน้าบ้านโดน หลังบ้านมีกล้องวงจรปิด แม่งเห็นหน้าหลาเลยก็เลยเอากล้องวงจรปิดไปบอกตำรวจ แล้ เอา ว เหร ตำรวจ อ ก็แบบซัก แล้วมันก็สารภาพว่าเนี่ยมันปล้นบ้านผมด้วย คนเดียวกัน อ๋อเหรอ แต่ อัน ว่า นี้ ผ คื ม อ ไม่รู้นะว่าปัจจุบันแม่งติดคุกไหม อ๋อ หรือว่าก็อยู่แถวบ้านเนี่ยแหละ อันนี้คือที่เกิดขึ้น กราบขอบพระ แต่ คุ ผ ณ มว่า คุณ Binary Bound นะฮะ พี่บิ๊กเล่าที่มาการเข้าป่าหน่อยครับว่าที่มายังไง คำถามดีมากเลย เอ่อ เป็นเรื่องที่ไม่ตอบก็คงจะไม่รู้นะว่าเหตุผลของคนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองมาตั้งแต่เกิด มีแม่บ้านดูแลอะไรเงี้ยทำไมตัดสินใจเข้าป่า เหตุผลก็คือ มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม มันเกิดขึ้นตอนที่ผมไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าที่ญี่ปุ่น แล้ว routine รูปแบบชีวิตของเขาที่ผมใช้ไปครึ่งปีโดยประมาณเนี่ย การที่ผมต้องตื่นแบบ 5:30 น. มาล้างบ้านทำความสะอาดกวาดพื้นทำอาหาร ใส่เกียร์ชุดไปทำงาน การที่ผมมี routine อะไรแบบนี้และมีกิจวัตรทำร่วมกับผู้อื่น มันเป็นรูปแบบชีวิตที่มันดีมากแล้วมันสงบมากแล้วมัน ไอ้ toxic social นี่เป็นแค่ผลพลอยได้เล็กๆเลย แต่ว่ามันทำให้เรามีช่วงเวลาในการอยู่กับตัวเองได้ดีมากกับการที่มึงทำงานในป่าทำงานกับธรรมชาติอะไรเงี้ย ผมเลยอยากเอาความรู้แล้วก็รูปแบบงานต่างๆ ที่ผมเรียนรู้ได้จากที่ญี่ปุ่นเนี่ย ผมอยากเอามาสร้างมาทำที่ไทย นั่นคือความตั้งใจของผมเลยคือ อะไรที่ผมเรียนรู้อะไรที่ผมใช้ จากที่ญี่ปุ่น ผมก็ไปนั่งคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านสอบถามรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ผมอยากเอามาทำเป็นศูนย์ของตัวเอง แล้วก็ผู้คนที่เข้ามาก็เหมือนเป็นกึ่งพักแบบฟาร์มสเตย์แต่ว่ามันไม่ได้เน้นความสบายงั้นแต่มันเน้นการทำงานจริงการที่มาอยู่ในคอมมูนิตี้หนึ่งในป่าแล้วเราก็ร่วมกันผลิตงานอะไรบางอย่างที่มันมีมูลค่า แล้วก็ค่าพักก็แบบถูกๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือความตั้งใจของผมก็คือเอาคาซาฮาราไอเดียมาทำที่ประเทศไทย ก็เลยหาป่าที่จะเอาเข้าไปทำฟาร์มตรงนี้ได้ อันนี้คือเหตุผลครับ แต่ว่าก็ทำไปจนมันถึงจุดที่ว่ามองว่ามันทำต่อไม่ได้ใช่ไหม ก็พูดตรงก็คือ ตอนนั้นคือตอนที่คสช.ไล่ที่ใครที่ใช้ที่ดินผิดกฎหมายก็เรียกว่าไล่เก็บหมด ผมก็โดนปัดเป่ามา ซึ่งก็เป็นอะไรที่แย่มากที่หลากหลายกฎหมายเกี่ยวกับที่ดินเนี่ย มันก็ยังไม่เอื้ออำนวยให้มันเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ ที่ดินของเมืองไทยก็เลยยังติดล็อกติดหล่มเอาไปใช้วนเวียนกันในผู้มีอำนาจนี่แหละ มันไม่ได้ถูกแก้ตรงนี้สักที ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่
ผมก็ไม่รู้จะโทษอะไร แต่ก็ช่างแม่งเถอะแม่งผ่านมานานแล้วขอบคุณคุณก๊อตซันกับคุณปื้มด้วยนะครับสำหรับเมม6 เดือนอวดเสื้อหน่อยครับ คุณปื้มนะพี่บวงเป็นคนที่ทำแฟนอาร์ตแล้วชนะเลิศจำได้ไหมพี่บวง ลายนี้คุณปื้มส่งเสื้อมาให้ส่งมาให้พี่บวงส่งมาให้พี่บวงด้วย อ๋อยังไม่ถึงอ่า หรือว่าอยู่กับพี่บิ๊ก อยู่กับกูเดี๋ยวกูเอาไปให้พรุ่งนี้ อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกัน อ เขาทำมาเขาเอาลายที่เขาเป็นคนวาดเนี่ยไปปริ้นสกรีนแล้วก็มีด้านหลังด้วย เชี่ยโอ้ขอบคุณมากเลยฮะ ควงกระเจียวเหรอ บิ๊กบวงควงกระเจียวนะฮะ แล้วก็มี อะไรไม่รู้ก็ลายก็เท่ดีลายสวยมากนะ มี2 ตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาไปให้นะลายดีมากแต่ว่าปริ้นคุณภาพตัวนี้มันอาจจะแบบหม่นอาจจะแบบดีเทลแตกๆนิดนึงผมคิดว่า แต่ว่าก็ไม่แย่นะสวยดีแม่ผมแม่ชอบมากแม่บอกมีอีกตัวไหมอยากได้ บอกดูออกเลยว่าเป็นบวงหน้าแม่งโคตรบวงเลยแม่ผมบอกว่าบวงมากอีกสักหน่อยไหมอีกสัก2-3คำถามไหม ผมมีเพื่อนที่มีความคิดว่าจะไปหาหมอจิตแพทย์เพื่อหาคำปรึกษาหรือซื้อยากิน เป็นความคิดที่ไม่มีประโยชน์เลยแม้แต่น้อย เจอปัญหาแล้วลองขอความช่วยเหลือเท่ากับอ่อนแอ เราจะเตือนเขายังไงดีครับ What the fuck ผมว่ามันแล้วแต่คนอ่ะ บางทีถ้าสมมุติเขาไม่ไหวเขาไปขอความช่วยเหลือ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะ คนเรามันก็ต้องมีโมเมนต์ที่อ่อนแอได้บ้างแหละ แต่อยากจะแนะนำหลายๆคนเลยนะที่อยู่ในจุดที่ใกล้จะแตกสลายแล้วอะการขอความช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากนะฮะและช่วยได้เยอะนะฮะแต่มันต้องมีความกล้าหาญสักเล็กน้อยถึงปานกลางบางคนมันเป็นคนดีเกินถูกบ่มเพาะบ่มสอนมาเยอะมากว่าไม่ควรรบกวนผู้อื่นแต่บางครั้งชีวิตเขาต้องการความช่วยเหลือพี่บอกเขาก็ไม่ขอร้องไงมันก็อาจจะแก้ไขได้เล็กๆด้วยการแบบมึงก็แค่ทำเพื่อตัวเองสักนิดหนึ่งอะไรเงี้ยขอความช่วยเหลือพี่พิษมาพี่พิษไม่เจอขอบคุณพี่พิษครับ พี่บอกอะไรไม่ได้มาฟังสดนานไม่ได้เจอพี่พิษเลย22 เดือนพี่พิษขอบคุณคุณโจนาธานคิดด้วยนะเมมเบอร์19 เดือนนะฮะมาไม่ทันย้อนหลังอีกแล้วนะครับไม่เป็นไรขอบคุณครับเฮฮาปาร์ตี้ในยุคนี้เป็นฟรีแลนซ์รอดไหมฮะเป็นฟรีแลนซ์รอดไหมขึ้นอยู่กับสายงานแล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพงานมากกว่านะคำถามนี้มีอะไรปิ๊งเข้ามาในหัวพี่บวงมีคนส่งมาถามผมน่าสนใจมากถามเผื่อน้องๆสายศิลป์เด็กอาร์ตทั้งหลายแล้วกันพี่บวงเคยได้ยินคำว่าศิลปินไส้แห้งมาใช่ไหมฮะอย่างยาวนานในยุคเรานี่เป็นสิ่งหนึ่งที่พ่อแม่หลายคนย้ำเตือนกับเด็กว่าอย่าไปเรียนเลยนะไอสายศิลป์เนี่ยโตไปไม่มีแดกนะทำอะไรเงี้ยแล้วผ่านมา20 ปีพบว่ามีหลายคนก็คิดว่ามันก็เป็นแบบนั้นจริงๆแต่ว่าบางคนก็ไม่มองแบบนั้นพี่บวงคิดว่าการเป็นศิลปินในยุคนี้มันไส้แห้งจริงไหมหรือถ้ามึงเป็นศิลปินจริงๆมึงต้องมีคุณค่าเลยว่าเพราะว่าศิลปะมันไม่ได้มีแค่ความสวยงามแต่มันมีฟังก์ชันและมันเอาไปใช้ได้พี่บิ๊กชั่วโมงเดียวเนี่ย 6,000 2 ข้างเนี่ย10,000อ่ะ2 ชั่วโมงพี่บิ๊กศิลปะไม่มีมูลค่าเหรอเฮ้ยมึงศิลปะประเภทไหนอ่ะมึงศิลปะแบบไม่มีสมองอะดิโอ้โหชัดเจนไม่คือมึงต้องแยกก่อนว่ามึงอยากจะทำอะไรที่ตัวเองอยากทำไม่ได้เรียกว่ามึงเป็นศิลปินซะทีเดียวนะศิลปินต้องเป็นยังไงพี่บวงผมว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นอ่ะก็คือมึงคิดว่ามึงอยากทำอะไรแล้วมึงก็ทำตามใจตัวเองไปอ่ะงานมึงมันจะมีคุณค่าที่แท้จริงได้ยังไงวะถ้าสมมุติว่ามันไม่เจ๋งจริงอ่ะบางทีมึงก็ต้องคิดด้วยว่าไอ้เชี่ยงานที่กูจะทำมึงลองมานั่งคิดฉุกคิดสักนิดว่าสมมุติกูอยากทำ5 งานไอ้5 งานนี้ไม่จะมีงานไหนที่คนมันจะอยากดูมากที่สุดแล้วมึงก็เลือกทำงานนั้นผมว่าอันนั้นแม่งยังฟังดูเป็นศิลปินมากกว่าผมจะยังชื่นชมคนแบบนั้นมากกว่าไม่ใช่แค่ว่ามึงคิดว่าไอ้เชี่ยกูอยากทำแบบเนี้ยแล้วกูจะทำกูไม่สนใจใครทั้งสิ้นกูไม่แคร์ใครทั้งสิ้น
ก็งานมึงก็มีประโยชน์กับมึงแค่คนเดียวไงโอกาสที่งานมึงมันจะมีประโยชน์กับคนอื่นมันก็อาจจะน้อยกว่าการที่มึงมาฉุกคิดอีกแค่สเต็ปหนึ่งอะว่าโอ้ไอ้เชี่ยช่วงนี้คนมันชอบแบบนี้เว้ยเฮ้ยกูลองทำแบบนี้ก็ได้วะกูมองแบบนั้นนะ อันนั้นแล้วการที่เขาบอกว่าศิลปะมันจะเบ่งบานและจะมีมูลค่าได้ มันก็ต้องดูที่สภาวะเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของผู้คนด้วยนะ เพราะว่าศิลปะมันจะไม่เบ่งบานถ้าผู้คนแบบว่ากระเสือกกระสนอันนี้มีเหตุผลไหมผมว่าก็มีเหตุผลนะผมว่ามันก็จริง เพราะศิลปะมันไม่ใช่ปัจจัยสี่ไงถ้าคนมันไม่มีปัจจัยสี่มันก็ต้องเอาปัจจัยสี่ก่อนอันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้นะ อืม แต่ว่าถ้าสมมุติว่าปัจจัยสี่มันครบแล้วอ่ะในประเทศที่ปัจจัยสี่มันเป็นพื้นฐานแล้ว มันก็ศิลปะมันก็ตามมาไงculture ต่างๆ มันก็จะเบ่งบานไปอ่ะตอบดีมากเลยพี่บวงสรุปศิลปินไม่ไส้แห้งนะฮะที่แห้งนั่นคือเป็นมึงเองนะฮะ ใช่ก็แบบที่อาจารย์เฉลิมชัยเหรอเขาบอกว่าก็มึงมันกระจอกอ่ะ ที่คนเก่งมันไม่มีใครไส้แห้งอ่ะ เชี่ย ผมรู้จักอีกท่านหนึ่งแต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้วเขาไม่เชิงเป็นนักวาดรูปซะทีเดียว คือเขาก็อยู่ในวงการศิลปินแต่ว่าเขาอ่ะมีหัวด้านการสะสมเขาก็เลยทำงานวาดรูปบ้างหาเงิน แล้วเขาซื้อรูปคนอื่น ปัจจุบันโอ้โหรวยมีตึกแบบกี่สิบล้าน เพราะว่าแบบสะสมรูปมานึกออกปะมึงนึกภาพว่ามึงไปซื้อภาพอาจารย์เฉลิมชัยตอนเขายังไม่ดังอ่ะซื้อมาแบบ1,000-2,000นะเดี๋ยวนี้ภาพแต่ละภาพแม่งเป็น10 ล้าน20 ล้านมากูก็ไม่รู้ว่าแต่ราคาแม่งแพงอ่ะเนี่ยมันก็เป็นอีกแขนงหนึ่งของศิลปะปะใช่ไหมแล้วเขาก็กิฟต์แบ็กนะเว้ยที่กูรู้จักอ่ะเขาก็ให้คืนกับวงการศิลปินนะคือเขาทำบ้านขึ้นมาในไทยใหญ่ๆเลยเป็นสตูดิโอสำหรับแบบศิลปินต่างประเทศเขารู้จักกว้างขวางในไทยไงแล้วก็ต่างประเทศใครเป็นศิลปินต่างประเทศมาอยู่ก็แบบเป็นส่วนหนึ่งคือมีสตูดิโอให้ทำงานอีกส่วนหนึ่งคือโชว์ผลงานได้อีกส่วนหนึ่งเป็นที่พักเนี่ยมันไม่คือศิลปินมันไม่ใช่แค่ว่ามึงต้องสร้างสรรค์ผลงานอย่างเดียวกูจะวาดกูจะทำให้สวยไม่ใช่มันมีแขนงมันมีอีกหลายแขนงมันมีเรียกว่ารอบด้านให้มึงแบบว่าเข้าไปอยู่เข้าไปทำจริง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 อีกสักนิดหน่อยนะฮะคำถามจากแฮอุยนะฮะแฮอุยถ้าเลือกเปลี่ยนหำได้จะเปลี่ยนเป็นของใครอิงจากที่เคยออกรายการตอนเลดหำวอตคำถามอะไรเนี่ยไม่เปลี่ยนนะผมใช้ของตัวเองไม่เปลี่ยนผมว่าของตัวเองก็โอเคแล้วเฮ้ยพี่บวงแน่ใจเหรอแน่ใจผมก็แฮปปี้ของผมแล้วคนเรามันพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีพี่วิกโอเคพี่บวงเอาคำถามพี่บวงเล่าประสบการณ์ที่ประทับใจและประสบการณ์แสบๆของพี่กับพี่โจยได้ไหมครับประสบการณ์ที่ประทับใจเหรอพี่บวงเคยเล่าประสบการณ์ที่ประทับใจผมจำได้ผมถามพี่บวงไปแล้วพี่บวงบอกว่าตอนนั้นเป็นอะไรเล่นอะไรสไปเดอร์แมนหรือว่าเล่นแบบว่ามีพลังอะไรทุกอย่างกันที่บ้านใช่ไหมพี่บวงก็เป็นคนแบบเป็นปราบเหล่าร้ายน้องๆก็เป็นเหล่าร้ายใช่ไหมนะพี่บวงเคยอันนั้นมันตอนเด็กแล้วมันมีอะไรมันมีอีกอันนึงคือเอาตรงนะผมกับโจยตอนโตมามันก็เหมือนผมไม่รู้ว่าโจยคิดอะไรมันไม่ค่อยได้คุยกันไงแบบต่างคนก็ต่างแบบต่างอยู่พอเรียนจบไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่แล้วผมก็เป็นพี่ที่ไม่ดีนะผมแกล้งน้องบ่อยคือเราไม่ได้ผมพูดตรงๆนะคือเราไม่ได้แกล้งจากแบบเชี่ยกูไม่ชอบหน้ามึงว่ะกูจะแกล้งมึงกูจะทำร้ายจิตใจแต่มันก็แบบมันพี่แกล้งน้องเล่นน้องเอ็นดูมันเล่นกันแต่ว่านั่นแหละคนทำมันไม่รู้สึกอะไรหรอกผมว่าคนโดนกระทำมันก็คงรู้สึกซึ่งผมไม่รู้ว่าในใจลึกๆโจยมันคิดยังไงแต่ว่ามันมีอยู่โมเมนต์หนึ่งที่แบบเชื่อผมกลับมาอ่านแล้วผมก็ยังน้ำตาไหลนะคือตอนนั้นผมเพิ่งเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆแล้วโจยมันก็ส่งลิงก์หนึ่งมาบอกว่าเนี่ยเขากำลังหายูทูบเบอร์หน้าใหม่เฮียบวงไปประกวดดิคือมันก็เป็นโมเมนต์ที่ทำให้กูรู้สึกว่าแบบเชื่อจริงๆน้องมันก็ไม่ได้เกลียดเราแล้วก็ตอนที่ผมแบบไปงานศพนะคือน้องเพื่อนโจยหลายคนเขาก็มาบอกผมว่าเนี่ยผมดูช่องพี่นะ
โจยมันชอบเล่าถึงพี่แล้วมันก็แบบมันดูภูมิใจมากเลยว่าพี่มันแบบเชี่ยทำ YouTube เว้ยมีคนดูเยอะ แล้วมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าแบบเชี่ยคือแบบว่า ผมไม่รู้ไงว่ามันคิดยังไง ผมก็มันมีช่วงหนึ่งนะที่ผมก็พยายามคุยกับมัน แต่ว่าด้วยความที่แบบว่า ผมไม่รู้ว่าเราแบบเราเขินกันมั้งมันเป็นเด็กผู้ชายที่มันแบบมันไม่กล้าพูดกันตรงๆว่า เราเราคิดยังไงจริงๆเนี่ยแบบเรารักเราผูกพันหรือว่าเราเป็นห่วงอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนว่ามันก็เป็นโมเมนต์ที่แบบ มันก็ยังอยู่ในใจผมนะที่มันรู้สึกว่าเชี่ยน้องเรามันก็รักเรานะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้พูด มันอาจจะไม่ได้แสดงออกเพราะมันไม่เก่งด้านนี้ อืม สุดยอดพี่บวงสุดยอด อืม ลากันไปแบบนี้แล้วกันนะเอาแบบว่าซึ้งใจนะเป็นคำลาที่ดีนะขอบคุณพี่บวงมาก ขอบคุณทุกท่านที่ยังต่อสู้ยืนหยัดอดทน ที่จะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่ เหมือนที่ผมเล่าไปตอนแรกต้นไลฟ์ตอนที่เรา นั่งกินข้าวทั้งน้ำตา มันก็ทุกคนมันก็ต้องมีไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน แล้วมันก็จะผ่านไปให้ได้ แล้วเราก็จะกลับมายิ้มมาหัวเราะกันอีกนะฮะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณ ครับ ทุกกำลังใจขอบคุณคุณไมเคิลโพแล้วนะฮะสำหรับซุปเปอร์สติ๊กเกอร์ขอบคุณพี่บวงนะฮะขอบคุณทุกท่านมากขอบคุณแม่พี่บวงด้วยที่รับชมคุณพ่อของผมนะ และอีกห ขอบคุณ ลาย ครับ ๆคน สวัสดีนะครับไว้เจอกันใหม่พุธหน้าบิ๊กวงลาไปแล้วครับ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ สวัสดีครับ